แม่ชีเจ้าโอ้เจริญพรแม่ชีเนอะแม่ชีเจ้าได้ยินแต่ชื่อเจแม่ริญ ต สุข ลอด เจริญพรเจริญชัยโอ้80ต่อใดก็แม่87ยังแข็งแรงโอ้เจ้าโอ้เจ้าเอ้ยน่าอินดูน่าอินดูอ่ะเจ้าตาดีนะแม่เนาะแข็งแรงฟอนบะหมี่มีกะเขี้ยวฟอนมีกะเขี้ยวแม่โอ้น้อง80ปลายสวยมานะแม่แหมสักบืดเขาเจ้าดอกทานตะวันอายุเปิ้นเต้าแม่เฮาอายุโยมแม่เปิ้นเต้าแม่เฮาดอกทานตะวัน2477แม่นอห้างแล้วก็ไหมแม่นก็แม่2477เนาะเอามาเหรออย่าจ้าได้จ้าได้จ้าเจ้าตั้ง3จ้าพุทโธอรหังธัมโมปัจจตังสังโฆยัตถิทางเนอใส่ขันแก้วตั้ง3ตะกี้ไม่ได้เอาดอกทานตะวันมาแต่เขาเจ้ามาอยู่ลายกรรมอยู่เจ้าอ๋อดอกบัวพัดนะกะดอกบัวพัดนะกะดอกทานตะวันใหญ่ๆน่ะน่ากะดอกบัวพัดนะกะแล้วก็พร้อมกับหมวกอังสาเจ้าจะมาลายอยู่ตะคืนสถาปัตย์เนี่ยใกล้ๆมาชอยได้ปนไปแอวบ้านปิกปอสีทุ่มไปเจ้าอากาละพ่นไว้ฮะนี่โอ้วันนี้จะมากันอยู่ล่อบ่ใช่ว่าตะคืนนี้ละพ่นไว้เปิ้นฟังเขาจัดรายการอยู่อ๋อจ้าเปิ้นฟังเขาอยู่เพราะว่าเขาอยู่ใกล้ๆประตูเนาะเจ้าเปิ้นก็ฟังเขาอ๋อเจ้าวันนี้อาตมาดีใจหน่อยเดี๋ยวได้กระทบรอยดาราหน่อยวันนี้นะมานั่งใกล้ดารานี่อู้บอกดีใจที่ท่านสมชาติมากับเพิ่นอุตส่าห์เดินทุดงมาแล้วก็มาตั้งตะวาละเนาะปากตะวาละเจ้าก็ดีใจนะเจ้าที่มาช่วยกันช่วยงานทางเพเนาะมาช่วยกันแจมมาช่วยกันมาช่วยกันจ๋าเจ้าตอนนี้เอามาคนเดียวมันกับจ้างจะแม่แล้วเจ้าตอนนี้ปล่อยให้เปิ้นฉันเจ้าไปก่อนเนาะข้าวต้มเจ้านี่มนเปิ้นได้ฉันข้าวต้มก่อนแล้วกำเดียวพระส่งรูปใดที่ยังไม่ได้ฉันนะเจ้านิมนต์นะเจ้าถ้าได้ยินเสียงนี้ก็ฉันนะเจ้าเน้นนัดไว้ได้เน้นนัดว่าขอสัก3 ถ้วยเปิ้นถ่ายทอดออกไปเด้อเปิ้นถ่ายทอดแล้วรับเสียงไปแล้วนะเจ้ารับเสียงไปแล้วน่ะเสียงดังฟังชัดทั่ววิทยุเสียงดังฟังชัดถ้าบักงามนี่จะไปว่ากันเนอะเจ้าอายามีหลายคนบอกว่าถ่ายรูปใหม่มาตัวน้อยน่ะโอ้ถ้าหันรูปนี่เสียดายสตางค์หอมแต่เสียดายยี่หยังเนาะเดี๋ยวก่อนถามว่าเสียดายยี่หยังอ๋อเสียดายสตางค์หอมโอ้ก็ไปยี่อย่างใดของอย่างอีเนาะเฮาฟังเสียงกันนะว่างามมีอาการงามมันอยู่ที่จิตจอยมันอยู่ที่จิตจอยพูมันไม่ได้ปล่อยตรงดอยหรอใช่กันพอโป้สตางค์ตั้งหนอกที่เมียงอะไรเต็มน่าค่ะน่ากะนอลุงหนุ่ยนี่ถูกใจแต่ถูกใจแต่หรอก็มันนั่งใกล้ๆจะได้อู้ไม้ด้วยกันได้ต่อไอ้หนุ่ยหนอหนอว่ะมีลากกระเป๋าสตางค์เฮือไปแล้วเนอะหามีละกระเป๋าเปล่าละถ้าอู้ถึงตะกี้เปิ้นให้หอมมาป้อสมศักดิ์แม่สีเพนขาวเตี้ยบ้านตาจางตำบลหนองร่องอำเภอเวียงหนองร่องจังหวัดลำพูนเปิ้นฝากหอมมา60 บาทเพราะว่าขอทำบุญ50 บาท
พอดีว่าฝาก60ไปเลยอ่ะ เจ้า ปอสมศักดิ์แม่สีเพนหอมหื้อแล้วเนอะ เจ้าขอบคุณนะเจ้า หอมหื้อละแม่สีเพนจะโทรมาตอนนี้ก็ได้เนอะเดี๋ยวจะฮับหน้าใหม่หื้อ เจ้า 0892140135หรือว่าสถาญาติโยมอยากจะ คุณ จะ ผู้ฟังท่านไหนที่ฟังอยู่ทางบ้านนะเจ้า จะ ฟัง โทร อยู่ มา ทางไหนพ่อง อยู่ตังใดพ่อง โทรมาได้ ลอง จ้ะ โทรมาเนอะโทรมา0892140135ว่าอยู่จุดไหนจะอู้กับพี่พิสมัยเดี๋ยวเขาจะโอนฮืมีนี่หมดละ เจ้า อยู่ตั้งหันก็คงจะได้ยินเสียงกันอยู่อะเนาะ ได้ยินกะ เจ้า ได้ยินกันเนาะ เจ้า วันนี้ม่วนอกม่วนใจนะวันนี้อุ่นอกอุ่นใจไปวันพระป่าเฮาถึงมาจนได้อะมาบ่ได้เฮาถึงบ่ตกลงวันนี้นะมาตกลงเกือบตกรถเนาะ เกือบตกอะบ่ถ้าว่าเกือบละตกกันแล้วล่ะ แต่ว่าเฮาตึงมาอย่าได้เฮาตึงมาเพื่อจะฟ้อนหั่น เพื่อจะฟ้อนหั่นเพลงเฮือสะเปาเพลงอย่างก็ล่องสะเปาเพลงนี้นะล่องสะเปาเปิ้นจะฟ้อนลูกวันนี้เปิ้นไอ้อย่างก็แต่ว่าน่ะพี่ที่เปิ้นว่าเปิ้นจะเอาจังฟ้อนมาหอม ฟ้อนขันดอกเจ้า ฟ้อนขันดอก นะ แต่ หั่น ปุ้นก่อนช่วง เบิ้นกันกะ ช่วงที่ตัวเจ้าฉันเพนนะเจ้า กะ เจ้า ช่วงนั้นก่อน สถาญาติโยมที่ยิงเบอร์อาตมาไม่รับนะยิงเบอร์ ถ้าจะโทรก็โทร โทร มา ก็โทรเจ้า แจ้ง 0892140135มีฝ่ายจะโทรเข้ามาร้อนอุ๊ยจ๊ะกะ ได้นะได้ยินเสียงปีแล้วใจมันขึ้นแต่ วันนี้โอ้ เจ้าคุณผู้ฟังตีฟังอยู่ต่างบ้านนะเจ้าขอเชิญชวนนะเจ้าทางทีมงานธรรมะใครเครียดเฮาก็รออยู่ตรงนี้ ที นะ ม เจ้าง านทำมากใครเครียดนะแต่คืนนี้ท่านอาจารย์สมัครก็ได้ช่วยกันเจ้ากระจาท่านมหาสมชาติแต่คืนนี้ก็มีโอกาสได้กันนั่งในห้องทรงนะกำเดียวเปิ้นจะมาสลับซับเปลี่ยนกำเดียวเปิ้นจะมานั่งกับที่เนี้ยนี่เอากับที่เนี้ยกลางแจ้งนี่ เอาเดี๋ยวเปิดร่างสาวเข้า ก็น่ากะหูแล้วนะกะเดียวว่าเปิ้นจะมาเนี่ยกะเดียวอาจารย์สมัครก็จะมานี่ท่านอาจารย์สมชาติก็จะมานี่ เจ้า ตูลุงยองก็จะมานี่ท่านบิ๊กบอสก็จะมานี่กะเดียวนะ ร่างเดินทาง กำลังเดินทางกำลังเตียวมาอยู่เนาะเตียวด้วยรถ 2J น้ำตึงหูแต่ 2G คุณนะ แต่คืนนี้เมื่อเจ้านี่ไอพงก็โทรมาในรายการไอพง ปีบได้ฟังซากรรม ว่า วันนี้ เป็นหยังไง รายชื่อ ของคุณผู้ฟังน่าจะอ่านไปหมดแล้วเนาะ ท่านมหาเปิ้นอ่านไปละ อ๋อ ตะกี้นะ เจ้าข ท่าน อบคุณนะ เอ่อ เจ้า ท่าน ขอบ ม คุ หา ณ เปิ้ เจ้าน ท่านมหาเปิ้นอ่านไปแล้ว เจ้าเจ้า แต่ถ้ามาที่น้องเนนบัดสามารถจะอ่านได้ เจ้า เพราะว่าบัจจัยอย่างมันบ่หันหนังสือ บาหารหนังสือกับมันหนังสือบาหารเฮากับผู้ปอกันได้ค่ะ มันก็คือการหันแล กำไว้ไม่ได้ก็ได้อะ กำว่ามันได้เนาะ กำไว้ไม่ได้ เอาเอกค่ะ อันอย่างก็จ้างถ้าเฮาได้เหียน ได้ มา ยังได้ละ อย่างการ เป็ เป็น น ตะกี้ยัง ส่ เฮา วน เดี๋ยวนี้หล่นมาเรียกะ ตะกี้ยังเฮาเฮ้ เจ้า ฮะตะกี้ยังเฮาบ่ได้เอาขนมโจ่งขึ้นมันตะกี้ที่ตะกี้ยังเฮาเดี๋ยวนี้แต่งหล่นมาเรีย นะสดาญาติ น้องกวางมาถึงหรือยัง โดโอ้ น้องกวาง น
น้องกวางหมาล่านะเจ้า มาร่ามาร่า เออถ้ามาถึงก็ลองถามนะเจ้า ว่าจะต้องเอาไปเสียบตรงไหนเออ อันเอาเปิ่นมีกล่องสบัดใจเห็นละ เปิ่นหาเอาก็ถามพวกกะก็มาถามเฮา เนาะ ว่า จริ ดี ง ดีตัวได้ห้องปีนั่นน่ะ ๆไอ้ยาแฟนฟอนแท้กะมานี่มาโชว์ ปุ้น อ่า ปุ้น มานี่มาโชว์ตัวนี่ ปุ้น เดี๋ยวเราแฟนมาแท้ มานี่มาโชว์ตัวอย่าก็เมื่อใดกับแฟนพันธุ์แท้ เออ อ่า น่ะ มาแล้วครับ แฟนพันธุ์แท้ชื่อหยังอ่ะ ไม่บอกเตี้ย ไม่บอกที่อยาก บอกเตือ ขอบคุณ ตามเนอ ขอบคุณ ขอจกดีปีใหม่ครับ นะกูดมอร์นิ่งกูดมอร์นิ่ง เดินอยู่ตามนี้กันเนอะ เดินก็ก้อยเตียวเนอะเดินก็ก้อยเตียวเดินก็ก้อยเตียว เนี่ยอาตมาบ่มีแกนสารนะเล่นไปอู้ไป เจ้า ถ้าเฮาบ่เล่นปนกองโบราณว่าจะได้บ่เล่นก็บ่หนัวบ่มีไข้หัวก็บ่ม่วนบ่มีข้วนก็บ่มีที่ไว้ขัวเนี่ยมันไปกับอีลูกแฮมเบิ้นก็เมื่อคืนเบิ้นก็จะไผ่มันน่ะมาอยู่จอกไผ่จอกมันน่ะมันบ่ได้อู้กันเนาะปีเนาะ เจ้า เมื่อคืนเบิ้นน่ะมันจะอยู่จอกไผ่จอกมันน่ะละ จอกไผ่จอกไผ่แจงมันนะ จอก คะ ไผ่แจงมันน่ะละ เจ้า อันนี้เฮามาอู้กันอย่างอีนี่สดๆเลยวันนี้ เจ้า ถามพี่ว่าวันนี้ การทำบุญวันนี้ดีใจก่อนวันนี้เราได้ทำ โอ้ บุญ ปีไหนมีเตื้อเดียวเจ้าการทำบุญ ปีจะทำมาตั้งแต่ธรรมะเคยเครียดจัดมาตั้งปี57เนาะ 57 ก็เริ่มมาปี58ก็ปีในบางทีเกิดได้นักบางทีเกิดได้น้อย เขาบอกว่ากันแน่ อาจารย์ยังบอกเคยว่านะเจ้า พายจะไปว่า จ้ะ ขณะการบุญลูก ตามหน้าบุญนะเจ้าเนาะ หน้าบุญ เพราะว่า หน้าบุญ เฮาไม่ได้ลิงก์สัญญาณไปที่อื่นก็คือคลื่น104ต่ออันนะเจ้า แม่น แต่วันนี้เนี่ยมันแน่ใจว่า จะลิงก์สัญญาณไปทางไหนพ่อ 98 98 ลืม หยัง อันบริจาคคือสตางค์คือ สาธุ สาธุเจ้า อายุวันโนสุขังพลัง เจ้า ก็ได้จะทำบุญเฮ้อเนอะได้จะทำบุญ เจ้า ได้จะทำบุญเนอะ เอาไปปักเลยเจ้า อ่า ปักคนเดียวเจ้า ปักคนเดียวเดี๋ยวรอลุงหนุ่ยมาก่อนเดี๋ยวให้ลุงหนุ่ยเอาไปปักเพื่อตามเจตนารมณ์ของเปิ้นเนาะ เจ้า วันนี้เขาก็ม่วนอกม่วนใจนะ การผ้าป่านี่บ่ใจว่าบ่ให้บ่ดีเปิ้นเขาว่าผ้าป่าสามัคคี เจ้า เปิ้นเขาว่าผ้า อ๋อ ป่าสามัคคี เดี๋ยวอันป้ายยังมาเตอถึงนะเจ้า อาจารย์นิพนธ์ได้ยินเสียงนี้แล้วเข้าใจมานะเจ้า โอ้ ป้ายยังอยู่รอยสเก็ตอยู่เลย ดูยังมาเตื้อเนาะ ล่นมาถึงเตื้อเจ้า ยังไม่ถึงเตื้อหลวง อัน พ่อ ป้าย นิ อ พ ยู่ นธ์ ติ่งเจ้า หลวงพ่อนิพนธ์ กระเดียว พัท กระ ยา เดียว โน ให้มาถึงละ กำเดียวเปิ้นจะมาแล้วนะ เจ้า กระเดียวเปิ้นจะมาแล้วตอนนี้เปิ้นยังบ่มาถึงเตื้อนี่ เจ้าสกรรมกองสกรรมนะ คง เจ้า สักกรรมคงสักกรรมสักครู่เนาะ เจ้า ม่วนอกม่วนใจวันนี้นะได้ทำบุญห่วงพระป่าถึงแม้ว่าเฮาบ่ได้ห่วงเปิ้นนักแต่ก็ม่วนอกม่วนใจละวันนี้เปิ้นได้ทำบุญ ปีที่แล้วก็อยู่เกือบวันค่ำปีที่แล้วที่บ้านปีที่แล้วไปอยู่ที่บ้านปีเกือบวันค่ำแล้ว เจ้า ปีแล้ว ปีที่แล้วนี่จัดที่บ้านน้องใหม่นะเจ้า เนนน้อยก็ได้จะเอาใส่กรอบไว้เนอะเนนน้อยนะใส่กรอบไว้
ก็เดี๋ยวเปิ้นจะออนทัวร์ละเน้นนัดเพราะว่าวันนี้จะออนทัวร์ละปุ้นดอยนางเกี้ยวเดี๋ยวเปิ้นจะออนทัวร์ละเมื่อค่ำเนี่ยเปิ้นจะไปดอยนางเกี้ยวเห็นแล้วเนี่ยโอ้สถาญาติโยมเครื่องบินขึ้น เครื่องบินขึ้นเครื่องบินมาหมดละม่วนอกม่วนใจนะได้ยินเนาะวันนี้ เน้นถ้าจะแพนกล้องมาทางเพนะ ฮะ อีกข้าวต้มนี่ ถ้าจะแพนกล้องมาทางเพนี่ขอภาพสวยๆแน่เนอะ ฮะ อ่ะนะคะ เอาภาพสวยๆงาม จ้า ๆงามที่สุดเท่าที่จะงามได้อ๋อไม่ต้องตกแต่งงามที่สุดเท่าที่จะงามได้ คือ อ๋อยาอายา ใช่ อายาโอ้เปิ้นจะมีการคนโบราณเปิ้นว่าอย่างก็ไปถ่ายหุ่นเนี่ยปะเนี่ยคนโบราณเปิ้นบอกว่าถ่ายหูปนะเพราะว่าไปถ่ายหุ่นถ่ายหุ่นเห็นปะเนี่ยสมัยแต่ก่อนนี้มันเป็นกล้องชนิดหนึ่งอ่ะการนี่สูบลมมันเข้าอีกก่อน ฉันข้าวต้มก่อนครับ เรียบร้อยละ กินข้าวต้มกันนะ ตามสบาย ตามสบายเจ้า ตามสบายอันนี้เรียบร้อยละเพราะว่าอย่างก็เดี๋ยวฉันยาเพราะฉันข้าวต้มแล้วต้องฉันยาแล้วก็มานั่งอู้ เนาะสถาญาติโยมอันนี้ปีกับโยมปีของเราก็มานั่งอู้นั่งจากันนี่ เจ้าก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยสถานีลิงก์สัญญาณไปที่อื่นหรือยัง น่าจะ มันแน่ใจนะ แน่ใจ เจ้า เพื่อเหมือนกันแต่ ออก ก็ อากาศไปยัง ฮะ เจ้า ถามทั้ง เขา พวกแก ก็อยากรู้ว่า เดี๋ยวมัน เสียง เดี๋ยวมันจะเข้า จาก ไม้ ที่ นี่ อื่น นะ จะมาตรงนี้ก่อน เจกำลังติดต่อผู้สื่อข่าว แม่เพนเป็นนักสื่อข่าวประจำตัวไอ้หรอกเดี๋ยวแม่เพนจะท่าอยู่แต่ว่าของมันมาก็เดินเล่นหรือไม่กับเราปากมันบดี ท่ามกลางบรรยากาศที่ถ้าจะอู้ไปแล้ววันนี้พอดีอยู่บ่ค่อยจะหนาวเน็ตสักได หมอกกันอุ่นเจ้า หมอกอุ่นอ้าวโยมเปิ้นโทรมาเนอะโยมเปิ้นโทรมาเดี๋ยวเนอะแป๊บหนึ่งเจริญพรไอ้พงษ์เนาะ ไอ้พงศ์ปากทางครับสวัสดีครับคุณพี่สมัย เจ้าสวัสดีเจ้า สวัสดีทุกท่านเลยที่อยู่ในห้างไอ้หนุ่ยตัวน้าดีเจตัว เจ้าเป็นเสียงออกมาเป็นได้พ่องเจ้าไอ้พงษ์ ชัดเจนดีนะครับชัดเจนดีถ่ายทอดแล้วครับผม อ๋อ ชัดเจน เนาะ เนาะ ครับ เจ้า โอ้ขอบคุณหลายๆเนอะ เป็นหยังครับ ไอ้พงษ์เฮานี่ ไอ้พงษ์ประสางเนอะเจ้า ครับ ฉันเข่านะครับ ครับ ข้าวต้มเนอะเจ้าตอน ข้าวตุ้ม ตอนเจ้า เขาตุ้ม เนาะ เขาตุ้ม ข้าวตุ้ม ครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนนะครับผม โอ้ พี่พรอยู่ไหนเจ้า โอ้ ตาม มานี่เลยมานี่เลย มานี่ดาราเฮามาละไม่พรป่าเศร้าดาราเฮา พี่ มา พรมาแล้วนะเจ้าขอบคุณไอ้พงษ์เนอะไอ้พงษ์ป่าซางโทรมา1 สถานีเนี่ยไม่ใช่โทร ห มา นึ่งคน หนึ่ง หนึ่งสถานีหรอ เฮ้ยมันไปอย่างใดน่ะไปอย่างใดเนี่ยประเดี๋ยวเนี้ย ไอ้หยัง
ธรรมะอยู่ที่ไหนครับ ฮะบอกหูเนอะก้นถ้าจะฉันเข้าอยู่เออไอ้ยังเอาฟ้ามาเจ้าบ้านกับฉันเข้า มันไม่ใช่เนอะจะไปว่าอย่างแต่คืนเจริญพรมันไม่ใช่ เนาะพูด ก็น่ากันไม่ได้ยินว่า นี่เรากับฉันเข้าเนี่ย เนี่ย ก็น่ากระชันข้าวยอมภาพหลังอ่ะ ยอมหับ ยอมภาพมันไม่ใช่ใหญ่อะ เนี่ยเจเนี่ยหันล่ะไม่พอนโดแหะเฮาอู้ตะกี้เฮายังไม่ได้กินด้วยฮะเจนี่เข้ามาปุ๊บได้กินแล้วโจกดี เจ นะ เจปากหม้อหรอ ว่าบ่ได้ว่าเล่นเจบ่ได้เฮาหูละอย่าได้มันถึงพลาดเฮา มาสายหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเนอะอย่าเริญปอน สวัสดีเจ้า จากตั้งได้อ้าว ผมไปเองเลย ไอเอกเนาะ ครับผม ไอเอกพะเยา ไอเอกพะเยา ขอบุ นะ ญ เจ้า บุญเด้อ อนุ โอ้ โมทนาบุญ เจ้า ครับผมพี่สาธุเด้อ สาธุตะคืนนี่ไปไหนเนี่ยตะคืนน่ะ ใครที่แกอยู่ประเทศขอ ตะคืนนี่ถ้าหายเอกนั่นแหละตะคืน ประเทศขอจะตามกันเนี่ย บ่ได้โทรสักคำ ให้กำลังใจด้วยเด้อบุญรักษาเด้อ เจ้า อย่างน้อยที่สุด บุญก็มีอยู่แล้วนะเจ้าตีพอมบุญมาตางตอบปัญหานะเจ้าไอเอกพะเยานะเจ้าเนาะนี่ได้ก็ขอบคุณนักรักนะเจ้าหายที่ไหน เนาะกำเดียก็เดี๋ยวเปิ้นจะกา ได้ รทำบุญเดียวกันชื่อเขาจะดับก็บ่ได้นะวิทยุนี่ก็จะดับ จ้า ก็เดี๋ยวเป้ยว่าเขาบอกอู้กะตัดแพบสถานีเนี่ย สถานีจะดับ จะ เจ้า ดับถ้าว่าเขาบอกอู้เขาจ้าไปเดี๋ยวเป้ยว่าเขาหมอออกแล้วกันเนี่ยตัดไปแพบบอกเปิ้นกันยุดก็ข่าว มันหยุดมาได้เนี่ย มาได้ มันกำลังติดพันเนี่ยมันติดพันแหนมันปิดบ่ได้นะ คุณผู้ฟังที่เอาซองมาเนาะสักแป๊บหนึ่งนะเจ้าก็จะประกาศชื่อเนาะเดี๋ยวรอท่านสมชาติก่อนนะเจ้า เดี๋ยวรอ ว่าท่านสมัครจะได้รวมซองนะเจ้าร วมซองกันก็เดี๋ยววันนี้นะศรัทธาญาติโยมกำลังทยอยมาเนอะ เจ้าก ำลังทยอยกันมาศรัทธาญาติโยมได้มาแล้วก็หาที่นั่งตามอัธยาศัยเนอะ เจ้าแม่นนะเจ้า ทางเจ้าหน้าที่จราจรก็พอรถพอรางรถคันซ้ายไงวิ่งกินขวารถคันหน้าช้าลงนิดหน่อยรถคันหลังที่มาอยู่คอยขอจงค่อยๆวิ่งให้ถูกทางคันโน้นอย่าเพิ่งวิ่งมาดูสัญญาณแน่ชัดหรือยังนั่นเครื่องเสียจวนเกะกะทางจราจรก็ต้องช่วยเข็นให้ยุ่งอ่ะละ อันนี้มันเป็นเพลงมาใจกา ก็ถูกแล้วเขาเอามาร้อยเรียงก็ได้รู้เขา เอามาร้อยเรียงก็ได้หรอกมันก็เป็นเพลงนะก็แม่นนะ มาเถียงเนาะ ว่าเถียงตื้อว่าเถียงเพราะว่ามันถูกอยู่แล้ว น่าปี่เฮาดีแต่วันนี้เปิ่นได้ทำบุญวันนี้เปิ่นยิ้มเนอะ
ศรัทธาญาติโยมวันนี้เนี่ยปีเฮานี่ยิ้มหมอนค่ำเนี่ยล่ะหานกะอึ ฮะ ฮะ ว่าเยกอ หานกะอึแต่ปีเฮายิ้มหมอนค่ำวันนี้เปิ้นยิ้มด้วยบุญ ด้วยกุศลวันนี้เปิ้นยิ้มด้วยบุญด้วยกุศลในการทำบุญวันนี้แนวโอ้วันนี้เปิ้นจะมีการขึ้นห้องทรงด้วยเนอะเปิ้นจะมีการขึ้นห้องทรงใหม่โดยวันนี้ปกติให้มีงานขึ้นบ้านใหม่วันนี้เปิ้นจะขึ้นห้องทรงวันนี้ขึ้นห้องส่ง เปิ้นจะขึ้นห้องทรงเพราะสถานีเนาะ ขึ้นสถานีขึ้นห้องทรงใหม่วันนี้กระเดียวสัตว์เปิ้นจะมีการสืบชะตานะกระเดียวเปิ้นจะมีการสืบชะตาเนี่ยพอจะเอาน้ำมนต์ที่ครูบาอาจารย์ก็ได้เนอะกระเดียวเปิ้นจะพรมน้ำมนต์มาวันนี้พระจัดรายการนี่มาก่อนทุกองค์อ่ะก็บอกฮู้กับเปิ้นวันนี้อยู่ใครอยู่มัน อาจจะที่เจิญทุกคนมามากับมานี่เปิ้นมาบอกเปิ้นแล้วแต่ว่านิมนต์เปิ้นแล้วแต่ว่าเฮาบอกฮู้ว่าเปิ้นจะมาฮู้ว่าเปิ้นว่างหรือเปิ้นว่างบอกเพราะว่าในช่วงนี้มันก็ยังว่านักการงานเนาะงานนักเจ้าง านนอกถ้าเปิ้นว่างเปิ้นก็มาเนาะถ้าเปิ้นบ่ว่างลุงหนุ่ยนี่เปิ้นทำบุญมาลุงหนุ่ยถามชื่ออย่างเจ้าไอ้หนุ่ยเจ้าแฟนพันธุ์แท้ลองถามชื่อแท้เปิ้นเราบอกไล่ไปได้ได้อ่ะเปิ้นไปฮู้จักว่าเนาะอายาแฟนพันธุ์แท้หอมกี่บาทเตเลยเจ้า500กะ500 บาทสาธุอายุวันโนสุขังพลังถ้า500นี่เขายิ้มเลยอะถ้า500นี่เขายิ้มบ่ใจยิ้มยิ่งอย่างนะเขาจะได้ทำบุญเพื่อเปิ้นจะได้เปิ้นจะได้เอาไปสร้างผลบุญกุศลต่างๆบ่ใจอย่างนะสะพ่องนี่แน่ก็จะว่าเฮาไปเข้าโปกเข้าหอมเฮาบ่เข้าเฮาตะใดก็ตะอ่านกันเนาะโอ้แม่พรเปิ้นมีรูปบอกก็เปิ้นมีหน่วยบะนับตัวเปิ้นมีหน่วยบะนับหน่วยบะนับหรือว่าหน่วยบะกรรมแกนหนึ่งพูดแกนหนึ่งโทมันนั่งเตยน้องเจ้าแกนหนึ่งพูดแกนหนึ่งโทเจ้าของแม่แดงอยู่ที่หนุ่ยคนเดิมเดี๋ยวอันนี้ของน้องใหม่นะเจ้าโอ้อันนี้แล้วบอกครูอยู่ที่หนุ่ยที่โมดอ่ะตรงนี้แรกก็อยู่ที่หนุ่ยจะเอาไปได้อันนี้เหรอบอกว่าหยังบ่ต้องฟังบ่ต้องบ่นี่หยังมันว่าเล่นแต่เปิ้นมาร่วมทำบุญเอาบอกมาแจ้งชื่อเลยที่มาแจ้งชื่อเจ้าเอาไม่ยืนให้น้องเนี่ยอย่างเนี่ยก็ฮู้กันเนาะก็เปิ้นมาทำปุจจานี่ตะกี้ไอ้หนุ่ยฮะพี่เจ้าค่ะชื่อหยังชื่อแม่นภาสวนติ๊บเจ้าแม่นภาสวนติ๊บมอบให้ลุงหนุ่ยแม่นภาสวนติ๊บบ้านหยังแม่บ้านหัวฝ่ายเชียงใหม่เนาะสาธุจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังนี่จากไหนก็เจ้าบ้านหัวฝ่ายในเวียงเชียงใหม่อันนะแถมอันนั้นแม่หยังคนเดียวกันนะกะแม่ต้องบอกคือเฮากับเฮาหอนน่ะพันนีเหรอพันนีพันทลาคำทลาคำชาราโอ้นายณัฐวุฒิผู้น้อยบ้านหัวฝ่ายเหมือนกันเนาะหัวฝ่ายเนาะ
อนุโมทนาบุญเนอะแม่เนอะเจ้าขอให้ได้บุญนักๆเนอะสาธุอายุว สาธุ โนสุ เจ้า ขังข้างหลังอีกะ ลุงหนุ่ยเอาเก้าอี้มาตวงลุงหนุ่ยเวลาที่ น่า เปิ้น จะมาเวลา ใช่ ปิ้น เวลาที่โยม เนาะ ที่เปิ้นจะมา เจ้า ให้มาหอม มาให้มาหอม เ เจ้า นั่นแน่อีกะปัจจัยอย่าง ช่วย ว่า กันช่วยกัน เพราะว่า ต้อง เปิ้น ช่วยกันเจ้าทีมงานเจ้า เปิ้นมาหอมแล้วเฮาบ่ได้บางทีบ่ตานประกาศญาติโยมถ้ามาหาอาตมาต้องแจ้งชื่อ โจทย์กำเนิดอาตมาก็โจทย์บ่ได้เพราะว่าบ่มีประกาศ แจ้งแล้วก็เอาไปเสียบเนาะ แจ้งแล้วก็เสียบเลย เจ้า แจ้งแล้วก็เสียบเอาไปปักยอดปักยอดเขาได้ทำบุญกันวันนี้อุ่นหนาฝาครั่งในการทำบุญวันนี้นะม่วนอกม่วนใจเนอะศรัทธาญาติโยมจะหอมเต้าใดหอมน้อยหอมนักสมัครใจยื่นฮื้อคนเดียวจะหอม5 บาท10 บาทหอม100หอมปันใบแดงใบเขียวเพื่อสามัคคีกลมเกลียวยักหอมเต้าใดก็ได้ ใบเขียวมันอาจจะเป็นใบแดงก็ได้หรอ หน้านากาก่อนหน้านากาแฟนพันธุ์แท้แต่500แล้วก็มีแม่เปิ้นฝากแม่พรมาโฮมทำบุญแม่สีทอน แม่สีทอน สุภาษี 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 โอ้อันนี้นี่ บ้านสันทรายบ้านที่ สันทราย บ้าน บ้าน สัน ที่ ทรายบ้านที่ โอ้ ตะปูน นาม เนาะ สกุลป้อเลี้ยงคำปอนสีโยนด้วยเนี่ยแต่สุภาษีนี่นะ โอ้ นามสกุลป้อเลี้ยงคำปอนสุภาษีหรอก จ้ะ แม่นแล้วมีปัญหายังอู่กันใด เนี่ยป้อเลี้ยงคำปอนสุภาษี วันนี้ ดี๋ยวก่ เปิ้นบ่มาก็เจ้าให้ผ่อน เปิ้นหอ เจ้า ข้าว วัน ต้ม นี้หอม บอก ข้าวต้มมาแล้วเจ้าเนาะ ข้าวต้มมัด ข้าวต้ม เจ้า มัด ข้าวต้มมัด อันกะป้อบ่ได้แปลงไปกบอันอย่างอันปืนเมืองเขาเนาะครับเนี่ยศรัทธาญาติโยมจะมาทำบุญอย่างใดเนาะได้มาแล้วจะทำบุญ ตอนก็มาเจ้าเหมือนกันเนาะ ญาติโยมจะทำบุญเท่าใดเขาบอกว่ากันอย่างที่ว่าตะเกีย เจ้า จะห่วมทำบุญเท่าใดหอมน้อยหอมนักสมัครใจยื่นฮื้อคนเดียวเปิ้นมีเผียวชะนีบอกว่า มีกะ ชะนีเปิ้นมีกว่าเดี๋ยวก่อนเข้าได้ใส่ ตะกี้ไอ้หยังก็ตะกี้จะห่วมทำบุญเท่าใดหอมน้อยหอมนักสมัครใจยื่นฮื้อคนเดียวหอม5 บาท10 บาท100 บาท1,000 บาทจะหอมปันหอม100ใบแดงใบเขียวความสามัคคีกลมเกลียวเท่าใดก็ได้ตามเจตนารมณ์ของศรัทธาญาติโยมเนอะนี่เป็นกรรมวันเกิดเนอะกรรมวันเกิดเปิ้นว่าคนเกิดวันอาทิตย์ความคิดพึงผายอยู่สุขสบายต่อเต้ากุ้มเท่าคนเกิดวันจันทร์ใจบ้านบ่เศร้าเมื่อดับจิตขึ้นบนจันทร์ฟ้าคนเกิดวันอังคารกล้าหาญสง่าอยู่ในบ่อท่ากลัวภัยคนเกิดวันพุธวิสุทธิสดใสพาธนาปรารถนาสิ่งไหนสมใจไฟอ้างคนเกิดวันพัดสมบัติมากกว้างเข้าของเงินคำเปิดเลอะคนเกิดวันศุกร์สนุกแต่เนอคนอื่นเบิ่งเงอก่อยยวนคนเกิดวันเสาร์บ่ต้องกำสวนบริวารมวลมากมายจื่นสู้แต่ละวันนี่นะนี่มันมีนี่หมดอะ ก็เดี๋ยวพ่อครูเก้าเขาจะมาเดี๋ยวพ่อครูเก้าเขาจะเอามาว่าหลวงลุงเพิ่นจะเอามาว่าหำกรรมหนึ่งศรัทธาญาติโยมวันนี้ ได้มาแล้วหาที่นั่งกันได้จะทำบุญเท่าใดเขาบอกว่ากันเจตนารมณ์ของศรัทธาญาติโยมลูกมันอยู่ที่ อยู่ที่ความจะทำบุญของเราเมื่อมาแล้วหาที่นั่งกันได้ถ้าได้อยู่ก็บุญก็ถ้าได้อยู่ก็ช่วงบ่ายเนาะทำบุญช่วงเช้านี่เราก็จะมีการทำบุญห้องทรงทำบุญสถานีอย่างก่อนแล้วช่วงบ่ายจะเป็นผ้าป่าสามัคคี
จะเป็นผ้าป่าในช่วงของตอนบ่ายตอนเช้าเขาจะมีการทำบุญห้องส่งสืบโหราจาตา เมื่อครูบาอาจารย์มาพร้อมแล้ว ก็จะได้โอนเวรประเคนใหม่กับครูบาอาจารย์เปิ้นจะได้ สืบโหราจาตาสวดสังกะหะปะเปิกสิ่งหายสิ่งขาดโรคโควิด19โควิด20โควิด21เพื่อมันหายไปจากเมืองเหนือร้านนาแล้วก็สยามเมืองยิ้มของเฮาเนาะศรัทธาญาติโยมสะพ้องว่าท่านอาจารย์บ่สวดมนต์แต่ก็เฮาคนเดียวอ่ะมันบ่แปมันน่ะ เฮาคนเดียวมันบ่แปมันน่ะ เนาะเฮาคนเดียวไปแปจะได้คือเฮาคนเดียวอ่ะ มันบ่แปมันน่ะศรัทธาญาติโยมว่าเล่นกันเนอะแต่ก็ทำอยู่ศรัทธาญาติโยมน้ำมนต์วันอังคารน้ำมนต์วันอังคารอาตมาก็ทำให้อยู่เพราะว่าศรัทธาญาติโยมส่วนมากก็ค่าได้น้ำมนต์เราบอกออกวันหนึ่งเดือดร้อนศรัทธาญาติโยมว่าถามหาว่าเมื่อใดท่านอาจารย์จะมาไปที่ไหนเป็นจะได้น่ะเรียบร้อยแล้วก็ศรัทธาญาติโยมก็มาแล้ว ก็เดี๋ยวศรัทธาญาติโยมมาแล้วก็มาทำมาทานข้าวอิ่มแล้วครับเนี่ย อิ่มแล้วเนาะใกล้ท่านนี่ละถ้าได้มาถึงที่นี่แล้วศรัทธาญาติโยมจะร่วมทำบุญเอาท่านมาหาเปิ้นมาแล้วเนอะอาตมาก็ว่าไปนักไปหนาตะกี้ นมัสการท่านอาจารย์สมชาติชาตะปัญโยท่านมหาอย่างครับท่านมหาสมชาติมาตรการครับน่าเข้าไปสาปั่นฮือปอนน้ำใหม่เจ้าปั่นฮือปอนเจ้าเดี๋ยวอันเจมีไหนหาเก้าอี้มาตั้งนี่ตัวหนึ่งเพื่อท่านถวายท่านมหาได้ละไว้นี่กรรมเดียวในช่วงนี้นะอาตมาภาพศรัทธาญาติโยมจะมาร่วมกองบุญกองกุศลมาที่กองอำนวยการนี้มาที่ลุงหนุ่ยหอมต้าใดเดี๋ยวลุงหนุ่ยจะแจ้งท่านมหาเปิ้นจะได้ประกาศอนุโมทนาบุญเจ้าแล้วก็เปิ้นจะลวดปอนเนี่ยเมื่อท่านอาจารย์มหาเปิ้นได้มาแล้วขอกราบนิมนต์ได้ตักตายศรัทธาญาติโยมแห่มรอบหนึ่งอันนี้เป็นภาคสนามเอาลุงหนุ่ยเจ้าจะเล่นปอดนึงศรัทธาทั้งหลายมาปลอมคนเสียงดีนะประเดี๋ยวนี้นะโยมพี่พิษสมัยฟังเสียงเปิ้นแล้วถึงเคยฟังวันค่ำเนอะศรัทธาเนาะถ้าจะปล่อยวันค่ำก็เป็นลมแต่เสียงเนี่ยบ่ได้ในเจ้าเสียงตัวแต่ซ้ำงามเนอะอย่าบอกเลยงามจิตงามใจงามผิวพรรณวันนะเนาะงามน้ำเสียงคนมีน้ำเสียงดีนะโยมพิสมัยเปิดว่าต้องทำบุญมาก่อนเนอะจัดก่อนนี่เป็นจักจันว่ะจักจันกาอึ่งอ่างกาอีนะมันห้องคือคนเราไก่ก็เหมือนกันนะแกก็แลแอกอีนะจัดก่อนเป็นชัดก็สามารถเกิดมาเป็นคนถ้าเกิดเป็นคนเสียงจะดีเพราะเขาใจเสียงในการทำประโยชน์กับคนอื่นเขาว่าไก่มันจะขันเนี่ยอย่างนี้นะบอกก่อนมันบ่มีนาฬิกาหรอเจ้าถ้าไก่บ่ขันบ่หู้นะไก่ขันตั้งนี่บ่จะขันไปเลยเนอะถ้าขันไปเลยนี่เป็นเจนะเจ้าถ้าไก่ขันนี่มันตีหนึ่งกับตีสองมันจะแกล้เอกละมันยำลุงมันก็จะขันแหมอย่างนึงนะฟังเสียงมันขันดีๆอันนั้นเนี่ยทำประโยชน์ต่อคนอื่นคนบ่ฮู้ก็ว่าขันอย่างปล้ำปเหลือถ้าบ่มีไก่ขันนั้นเขาก็จะบ่ตื่นเนาะ
โอ้อีน้ามันนึกเข้าแต่กะใกล้ขันเพราะจะแจ้งนะอีวะเปิ่นยังหู้นะเพราะฉะนั้นเกิดมาเกิดเลยเป็นคนเสียงดีเฮานี่ถ้าจะเป็นแมงว่างนะเสียงบดีตัวไหน โยมพิสมัยนี่เสียงดีเฮาฟังแล้วเย็นฟังแล้วมันใครรับนะ ฟังแล้วใครรับแต่ว่าใครรับฟังนะบ่ใจรับหลวดนะรับฟังนะ เปิงแม่ยายแดงอ่ะยายแดงร้องว่าแดงสักแบงเจียงใหม่อ่ะยายพรยายพรยายพร ยายพรฟังไปรับไปรับไปยายพรยายพรจะตื่นตอนที่ลู่โทรศัพท์เขานะยายพรยายบอกดังนี่ชัดค่ะดังชัดนะนักกะเขาต้องตั้งใจฟังนะแสดงว่าเลื่อนบัตาดเปิ้นนักกะอันนี้ว่าตามสื่อเลยล้ำบดีถดปีถดกล่องมาได้อ่ะเจ้าคนใดสอนประจำก็ตีคืนนะสอนประจำอีกอะสอนเพชรสอนสุพรรณสอนประจือประจักสอนไหนลุงหนุ่ยสอนยากสอนเย็นคนไหนลุงหนุ่ยคนใดนี่การสอนยากสอนเย็นนี่ก็เพลงอินโทรเปิดขึ้นมาเพลงอะไรอย่างนะว่าไปเลยว่ะสอนยากสอนเย็นนี่หรอนักก็ไปจุเขาค่อยเก๋หมดนะเขาก็ว่าเพลงนี่ปัจจัยสักกำนันหนุ่ยเขาก็จะเป็นสารวัตรเฮ้ยมันเป็นกำนันเขาก็เป็นสารวัตรสาราไว้กำนันนะเนาะโอ้ดีแต่คืนนี่นะฟังอันธรรมะอารมณ์ดีนี่ใจดีใจบานเพื่อนทำเป็นทีมสถานเดี๋ยวนี้เขาจะนินทางคือฟังเอาเผาขนนี่ละสามเณรลักกุฏเดียเขาลักฟังเปิ่นเปิ่นไทยจะอ่านได้เยอะเปิ่นอย่างหู้ว่าไผ่โทรมาไผ่บ่โทรมาโยมถามเขาอาจารย์สามเณรลักนี่ตาเปิ่นหันก็บ่หันยสุมาท่านอาจารย์นะเขาก็ว่าถ้าจะหันวุกมาแวมนะเขาหันเป็นรูปใกล้ๆอยู่นะโยมอีเนาะเขาว่าบ่หันบ่หูก็สงสัยอยู่ในใจตัวเก่านะแล้วโยมเป็นว่าเปิ่นยังมาจำดีอาจารย์ถ้าบ่หันจะไปหู้ไผ่โทรมาบ่เขาก็นั่นแฮะแต่คืนนี่มาหันเต็มเลยสถาเหยเอาหูพออย่างเดียวนะท่านสามเณรลักในใจหูสัมผัสเนอะเปิ่นฟังเสียงปุ๊บเปิ่นหู้เลยเสียงไผ่ขนาดหายใจผ่านไม้นี่นะเดินไก่เป็นหู้เราเป็นเสียงหายใจไผ่นะแม่นก็แม่นอาจารย์ลำไว้ก้าลำไว้ก้าเขาเจมาโลเอ็มกาหาว่าเขาดมกินทำไมนะจะพิษกันนะเนี่ยนะเปิ่นว่าเป็นฟังเสียงแล้วเปิ่นจดจำแยกเสียงได้ใช่ไหมจำได้เลยว่านี่เสียงไฟเสียงว่าเป็นสิ่งที่เขาประทับใจเนื่อตะคืนแล้วก็จัดรายการตะคืนนี่นะท่านอาจารย์สมัครอาจารย์สมัครก็นั่งตั้งข้างหันอาจารย์มหาเสน่ห์กะใครควรจะปักต้นชื่ออย่างเจ้าคนชื่ออย่างอะไรเดี๋ยวไปเคลียร์ก่อนมาเดี๋ยวเขาจะว่ากันนี่ก่อนปักแล้วอันนี้อ่านแล้วหมดแล้วกะมาถ้าอ่านแล้วก่อนแล้วไปละเนาะเดี๋ยวเขาเผาขนระยะไกลแห่งกำเนิดแต่คืนนี้นะท่านอาจารย์สมัครจะอูนักเลยเปิ่นน้อยนะดอกพิกุลมันหลวงเหี่ยวฟื้นรถแต่คืนนะเขาก็ก้มเก็บอยู่หันนะก็เปิ่นจะอูกำอันนี้ตัวกำไม่ไว้หันนะท่านสมัครนะกำไม่บันทึงนะได้ดู แล้วก็ไปยิ้มอย่างแต่ก่อนจะอู้น่ะยิ้มจัดเป็นวินาทีแล้วก็อู้น่ะท่านอาจารย์สมัครใจเย็นเนาะก็เลยว่าเมื่ออาจารย์นิพนธ์เข้ามาเตื้อน่ะถ้าอาจารย์นิพนธ์เข้ามานะท่านสมัครตึ้งนั่นกะดอกพิกุลมันล่วงเหี่ยวพื้นน่ะแต่คือนะไอ้เจ๊ก็เดือดร้อนถามหาไม้ว่าอาจารย์เอาไม้ไปด้วยก็ว่าเขาลืมเกิดเดียวนะไม้ที่ดอยนางแก้วนะปัจจัยตั้งใจแล้วหาว่าเขารักไม้ว่ะแต่คืนนี่กับมาถามว่าอาจารย์เอาไม้ไปด้วยก็ว่าจะออกห้องทรงนะมันกลัวไม้ติดกระเป๋าไปนะ
แต่คืนเขาจัดเขาฟังรายการกว่าจะติดต่อกันไม่ใช่ง่ายเนาะโทรศัพท์ไปหาโยมพิสมัยก็เดี๋ยวมันก็ลุดเนาะตั้งเพศเป็นเก่าหู้นะโอ้สายทั้งพุ่นลุดสายทั้งพุ่นลุดว่ะเสียงเงียบปิ้งนะเอี่ย เจ้า ก่อนเลยสื่อสารกันเขาเลยหันว่าทีมนี่บ่ธรรมดาเนอะสัมผัสกันด้วยใจไออย่างมันไปด้วยกันล่องๆนะม่วนบัดเดียวนี้เขาจะมาปลอมสักคนจะได้วะ ได้เจ้า แล้วเขา ได้เลยเจ้าแล้วจะรู้ว่ามีความสุข แล้วเขาจะรู้ไหมอาจารย์สมัครนะ อาจารย์นิพนธ์นี่ถ้าจะบัดตันเขาเนอะ วันถ้าจะยุ่งเหมือนเนาะม่วนนี่นะก็แต่คืนเนี่ยเป็นรายการเพลงที่ฟังแล้วม่วนเนอะฟังแล้วมันกดเตือเขาเปิดเพลงยาวไปจ้ะอันนี้แต่คืนเนี่ยเปิดเพลงแล้วตัวไอ้ปัญหากันว่าอันเพลงบ่อย่างใครร้องว่าห้องก็ว่าคนนั่นร้องคนนี้ร้องนะแล้วกับจัดคะแนนกันม่วนเนอะศรัทธาทั้งหลายอันนี้เปิดห้องว่าเป็นรายการธรรมะอารมณ์ดีเนาะคนที่จัดรายการก็อารมณ์ดีกันกูคนเอาละนินทาเผาขนกันไปแล้วบัดเดี๋ยวนี้จะประชาสัมพันธ์รายชื่อพระป่าที่สมทบมาตะกี้นี่เนาะอาตมาจัดรายการอยู่ก็มีโยมแม่หลายท่านเปิ่นโทรมาท่านเจ้าอีแม่ขอฝากท่านหอมกันนะเปิ่นก็ขอบัญชีโทรศัพท์ไปก็มีโยมแม่ครูท่านหนึ่งเปิ่นอายุได้86ดูโทรมาเสียงยังแข็งแรงอยู่เขาว่าเสียงแข็งแรงแล้วก็เสียงชัดเจนสละตัวสะกดอย่างถูกต้องอาจารย์นิพนธ์โทรเข้ามาบอกว่าหาสถานที่จอดรถเรือกรรมเพิ่นมีพระเนนมาตัวอีว่าอาจารย์สมัครไปจัดการกับเนอะมีเปลอะมีเปลอะมาเลยจ้าสาธุมาเลยเนอะอาจารย์ตีจอดรถเปลอะเอารถบัสมาก็ได้เนอะ เอารถบัสมาจะจอดสนามฟุตบอลมชปะนะตะกี้เรื่องโยมที่เป็นหอมมาเนอะแม่ครูวัชราวันสุขพินิจบันปากต่อปัตตันเชียงใหม่อีแม่เปิ่นหอมมา300หอมพระป่าเนาะแล้วก็หอมธรรมยตราอาตมาแห่ม300อนุโมทนาบุญให้อีแม่เนอะอายุวันโนสุขังพลังไอ้หนุ่ยเปิดโทรศัพท์ตัวเนอะเจ้าไอ้หนุ่ยไอ้หนุ่ยอยู่ที่ไหนเปิดโทรศัพท์ตัวเขาโทรหาบ่ได้เนอะเนี่ยโทรหาไอ้หนุ่ยบ่ได้โทรมาหายมพิสมัยเก็บตังค์ที่ไอ้หนุ่ยเนอะสุมาเปิ่นจะหอมตังนะช่วงนี้ถ้าเปิ่นโทรมาช่วงนี้เข้าใจฮับแล้วก็เข้าใจสวัสดีนะแล้วก็อีแม่หอมเท่าใดอีวะเดี๋ยวเปิ่นก็จะตั้งแต่โทรมาบ่ได้แล้วเปิ่นก็หลับหอมร้อยก็เซ็ตเฮาบัดเดียวนี่สวัสดีนี่ได้สตังค์หมดแล้วเจ้าแม่นละข้าเจ้านี่ก่อนหน้านี้สักติดหรือว่า2ติดที่ผ่านมานี่เจ้าจะรับก็ต้องได้รับโอ๊ตเอาเจ้าบุญก็ไปบุญนะกะที่เขารับบ่ได้รับนั่นนะบุญละบุญเขาทำเพื่อคนอื่นเปิ่นโทรมาเปิ่นบ่ได้เขาบ่ได้รับสายเปิ่นกำลังไข่หอมตังเนี่ยเจ้าเปิ่นเกียรติเฮียเปิ่นก็อยากหอมตัวเนาะใจเจ้าโทรมาเข้าใจครับสามเณรรับเข้าใจครับเนื้อเจริญปอนเต่าใดย้ายนะบ่ใจย้ายมาถามนี่ที่ท่านโทษติดย้ายท่านแล้วจะคืนบ่ได้ เอาละแม่ฟองคำยารังสีบ้านใหม่เจริญเวียงกะหลงตาลเอาไว้ไปนาวหอมมา100 บาทเนอะโยมแม่ฟองคำญาติฝูงบ้านแม่โป่งดอยสะเก็ดเชียงใหม่ร่วมทำบุญพระป่าฝ่ายหินแห่ม50 บาทอนุโมทนาให้แม่ใสคำนายแสงจันทร์คำทะระถาบ้านแม่โป่งดอยสะเก็ดเชียงใหม่ร่วมบุญมาแห่ม100 บาทแม่สำรวยกุณฑ
วันนาพร้อมครอบครัวบ้านใหม่เจริญเวียงกาหลงเวียงป่าเป้าอารมณ์บุญมาแห่ม50 บาทแม่น้อยตวนแก้วคำมีบ้านดงเวียงกาหลงรวมบุญมา50 บาทแม่ล่ายอดกันตีบ้าน135หมู่4บ้านดง50 บาทแล้วก็คุณพิสมัยแม่จันทิพย์พิมพ์ทับทิมกะทับทิมสีเนาะส่งมาหอมพระป่ากับคุณโยมพิสมัย200 บาทแล้วก็วัดฝ่ายหินของเฮาเนาะ เจ้าขอบคุณนะเจ้าแม่จันติบเกตการามนั่นนะเจ้า โอ้คนเดียวกันเนาะ เจ้า แม่จันทิพย์เกตการามนี่เปิ้น เจ้า ร้องเพลงม่วนนะแล้วเปิ้นงามเด้อบ่ก่อนเปิ้นประกวดนางงามอีน่ะเปิ้นว่านะ กะ ถ้าบัดแต่โทรมาบอกเนอะ พระอาจารย์นิพนธ์วัดพระธาตุดอยสะเก็ดอีเปอู้กำโทรศัพท์มานี่เนอะ เจ้าเป็นนายอาจารย์นิพนธ์มาถึงอย่างเจ้า อีแมวโทรมาหอม พี่สม ตังค์ว่าโทรมาให้กำลังใจ อ๋อโอนไปแล้วเอาต่อได้บอกมาบัดเดี๋ยวนี้ 400แล้วก็นางสาวทิชากรปิงยศ99 บาทเจ้า เอาเดี๋ยวจดตังค์ก่อนนี่จดตังค์ก่อนอาจารย์ส จ มัค ด ร จ จ ด ดเนอะ จดจดเลย ว่าเห็นไหมว่าเห็นไหม แม่สมอินยาศรี แม่สมอินยาศรี 100 บาท 100 บาทอ้าวน างสาวทิชากร ทิชากร ปิงยศ ปิงยศ เจ้า99 บาทเจ้า โอ้เขามีทอนนะ เจ้า มีบะหมี่ทอนเดียนบาทบะหมี่เจ้า เอาแล้วนะเจ้า แล้วไปเนาะอืม เจ้า ขอบคุณอนุโมทนาบุญกับแม่เนอะ เจ้า สาธุเจ้า ได้บุญงวดหน้า อันนี้ นี่ยังไดฮะ อันนี้น่าจะมาจากลำปางนะเจ้าเนาะ จ้าแม่สมอินยาศรีลำปางเนาะแม่เนาะ เจ้าลำปางเจ้า งวดหน้าแล้วก็ไปจับเอาเห็นชักใบเนอะเอาวันที่1ไปเนอะ เจ้า บุญรักษาแม่บุญรักษา เจ้าขอบคุณนะเจ้า สาธุเจ้า จะเริญพ เจ้า ร เจ้า เอาอีแม่เอา เปิ่น แม่ เปิ่นได้ยินเสียงท่านมหา เจ้า เนาะออกอากาศตัว อ่า ก็คงจะหอมมาตัวนะเจ้า น่ะวันหลังก็ต้องให้เขาอู้มันนะ ฮะเพราะคนจะได้หอมมานะวันนี้ถ้ามีพระป่าก็จะไม่ลืมกันค่ะแจ้งไปเลย ท่านมหามาช่วยโยมจิมนะอินนะ เจ้า โอ้ถึงวันนี้เขามีกำลังใจนะอันประพิสมัย เจ้า เพราะว่ามันมีรุ่นปีนะที่เป็นเมตตาเขาเนาะอย่าง จ้ะ ท่านพระครูสมุวิสุวัตนี่กับอายุเท่ากันนะพศนะแต่เป็นปีอ้ายเดือนเขาเป็นเดือนกรกฎาเขาพฤศจิกาโอ้จะเกิน ก็ว่าอยู่เดือนพฤศจิกาข้าเจ้าก็พฤศจิกาแต่ว่าเป็นรุ่นน้องเจ้า โอ้ดีกะ จ้ะ โอ้เนาะแล้วก็ได้มาพบมาปะกันมันเหมือนกับว่าเขาเคยทำงานด้วยกันมาแล้วอีน่ะ เจ้า มันเป็นบุญสัมพันธ์โอ้ถ้าทุก ฮะ ถวายความเคารพอาจารย์นิพนธ์มานั่งแวะเป็นประธานถ้าประธานแต่มาเขาก็ลักหนีกันเนาะตอนนี้ประธานมาเขาก็นั่งโต๊ะเปิ่นไปก่อนนะเพี้ยวให้เปิ่นนะเขาเพี้ยวให้เปิ่นอยู่หรออ่ะแล้วก็เขาจัดรายการด้วยกันมีกิจกรรมอะไรอย่างเขาจะได้ช่วยกันนะปีพิสมัย จ้า วันเดียวนี้ตุเดินธรรมยาตราเพื่อการศึกษา อ๋อเจ้า ตุจะแจ้งให้ทราบว่าบัดเดียวตุไปถึงไหนอีเนาะเพราะ จ้า คนที่ฟังรายการของโยมพิสมัยเยอะนะ เจ้า แล้วเปิ่นจะได้หู้ว่าถ้าเปิ่นถามโยมพิสมัยว่าท่านสมชาติไปถึงไหนอีน่ะ เจ้า ถ้าโยมพิสมัยว่าบ่หู้โลอีเนี่ยแสดงว่าบ่ใจละ จะต้องหู้แล้วนะว่าโอ้ จ้า ท่านสมชาติถึงนั่นแล้วเนอะแม่เนอะถึงนี่แล้วเนอะแม่เนอะอีน่ะ เจ้า เนี่ยเขาก็ฝากบุญไว้จิมนะ เจ้า อันบุญนี่มันบ่มีตัวนะแต่มันมีเป็นความรู้สึกได้เนาะ เจ้า สมมุติว่าเปิ่นถามบ่ฮู้โลอีเนี่ยศรัทธาธรรมเปิ่นตกไปใช่ไหม เจ้า
ถ้าเปิ่นว่าอ๋อเปิ่นไปที่ฮั่นเนอะอีแม่อยู่ที่ไหนถ้าเปิ่นผ่านไปฮั่นก็ร่วมบุญด้วยเปิ่นได้นะโอ้มันก็จะได้บุญนะ เจ้า เออ อย่าง เออ กำลังรอ พอถ้าถามว่า ถ้ากินข้าวนี่มันบ่โคตรนะมันมีคนถามเฮาหั่นเตื้อเฮาบ่จะตีแล้วนะถ้าบัดติดว่าเสียเหลียงนี่ก็ตั้งเลยนะเพิ่นถามเฮาว่าหายใจก่ออีวะสามเณรลักษณ์มันหมายความว่าใดหาว่าเฮาตายวะนั่นถ้าถามว่ากินข้าวแล้วยังแควนนะเพิ่นถามว่าหายใจก่ออีวะก็ถามหาเรื่องนะวันเดียวเขาจะถามสามเณรลักษณ์ว่าหายใจก่ออีกบ่มีอย่างถามว่าเขาถามว่าโหอย่างถามไม่อันบ่มีอย่างถามว่าหันอาจารย์นั่งรับวิ่งรับตายเหี่ยเขานึกว่าบ่หายใจว่ะนั่นเป็นว่าหวังดีเปิ้นเอากับเข้ามาดานเขาว่าเจริญพรอีกอ่ะเขาไปโคตรอย่างว่าไปพออย่างไหมแดงปลึงอยู่ในถ้วยหั่นน่ะได้ด่ะพี่สมัยเจ้าลืมตามาแต่เปิ่นมาตานก็เข้าอ่ะโคตรบ่ลงนะเปิ่นหันเขานั่งรับตานั่งสมาธิอยู่นะเปิ่นว่าหายใจก่ออีว่าเปิ่นบ่ใจว่าตายโลกเปิ่นหมายถึงว่าอาจารย์เข้าสมาธิอยู่กะรบกวนก่ออีน่ะจ้างถามแต่ว่าคนติดตอบนี่ต้องจ้างกึดเลยกึดว่าเปิ่นหมายความว่าจะได้เปิ่นอาจจะบ่หมายความตรงๆว่าขิ้งตายแล้วยังพอจะโคตรแล้วอ่ะรถเนนมาก่อนมีไหมรถพระรถเนนมาเนอะฟังรายการอยู่แม่ยมแม่ชีจะไปจอดในโบสถ์เนอะลายโบสถ์เป็นจี้เป็นในนึกว่าในโบสถ์หน้าศาลาตั้งในมาเถอะเดี๋ยวมันมีอันรปภเป็นอันไอ้อย่างก็อปภรเนาะอปภรเป็นดูแลเรื่องรถเรื่องลายอยู่อันนี้ก็เป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยเนาะโยมพิสมัยเปิ้นบอกว่ามองแต่แง่ดีเถิดอีเนาะเจ้ามีอันพี่สาวคนหนึ่งเปิ้นบอกว่าเปิ้นไข้หันเจ้าไข้หันนั่นท่านมหาสมชาติโอ้เปิ้นบอกว่าข้าเจ้าเนี่ยท้องอันท่านสมชาติว่าอันของโยมแม่น่ะตึ้งเหมือนยอมโคตรเนี่ยแล้วเปิ้นก็ไข้หัวหรอลำเดียวนี้เปิ้นซ้ำไข้หันไข้หันท่านมหาสมชาติถ้ามี Facebook หรือว่า YouTube ก็คงจะหันไปแล้วเนอะเจ้าเนาะเจ้าอันใน YouTube นะถ้าจะพิมพ์ง่ายๆก็คือพิมพ์พระมหาสมชาติมันก็จะขึ้นนะไหมพระมหาสมชาติธรรมยาตราเพื่อการศึกษาเนี่ยตั้งแต่ปีแล้วขึ้นมาบึ้บๆนะแล้วก็บัดเดียวนี้นะเขาจะแก้ข่าวน้อยหนึ่งเสียงเขานี่มันบัดรอแต่มันเสียงมันบัดเสียงมันบัดใจเสียงพระเอกนะมันจะเป็นเสียงอันคนติดตามพระเอกนะถ้าพระเอกนี่สามเณรลักษณ์เนอะของเขานี่ก็เป็นพระร้องอย่างประมาณนี้กะนั่นกะอันนี้ลูกน้องนักเลงนะลูกน้องตุลุงยองนะตุลุงยองนี่เด็กหญิงวันวะเด็กหญิงวันเด็กหญิงพรวะเสียงดีมดขอบคุณอีกอะเทวดาต้องเชียร์กันกะดีกะอย่างอีน่ะอีป่อเขามีปัญหาอยู่หั่นเรื่องนึงเขาติดบางคนติดมาทางหน้าอีน่ะไปทางหลังอีน่ะวันค่ำอ่ะแต่เขาบอกค่อยตัวใดเขาติดอีป่ออีแม่ติดป่อติดแม่แล้วเขาอูรายการนี่ถ้านับแต่ๆน่ะป่อแม่มีเป็น200 กรัมเมื่อนะถ้าชั่วโมงนึงนี่นะอีป่ออีแม่มันติดปากแล้วก็ติดมาจากเป็นอันขยมบุรณะสมัยเป็นมัคคณายกเนี่ยกับคนเฒ่าคนแก่ยมพี่สมัยไปอบรมผู้สูงอายุไปกิจกรรมผู้สูงอายุไปอันประกาศอีกอะคือเปิ่นหอมกินหอมตานอีกอะอีป่ออีแม่มาแล้วอีน่ะมันกดติดมานะ
เจ้า พอมาจัดรายการอีปออีแม่อีปออีแม่แล้วคนที่ฟังนี่เหมือนกับคนฟังอันละครวิทยุน่ะละครวิทยุถ้าพระเอกเป็นอู้เป็นเสียงอุ่นอ่อนเสียงหวานเนาะ เจ้า แล้วก็อันพระเอกน่ะเรื่องอันอย่างก็บ้านทรายทองน่ะสมัยก่อนมันเป็นวิทยุเขาก่อนนึกเอาพระเอกคนเดียวพระเอกเขากับพระเอกอันคุณพิสมัยมันจะบ่เหมือนกัน ของเขากับพระเอกอู้หล่ออย่างอันเนี่ยนางเอกหล่องามอย่างอีเนี่ยพอมาหันในทีวีที่เขาแสดงละครเขาว่าบัดใจอ่ะพระเอกอีวะ เพราะพระเอกในจินตนาการเขาถูกฝังในสมองเขาไปเห็นแล้วว่าพระเอกหน้าอย่างอีนางเอกหน้าอย่างอีเนี่ยบัดเดียวนี่ญาติโยมเนี่ยนะเขามาน้อยใจวันนั้นมาเกิดเขาน่าจะล็อกจะรออยู่ที่อันบ้านป่างตุ่มฮั่น เจ้า มันจะได้โยมคนนี้เนี่ยอย่างจะได้จะเห่ากับมาเห่าจะบุ๊บกับบ่บุ๊บอีกนะถ้าเป็นหมานะ อันนี้เป็นคนจะล็อกจะรอฮั่นออกมาเกิบกับบ่ซุบเขาว่าบ่ล่างผีบ้าอย่างใกล้เนาะก็เดี๋ยวเดินออกมาหาได้อันนี้แม่นท่านสมชาติก็เจ้าอีน่ะเขาก็อ๋อแม่นแล้วเลยโยมบ่ใจกล้าอย่า โอ้ไอ้อย่างเขาก็ว่าแม่นนะก็ยังว่าบ่ใจกล้าอ่ะไอ้ยัยอ่ะ เจ้า ก็เสียงแม่นก็แม่นนะเสียงแม่นเจ้าแต่ตัวบ่ใจอีกนั่นเขาก็แล้วท่านสมชาติที่โยมหันนั้นเป็นจะได้อันเปิ้นจะตัวน้อยๆเจ้าน้อยๆดำๆตัวมาเอี้ยเอี้ยมาเตะเขาต่ำด้วยนะเอี้ยเอวะโอ้จะได้โยมเคยหันเปิ้นที่ไหนบ่หันก็โยมฟังวิทยุนะกะเปิ้นอีปออีแม่อีน่ะเปิ้นกัดตัวบ่ใหญ่น่ะเจ้าพอแล้วเปิ้นเสียงน้อยนะเจ้าเอวะแล้วเปิ้นหนุ่มด้วยอีน่ะโอ้เขาก็ว่าอันเขาไปแล้วอีกกันอันแม่นแต่ก็เจ้าก็แม่นนะกะถ้าแม่นนิมนต์ในบ้านว่ะโอ้ไปนั่งอู้กันเป็นเกิงวันเปิ้นก่อนจะกลับเปิ้นว่าแม่นแต่แหละเจ้าอีดูโอ้ท่านสามเณรรักเขาจะว่าได้แล้วก็บัดใจเจ้าอันน่ะมีโยมคนหนึ่งถามเขาว่าอาจารย์อันท่านสมชาติลูกตุลูกอีน่ะอีแม่ไข่หันนั่นลูกของตุนะอีแม่บัดเดียวอีแม่มีลายแล้วส่งมาให้แม่พอจิมได้ก่ออีน่ะเขาก็ส่งไปกะเขาเลือกแต่ภาพงามๆนะส่งไปเถอะโอ้ชักจำลำตอบมาแล้วแม่ไข่หันรูปตุนะบัดใจรูปตุเท่าๆนี่แม่บ่เอา เขาก็ว่าเขาก็จะโคตรนะแต่กึดไปกึดมาเปิ่นบอกเข้าใจเปิ่นบอกหู้เนาะก่อนแล้วแต่เปิ่นเองเนาะเปิ่นอยู่เจียงไฮ้พุ่นน่ะจะโคตรบ่โคตรสักกรรม แล้วก็เขามีกิจกรรมอย่างเขาก็ส่งไปเรื่อยๆเปิ่นว่าบัดต้องมาจุแม่เอาลูกเนี่ยส่งมาให้แม่ตุลูกนี่แม่หันแล้วบ่ใจ ปวดตับเงาเลยเนาะอีแม่มันมีคนอย่างอีด้วยกะจ้าฮะตัวจริงเลยจังบัดเจียวว่าตัวจริงเนี่ยคือของแท้คือคนที่วาดมโนภาพไว้ดีเกินไปเขามักจะเสียใจไม่ลืมนะกะจ้านักกะเขาจะเสียใจว่าเขาบันรอเนี่ยประเดี๋ยวนี้อันนี้อย่างน้องใหม่ก็เหมือนกันก็อยากคนฟังหูว่าตัวเฮาจริงๆแล้วเป็นจะได้ภาพได้หรือเปล่าใช่ถ้าเจอแล้วเนี่ยนักกะเจ้านักกะเจอเฮาแล้วก็เอาไปเอามาอูไปอูมาเปิดก็ฮักตุวันนิ่งเก่าม่วนนี่พ่อท่านวะเปิดก็ลู่ม่วนเขาก็ดีละแม่เนาะบัดเดียวนี้วันนั้นไปฮันติบ้านนากวางนาฟานไปเจอแม่หม่อนอายุ86 ปีเหมือนกันจ้าเปิ่นฟังวิทยุนี่อีแม่ไข่หันหน้านะบ่ไข่หันเป็นอย่างปะล่ำปะเหลียบ่ฮู้บัดเดียวแม่ใจยะจะได้บ่ฮู้บ่มีไผไปส่งถ้ามีใส่ไปส่งแม่มีการรถก็มีก็อีน่ะเขาจะเอารถไปอีแม่เติมน้ำมันฮือเลยเจ้า เขาว่าเล่นเปิ่นบ่ได้แต่เขาก็ไปหาเปิ่นนะอาจารย์เดี๋ยวก่อนเนอะว่าเล่นตะเกียประกาศเหตุกรรมก่อนเนอะแม่อาจารย์ติ๊บทัพทีมสีอันนี้เขาประกาศแล้วเหรอประกาศแล้วแล้วอาจารย์บอกฟังนี่ประกาศแล้วเจ้าแล้วอันนี้ของคลื่นสีขาวที่ผมเดินมานะผมนับอยู่มันได้รวมกันแล้วมดตะวาเปิ่นกับหอมผมนี่ที่ผมเดินมาบ่เหลือสักซาวแล้วนะอยู่ในย่ามออกมาหมด
ได้4,000ป่ายแล้วก็ โอ้ ผมก็เลยบวกเป็น สาธุเจ้า เป็น สาธุ 5,000ที่ข้านให้อาจารย์กึดนักแล้วบ่ต้องทอนนะตู้ลุงดอยแหมปันเจ็ดก็เป็น5,700นะ โอ้ 6,700 6,700เจ้า ปักเลย เจ้า ปักเลยอันนี้นะปีหน้าถ้าบอกเขาเจ้าจะได้นักกว่านี้นะบัดเดียวตกเป็นแสนเหมือนกันนี่ แสนสาหัส อัน เป็น เขาก็ ยา ได้ เจ้า ประกาศยมพิสมัย เจ้า ออกจากอันวัดดงนั่งคีรีใจมาบ่มีไผ่ทำข่าวเหือ เจ้า มันเหมือนตรวจบ่วงตาชื่นเปิ่นเดินไปไหนก็มีคนทำข่าวเนาะ เจ้า ของเขามีคนทำข่าว มาปะครูบาอาจารย์ที่วัดป่าเงี้ยวันนั้นก็บอกว่าบัดเดียวนี้นะอาจารย์ ผมก็เหมือนกับอันสินค้าอย่างหนึ่งตีคนซื้อเนี่ยถ้าซื้อแล้วเปิ่นได้บุญ ผลิตภัณฑ์ของผมคือการเดินธุดงค์ธรรมยาตราเพื่อการศึกษาเพื่อช่วยเหลือสถานีวิทยุ ผมเดินไปเนี่ยผมบ่มีวิทยุบ่มีกล้องกระจายเสียงกล้องบัตเตอร์เวอร์มาละเนอรถไข่5ไข่ป่าเนอ5ดีๆ5ใหม่ๆเนอไฟซื้อไปกินแล้วก็ลำเนอบ่มีคนประกาศให้ผม เดินทุกดงมาเลยกัน ใช่ ไปตังแม่ริมก่อน ใช่ ผ่านวัดแม่ริมเลยครับ ใช่โอเคเจอกันแน่เลยเจอกันแน่ ข้างวัดแม่ริมนะ ห้ามเกิดบุ๊บอย่างเดียวบอกได้นะห้ามเกิดบุ๊บแล้วก็ผมบ่มีอย่างอันแต่ประเดี๋ยวนี้ผมทำเพื่อสังคมเนาะผมทำเพื่อการศึกษาครูบาอาจารย์ฮู้อยู่แล้ว แล้วเขาก็จัดรายการด้วยกันอยู่แล้ว แล้วประเดี๋ยวนี้ที่ผมจะเดินจากนี่ไปฝ่ายหินนี่ผมจะเอาตังค์ไปช่วยฝ่ายหินมุดนะจากดอยนางแก้วไปเมืองฝางนี่ผมจะเอาไปช่วยน้ำบ่อสาวามุดนะประเดี๋ยวสินค้าอยู่ในมืออาจารย์แล้วอาจารย์จะอู้จะได้ก็ได้คือมันเกิดบุญเกิดกุศลกับเครือข่ายของเขากับพี่น้องสถาที่เปิ่นฟังและเปิ่นอยากหอมตัวบ่ต้องมาหอมที่ผมนะไปหอมที่น้ำบ่อสาวาเลยไปหอมที่ฝ่ายหินเลยถ้าหอมที่ผมก็จะไปรวมที่ปุ่นเนอะอาจารย์โอ้ได้ผลเฮ้ยครูบาอาจารย์เป็นอูออกรายการบัดเดี๋ยวนี้ตู้ถึงห้าแล้วนะตู้ถึงนี่แล้วนะตู้ย่ำใส่แก้วอีวะเขาก็ดีใจเป็นอนุโมทนาบุญแล้วเปิ่นก็หอมสตังมายมปีพิสมัย เจ้า อันนี้เดี๋ยวนี้เขาบอกให้ยมปีหมายความว่าช่วยขาย5ไข่ป่าให้เขาจิ้ม อีแม่อีปีการเดินทุดงนี่บ่ใจยากง่ายๆนะ เจ้า ถ้าใจบ่ถึงนี่ไปมาคืนแรกนี่มาเดินมาคืนที่2กะมานอนคืนแรกนอนในข้างต่างนะตึกตักเข้ามาหานะเขาไปพอเนี่ยเป็นตุนมันครบหักอันนั้นที่ปื้นตูบพันแล้วไปหันดินขึ้นมามุยไปมันเลยเนาะเขานึกว่ามีแมงอย่างจะมาหย่อมเขานะคืนที่2เดินมาอิดมาอ่อนขึ้นดอยมาไปหันนะก็เขาแปลงมานั่งจัดงามเราไว้ตั้งในป่าพวกนี้นะก็เดินเข้าไปไปใจอย่างเสกรรมเป็นหลุมฝังศพของคนของงั้นพี่น้องคริสเผ่าเย้าเปิดนอนด้วยกันท่าน8-9 คนนะเขาก็ว่ามันบั่นแรงแล้วเนาะพอเขาจะเดินออกไปเหมือนกับคนกวักมือห้องเขานี่นอนด้วยกันนี่เด้ออีวะ เจ้า เขาก็ง่วยไปนอนกันอีเนาะปูผ้าเหียก็กางเต้นกันนอนด้วยฮั่นกันตัวนอนปุ่นนอนไปกวนกันอีกกันเนาะเอาคนละศาสนาอีกอะคืนนี้ตู่จะนอนด้วยนี่อาจจะสวดมนต์ตัวอาจจะฟังหูหลังก็ฟังไปเถอะอีเนาะก็นอนคืนนั้นนะกำแหลกไก่ไปไก่มากันเฮ้ยก็ว่าจะล้มบัดหัวนะพุบพับนะ เจ้า เขาก็ว่าจะใดนี่กับลูกมาสวดมนต์กับตัวฟังได้ก็จังแต่เนอะนี่จะสวดมนต์เฮยเนาะสาธุเขาก็สวดมนต์เฮยดับปิ้งหรอเต้าแจงนะ เจ้า เต้าแจงเราเขาก็มาแหมคืนกับมานอนป่าเหี่ยวไทยหรอ เจ้า ป่าเหี่ยวไทยปีน้องที่เปิ่นอยู่ในเราในโคเนี่ยนะคนไทยนี่เขาขอบอกผ่านตรงนี้หน่อยลูกหลานคนจีนเปิ่นบ่ใจเนี่ยอย่างอันเนอะเปิ่นมีห่วงจุ้ยห่วงซุยเนาะห่วงซุยมีอย่างเปิ่นดูแลจาดีนะ เจ้า คนไทยป่อแม่ตายเผาแล้วเอาไปใส่โกดจัดงามแล้วเอาไปบ่มไว้ในโคไปอีกป่ะ แม่นแล้ว เหมือนตาพอเขามองแมง
อีแม่ช่องเมื่อคืนนี่นะมันถึงหันตามมาเม็บหรอก็มันเป็นงานเซรามิกอะที่เขาใส่โกดนะอยู่ในโคป่ะนะแม่เขาก็ว่าโอ้สังเวชใจว่าลูกหลานบอกพอปีใหม่ยังไม่เพียวอะบ่มโคอยู่อะแล้วเอาไปไว้อย่างนั้นร้อยกับร้อยเหี่ยวเผากับเผาเสี่ยงกับเสี่ยงเหี่ยกะเอามาเก็บเป็นอยู่อะเนาะเก็บแล้วบ่จ่าบ่ท้องเก็บเนอะ เจ้า ไปโคตรกระจังเขาจะมาบินทบาทเต็มนี้ เขาก็ไปนอนก็ไปเหี่ยวมันก็สวดมนต์ให้เบิ่นเนาะแหมคืนนี่โยมพี่สมัยเจอของจริงกันนี่ อ่ะ ปัดเนาะเดินต่างจากอันป่าจ้าปันปัดตึงป่าคาวังเหนือ เดินขึ้นมาเขาก็ว่าเขาถ้าจะบัดถึงเตียนพุทธอุทยานเตียนวังเหนือนะเป็นสวนป่าเปิ้น เจ้า โอ้เดินมาถึงอยู่ เดินมาถึงท่านก็ขำเลยบอกชอบตีนอน พอจะได้ก็ไปปะตูบอยู่หลังบุญมืดเหี้ยส่องพอในเล่าในห้องมันก็นอนบ่ได้มันอุกเสียงนี่ม่วนดีหรอแต่เบาสักหน่อยก็ดีนะมันเข้าไม้อันพอไปถึงท่านน่ะไปปุ๊บส่องหาตีนอนบ่มีแล้วก็มาส่องตั้งนอกเพื่อเหม็นน้ำป่าตึ้งนะเขาจะกินข้าวกินป่ากันท่านเนาะ จ้า ส่องไปถึงอันตีหัวเสาตกใจ หัวใจหล่นไปอยู่ตัดตุ่มบนเต็มเลยนะโยมพี่สมัยเคยเจออย่างเต็มอย่างนั้นก็ บ่เคยเจ้า แล้วมันขนลุกนะเคยอย่างที่ขนลุกมันขึ้นสันหลังวาบแล้วก็หัวพูดโตโยเนี่ยเคยก่อน บ่เคยเจ้า บ่เคยแล้วใครฮือเคยสักเดือนเนี่ยส่องไปปุ๊บนะเราเฮาขนลุกเย็นวับไปทั้งตัว เพ เลย ราะว่าข้าเจ้าเนี่ยจะสวดแผ่เมตตาตลอดเจ้า ที่เขาหันคือภาพของหลวงปู่ทอง อ๋อ ดีใจอะ เจ้า ขนลุกเพราะดีใจนะเย็นวับไปทั้งตัวหลวงปู่อยู่นี่ก็บอกเฮาอีก ก้มลงกราบหลวงปู่สัมภาระก็บ่ได้เอาลงนะกราบหลวงปู่ว่านี่ผมจะนอนตัวเนี่ยอีกอะเหม็นเหม็นป่าเหม็นอันน้ำป่าก็จังมันด้วยกันกลางเต้นฮะนะกันหลวงปู่อยู่บนหัวไงป้าหวันบ่ได้รับนะคืนนั้นนะเน็ตก็บ่มีอะหยังก็มีก็เดี๋ยวต่ำบนหลังคาเอาละบ่ ต่ำโอ้ไอ้นี่มันขวางฮะกันนี่มันนึกว่ากว่ามันก็ไอ้เนาะไปพอกันเป็นหน่วยบรรณะตกใส่หลังคาห้องน้ำปัดต้องบรรณะเหี่ยวพื้นน่ะปอมันกะเก็บใส่โถงกินนะกะ เนาะ ต้อง ความจริงหายากมากวัน น่ะ นั้น นั่น วันนั้น ขนาดเนอะ วันนั้น นัก ตอน ขนาด ดอยนางแก้วหมูว่าหายเอาไป หนักข อ นา ยู่ ด บ้านนะขยาก เออ วันนี้เราไผ่ออกมานะขอสักหน่อยเนอะ เดี๋ยวไปเอาปุ่นบ่วังเหนือบ่ วังเหนือบ่นะเอาสุดท้ายมาก็คืนนั่นมานั่งสวดมนต์ปฏิบัติธรรมกึดรับลึกถึงอันหลวงปู่เปิ้นอยู่บนหัวหั่นเนาะ เจ้า รับไปด้วยความสนิทใจนะบ่ฝันอย่างสักกรรมสะดุ้งตื่นมาเห็นกำเช้า3 นาฬิกา เจ้า โอ้ดีกะโอ้ดีเดี๋ยวไปเอาเฮาก็สะดุ้งตื่นมันแจ้งแล้วนะตามันแจ้งสมองมันแจ้งบ่ฮู้จะเนี่ยจะได้มานั่งทำงานสักพักหนึ่งบ่ไหวแล้วจะนอนต่อก็บ่ได้บ่กลัวอย่างนะแต่อยากเดินกลางคืนน่ะก็เลยเดินตี 1ดูตี 1:16 นาที0:16 นาทีท่านสามเณรลักจดแล้ว0:16อันนั้นตื่นมาแล้วก็เดินนะเดินออกจากพุทธอุทยานมาปัดโตกรรมนี้ไปเจอของจริงกรรมเฮาเคยโดนอย่างอีมาก่อนนี่ไปปะแล้วใจหายเหมือนกันเนอะส่องหนตังเขาก็บอกส่องไปไก่นะส่องหมอกป้นเนี่ยป้นเดินได้เนี่ยเขากว่าไปส่องใส่รถเปิ้นนะกันนี่ส่องไปถึงไปกลมไปกันนี่ส่องเขาไหว้ไส้ซึ่งเหมือนกับคนพ่อเขาหน้าเขาเนี่ยนะเขาก็ไหว้ไปปัดโต
หน้าขาวแม่นแล่นนั่งอยู่ในอันตูบกับบัจเจใหญ่นะเขาเปิดนั่งได้เหรอหน้าขาวแม่นแล่นอยู่ในหันเขาตกใจเมื่อก็ซองพอใกล้ๆเด่นลักคนงามมาถามว่าไผแม่บุตรก็แม่บุญโอ้แม่บุญเขาก็หู้จักละ แม่บุญกาดกล้วย เนี่ยเต้าแฟนประจำเปิ้นแฟนประจำเปิ้นตะกี้ถึงไหนก็ฮะตะกี้ถึงไหนปีใหม่ โอ้ที่เป็นหน้าขาวแม่นแล่นเนาะโอ้เป็นว่าอันเปิ้นเอาไว้ในตูบน้อยหั่นแล้วก็เนี่ยเหมือนคนนะ เจ้า หน้าเหมือนคนเนี่ยแต่เป็นคนเท่าหนังหั่น2 คน นั่น พอไปพอหั่นมาเป็นน้ำบ่อติบว่ะ ฮะ น้ำบ่อติบปอดติบเม็ดติบเปิดหนังเฝ้าน้ำบ่อหันคนไปเอาน้ำเป็นน้ำบ่อยาตั้งระหว่างวังเหนือมาเวียงปะเป้าตีมีน้ำบ่ออยู่หันน่ะน้ำบ่ออยู่กลางดอยนะ เจ้า โอ้เขาก็เหลียวซ้ายและขวาก็ไปขอกินน้ำแก้วนึงกะโอ้น้ำล้ำเหรอเปิดเอาน้ำมาแป่งยาวอ่ะ เจ้า กินน้ำแล้วเขาก็ว่าเฮียออกหลวดอาบน้ำด้วยเนาะขออาบน้ำได้ก่ออีน่ะได้ยินกบห้องแอบเอาเตอะอีวะใส่กะหนุ่มผ้าอาบน้ำฝนแล้วก็อาบนะ ไม่ได้เอากบอู้แต่เนาะแต่กะเปิ้นบอกเนาะเปิ้นบอกให้กบบอกเปิ้นเตอะได้อีวะแอบเอีย บอกว่าอาบเตอะแอบน้อยเอียเขากะห่มผ้าแล้วก็อาบน้ำอีแม่กำนี่เขาอาบน้ำแล้วเขาก็ลุกขึ้นเนาะรถมันสวน มันถ้าอย่าหันข่าวทางบ้านนั้นเหยียบรถปื้อมันถ้าจะขนปุ๊บมันเขาสีขาวนะตัวเขานี่มันขาวนะตั้งใน มันก็นุ่งผ้าอาบทั้งลมแล้วนะเขาก็ลุกขึ้นมาแสงไฟมันส่องมาใส่เฮาสักกะเมียอยากเมียมันก็บึงรถนี่นะเขาก็ใส่ใจใส่คว้าเดินหนีก็กว่ามันปิกมา เจ้า ปิกมาหันใส่ตัวเจ้ามันจะตกใจจะไล่บุ๊บเอานะก็ฝั่งเดินมาถึงอันแยกสันกูนะป้อมตำรวจท่านก็มานั่งจัดรายการที่ป้อมสันกูท่านจัดรายการส่งไปให้ไปน้องลำปางเปิ่นฟังตี 2 เจ้า เขาจะว่าตุผีบ้านนี่มันบัดรับบัดนอน โทรไปกวนตุลุงยองแห่เมื่อวันตี 3เขาส่งไลน์ไปให้เปิ่นให้จับเดือนโอ้ตุลุงยองจัดรายการตี 3เอาออกรายการพ่อมว่านั่นก็เป็นอันม่วนนะเนอะ เจ้า สถานทั้งหลายอนุโมทนาโดยเนอะอาตมาเดินทุดงธรรมยตรานี่บ่ได้เพื่อตัวเก่านะเดินเพื่อสังคมเดินเพื่อหมู่เฮาด้วยหมู่เฮาก็อาจจะอยากเนี่ยอย่างอาตมาแต่เนี่ยบ่ได้มันติดภาระอย่างท่านสำเน้นลักนะกะหัวอาตมาเดินทุดงกับไข่ไปเดินด้วยแต่ก็เนี่ยบ่ได้มันบ่สะดวกเนาะคนที่สะดวกก็เนี่ยไปนะพันกะบัดเดี๋ยวนี้เขาจะไปเส้นทางใดก็คุณโยมพิสมัยเส้นทางที่จะไปฝั่งก็เจ้า ก็น่าจะไปทางเส้นทางแม่ริมเจ้าแม่ริมเนาะเจ้าบัดเดี๋ยวนี้จะผ่านวัดโสมนารามอยู่โสมนารามเนาะผ่านเนาะเจ้าแต่บัดนอนวัดเนาะนอนป่าจ้าเจ้าวัดนี่บุญอยู่นักละเขาไปเอาบุญไปป่าจ้าเอาไปลงป่าจ้ามั้ยมันมีหลายคนว่าวันนั้นไปที่วัดธรรมผาจอหลวงพ่อเพิ่นว่าเอาเป็นบุญผมได้ขอนอนนี่สักคืนได้อีกนะเขาว่าพ่อเขาขออนุญาตเนอะเขานอนมาได้อะเพราะอย่างมันเป็นอย่างบอกฮู้มันแป้กันนะเขากับวัดนี่นะ เขาให้นอนกับผีนอนกับวัดเขานอนมาเป็นภาษาแล้วนะเขาอยากจะนอนกับผีพ่ออีเนาะเขาก็ใครเอาบุญไปให้เปิ้นก็ใครหัวนะก็ดีเหมือนกันนี่หรอถ้าปะเอามาบอกเขาเจมอีน่ะเขาก็มานอนก็เปิ้นสักคำคือเรื่องของเรื่องมันอย่างอีโยมพิสมัยช่วงนี้มันเป็นเรื่องของการระบาดโควิดถ้าเขาเข้าไปที่วัดอีเนาะบางเตือเปิ้นอาจจะกลัวเขาก็ได้นะแม่นเจ้านี่เดินลูกไหนมาบอกฮู้บ่ลั่งติดมาให้ใกล้อ่ะแม่นก็แม่ยมพิสมัยเขาไปนอนกุฏิเปิ้นก็จะเป็นร่างกุฏินะถ้าเปิ้นจะนั่นเขาก็บ่รบกวนเปิ้นต้องมาฉีดมาล้างมาทำความสะอาดก็เลยไปนอนป่าจ้าดีกว่านะเจ้า
ตอนนอนประจ้านะก็มีเปิ่นบอกเขาอ่ะเทวดาบอกว่าถ้าไปวัดฝ่ายหินนี่นะจะมีโยมเปิ่นหอมผ้าป่าว่ะมีคุณโยมมันทนาพวงมาลาเนาะพวงพิลาและนางสาวอังคณาพวงพิลารวมทำบุญ100 บาทเนอะ เจ้าสาธุ แล้วก็ เจ้า แม่ไพบูลย์วุฒิเดชแม่บุญกาดก้อมกาดสั้นเต็มทีกะก้อมหน่อยเดียวนี่300 บาท อันนี้เปิ่นบอกว่าวงเล็บมานี่ว่าบอกก่อนอีแม่ประกวดนางงามจ้างม้อยอีกอะ ว่าเล่นว่าใดเนอะไผ่จะไปเขียนฉะนั้น แล้วก็โยมแม่นวลหินเขียวบ้านป่าแดดดอนใจ แม่นวลเจ้าแม่นวล 300 บาท เจ้า สาธุอนุโมทนาบุญเด้อ เจ้า เอาครูบาอาจารย์มาแหมแล้วโยมแม่ผ่องใสใจพุทธร่วมทำบุญแต่ฮือก็บอก100 บาท100 บาทเวลาเขียนเนี่ยก็ลงตรวจบายูนี่อาจารย์ยิบ2 พิษฮะปักแล้วกะเขาจะเป็นโต้นกันดิฮะเขานึกว่ายิบ2 พิษแม่ยายบุญเนี่ยแม่ยายผ่องใสเนี่ยเขาใจหายหมด แล้วที่เปิ่นหอมมาตังบัญชีก็มีเนอะ จ้ะ จะได้ก็ดีสถานที่เปิ่นหอมมาบัญชีนี่ โอนมาตามบัญชีนี่ก็ นักหนา รวมประกันแล้วนี่ก็ นักหนา น่าจะได้นักอยู่เหมือนกันนะเจ้า ประเดี๋ยวอาจารย์นิพนธ์ที่สี่จะอยากจะอู้สักหน้อยก็เปลี่ยนกันพ่องบอก ลองดูเจ้า นักอะพูดไปเถอะนะ บ่สู้ไหม บัดเดียวนี่บัดใจอาจารย์นิพนธ์ตัวจริงกะตัวจริงเปิ่นจะอ้วนกว่านี้หน่อยนะ บ่สู้ไหมเจ้าบ่สู้ไหม รถได้หนาสามในลักที่เขาพูดจักเปิ่นในวิทยุเปิ่นจะอ้วนนะ อ๋ออั อันนี้อย่างผอมหน่อยเดียว พอ ฮะแลกกันบ่แม่ บัด ล่ะ ใจอันนี้ อันนี้ตัวเฮาเลยนี่นะ ตัวปลอม ตัวอาจารย์นิพนธ์เป็นตัวเฮาเลย อาจารย์นิพนธ์เฮานึกว่าเปิ่นล่ำนี่มอบให้เฮากะอันนี้เฮาเอาเห็นเด้อแม่เด้อนักอะเพราะบัดใจอย่างที่เฮาหอมวัดไฟหินเฮาก็หอมไปแล้วนะ อันนี้ถือว่าแล้วเนาะอันนี้เฮาเปิ่นเอาจับเอาปอนเนาะเอาสาธุพี่น้องทั้งบ้านยกมือด้วยกันเอาปอนเนอะปีเก่าหลวงล้นป่นไปแล้วปีใหม่แก้วมาหอดมาเติงหมู่เฮาเจ้ากาทั้งหลายมุลศรัทธาครอบครัวขึ้นสีขาวโยมแม่ไพบุญวุฒิเดชโยมแม่นัทนันมโนคำได้ถวายปัจจัยร่วมธรรมยตราเพื่อการศึกษาของอาตมาภาพกับเครือข่ายพระสงฆ์พัฒนาภาคเหนือท่านอาจารย์สาธิตธีรปัญโยพร้อมกับท่านพระครูอภิรัตนวิกรมในนามของเครือข่ายคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาได้ทำโครงการนี้ขึ้นมาพระนิสงส์บุญกุศลที่ผู้ค้าใดก็ดีที่ครูบาอาจารย์ได้ร่วมกันทำได้ก็ดีนักหนาต่อใดก็ขอให้ญาติโยมแม่ไพบุญวิทธิเดชพร้อมกับโยมแม่นัทนันมโนคำศรัทธาพี่น้องหมู่เฮาเจ้าข้าทุกคนที่ได้ฟังเสียงได้ยินเสียงนี้รวมอนุโมทนากันได้บุญเต่าผู้ค้าจุเนื่องชุปการขอเอาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆเจ้ามาห่มเก่าเกษาปกปักรักษาศรัทธาญาติโยมอีป่ออีแม่เท่าแก่ทุกท่านให้ท่านมีความสุขมีความเจริญพญาติอาปาดเคาะเกณฑ์เป็นภัยหือมาลายหายไปกับปีเก่าที่ผ่านไปนับแต่นี้ไปหน้าอยู่ให้มีใจไปมีโจบมั่งหมุนตุนเต้าเป็นเจ้าเข้าเจ้าสองทรัพย์สินเงินทองไหลมาเตมาปรารถนามนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติขอความปรารถนาของท่านจงสำเร็จพันจุงสำเร็จพันดังสลีสัพปัญโยพระพุทธเจ้าเมตตาประทานปอนเอาไว้ว่ายะถาวาริวหาชยสิทธิธนังลาพังสดถิงพระขยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิเจยัสวาสตาวสาจะอายุจชีวสิทธิพระวันตุเตอายุวันโนสุขังพระลา สาธุเจ้า เนี่ยถ้าปั่นปอนดีมันก็จะได้เพิ่มนะสถานนะนี่มันจำเป็นต้องปั่นดีหน่อยนะ อันนี้น้องตั้งใจลูกบ้านมาแล้วเจ้าตั้งใจ ไผ่มีซองไม่เขียนให้เขากำเพราะเขาจะต้องเก็บไว้เอาไปเตะเอาไปจดเห็นกำนะ
รวดเขียนชื่อให้คุณโยมปีพิสมัยเพิ่นครับ พอดีน้องตั้งใจ โอ้ยแม่กระจกพุ่นแล้วนะ ว่าแล้ว นะ เจ้า ว่าจะจกลูกอมกะแล้วไปเนอะเอาตักเลนมาได้นะไปวาดแต่นะถ้าวาดแต่ก็มาหอมตีอันพระป่าใส่หินเอานะเขาขอบคุณ ข ข อ อง บคุณ พระ เนอะ ป่าฟ้าหิน สถาน ก็เรียบร้อยนะ ปี เจ้า หน้าน่ะยมปีพิสมัย ถ้า เจ้า บอกเขาเจ้าเขาจะเดินจากลำปางมาถึงนี่เนอะ เจ้า อีปีขาย5เอาคนเดียว ท่านอาจารย์สมชาติเปิ้นเดินจากลำปางมานาธรรมญาตราเพื่อวัดฝ่ายหินของเขาเปิ้นมาถึงหั่นแล้วเนื้อเจ้าอีนะ เจ้า มันก็จะได้สตังค์มาเพ่นะ เจ้า อีแม่ยังช่องไผ่วัดฝ่ายหินนะโอ้ได้กะบอมกันได้2 เจ้า กันนะโอ้ เจ้าขอบ สา คุ ธุ ณ สาธุเนี่ยแฟนครับ เจ้า เป็นอินดู อัน เออ เนาะเจออย่างเจ้า โอ้มาเอาสาธุ3 2แม่จันเพนแสงสุวรรณช่างเขียนอ๋ออันนี้มหาสมชาติเขายักไว้นะ อันนี้บอกว่าตีไผ่นะ เอาเฮยมพิษสมัยเนอะยมพิษสมัยสุมาเตอะยมปีวางบนขาเนอะ เจ้าเจ้าเจ้าว างบนขาเนอะแล้วก็นี่ของวัดไฟหิน อันนี้ของ กับน้ำ วัด กับไฟยมแม่จันเพนแสงสุวรรณ ของวัดเดี๋ยว ถ้าเขาได้ถึง12เขาจะปั่นป้อนตอนนี้บัดถึงได้มันปั่นร่วมกันเนาะยมพิษสมัยสุริโยดรมาอันนี้นี่เป็นเขียนคือเขาอันนี้ต้องถวายธรรมญาตราถวายสมชาติโอเคได้ถวายนี่ได้เอาละเดี๋ยวจะปั่นปอนรวมกันเนาะอันนี้วัดไฟหินเจริญปอนโยมแม่มาใหม่ป้าล่าชัยแม่ละป้าล่าชัยวงศ์นะบ้านช่างเขียนเนาะช่างเขียนหิมนี่ล่ะโอ้ มาหลายก็เจ้า โอ้ยแม่ฟังมาเหมือนแล้ว ใจ ยัง มาหลายก็เจ้าอ๋อ อ๋อ อีแม่ เจ้า โอ้ ใจ ดีๆ เนาะ ปักตังเจริญวันนี้เดี๋ยวอาจารย์เปิ่นไปงานเข่าดำก่อน เป็น ไป ยัง เตะงานเข่าดำแล้วก็จะขจายมานี่ ขอ จะมาถึง ฟั จ้าง กัน หน่อย แล้วกันเนาะเจ้า เดี๋ยวก็มาตุลุงยองเดี๋ยวก็มาเนี่ยแม่มานี่ตุลุงยองสถามหาเอาเมียงมา2 กำเนอะเขาขออมก่อนกำ 1 เจ้า ถ้ามันเหลียวก็จะเอาให้ตุลุงยอง เจ้า ตุลุงยองต้องเอาเมียงลอก ชื่ออย่างก็เจ้าชื่อแม่อย่างก็เจ้า มาเป็นหยังเขาจุบอกว่าเปิดเอามาแล้วอีกอะโอ้มลังตุลุงยองได้ยินกะ เปิดจุเขาก่อนแต่ว่าป้าขันปุ้นอีวะแล้วบ่มาสักคำนะ จังเขียน อืม อ๋อเจ้า ม อ๋อเจ้าจังเขียนนี่ก็ใกล้ๆ7 ยอดเนาะอ๋อเจ้า อ๋อช่างเขียนเนาะเหลือกี่คน เดี๋ยวช่างที่เขียนเป็นเหลือกี่คนบ่เหลือสักคนนึงก็เหลือกระจือจังเขียนพิษสมัยเขียนนี่คืออย่างเขียนคืออย่าง อธิบายให้ฟังกันละ เขียนนี่คือมาอยู่ที่เก่าค่ะ อันนั้นเคลื่อนที่เขียน เขียนนี่เฮา ท่านสามเณรลักษณ์เขียน เฮา คือ ไม่ อย่าง ใช่คนบ่เก่าเนี่ยใดอะฮะ เขียน เหมือนเฮา สามเณรลักษณ์โอ้ เดี๋ยวก่อน เขียนนี่เฮาเหมือนเฮาเขียนบ่อันนั้นนะ นั่น บ่ควางอ่ะ กลึงน่ะประเดี๋ยวนี้นะกลึ เอา ง ปัน น่ะ บ่ควางควางอ่ะแม่นเนาะ เจ๊เป็นรับคุณนะเจ๊เป็นรับคุณนะช่างเขียนนี่เป็นลักษณะงานไม้ที่เปิ่นเนี่ยเขียนไม้อีนะเอาไม้มาเขียนเอาไม้อันเป็นไม้มันจะเป็นอันเป็นตอนนะเปิ่นมาเขียนเปิ่นจกตั้งไหนออกแป่งกอง เจ้า คือมันกว่างนั่นนะเปิ่นเขียนออกช่างเขียน
ช่างเขียนช่างกลึงอันเดียวกัน เจ้า เจริญป้อนอีแม่ตามสบายเนอะถ้ากองเปิดตีลำวงกับป้อนเนาะ เจ้าบ้ากะหา ไม่ยายล่า เจ้ ไม่ยายล่าไม่ยายล่าก็ไม่ใช่ไม่ยายอย่างเกี้ยไม่ยายบุญไงอันเนี้ยคนที่นั่งตั้งหลังห้องเมื่อกี้เนี่ยมันจะไม่ยายบุญเนาะกัดก้อมยายบุญกัดก้อมเปลี่ยนเนอะชื่อกัดก้อมนี่บ่งามบ่ใจบ่เป็นมงคลไม่ยายบุญค่อนก้อม เปลี่ยนเป็นกาบกล้วยแล้ว ข้อนก้อม กาบกล้วย ดีมันดีก็จะโดนค่อนก้อมเนอะอีน่ะ ท่านสมัครเรียนฮื้อแล้วว่าเป็น กับกล้วย กาดกล้วย โอ้กัดกล้วย แต่รู้สึกว่าเจ้าตัวจะชอบนะ เท่าท่ากะเท่าท่ากะ การก้อมนี่มันจะได้เนาะ ดอกพิกุลไผ่ไข่ดอกพิกุลมาเก็บเอาตีไฟเห็นเนอะมันถึงหลวงเหี่ยเพื่อนน่ะถ้าอาจารย์สมัครเปิ่นจัดเลยน่ะเปิ่นจะยิ้มประมาณเกิงชั่วโมงแล้วเปิ่นอู้เหตุกรรม บ่ตันได้อู้หยังอ่ะ เปิ่นยิ้มแล้วก็เปิ่นอู้เหตุกรรมเพราะมันต้องยิ้มก่อนหรอต้องอารมณ์ดีก่อนนะ แต่ เป็นว่าทำ ว่า อารมณ์ดี ถ้าเป็นอันอย่างอ้อนนี่บ่ตันเปิ้นเนอะ เยอะบทตันนะ อันอย่างอ้อยน่ะ ปะถ้อยสต๊อกอย่างนายอำเภอนี่ วันเดียวเขาได้เปรียบน้อยนะ เจ้า ที่พิสมัย เจ้า เพราะเขานับเป้าเร็วกว่าเขา เจียงใหม่หนึ่งแบบเปล่าอย่างเขา1 2 3 4 5 6 10 แกนลำปาง ได้ไป10 แกนเจียงใหม่ได้2 แกนยังเปล่ายังจบดี เป็นตัดไปหาแกนที่2มาได้นะ มันลงจ้าไปอ่ะ มีหลายท่านแต่กันที่บอกอัน ม่วน ตุลุง เจียใหม่เป็น ตุลุงชัยวัฒน์นะข้าไซโนบอกว่า อืม น้องนี่จะปีพิเทียงก็ไผเนอะมันต้องบัตันเปิ้นนี่ก็ ก็ ม่วน ถ้า เนาะ อย่าก็ถ้าอย่าบัตันแต่ แต่ปีนี้นะยมปีพิสมัยเขา เจ้า ช่วยได้บันนักเท่าใดแต่ปีหน้ายังที่ว่ากันไว้ ถ้าอีปีจะจัดพระป่าเขาจะเดินทุดงค์ฮือสัก10 วันเนอะ เจ้า แล้วบัดเดียวนี้ที่เขาจะเดินไปวัดอันน้ำบ่อสาวาเนี่ยมันมีเวลาเตรียมตัวนักถ้าจะได้หลายอยู่นะปี เจ้า จากดอยนางแก้วไปปุ่นถ้าจะเป็นเกิงเดือนพุ่นน่ะก็จะถึงงั้น อ๋อ ใช้ประการนะเพราะวันหนึ่ง แม่นเจ้า เดินได้25 กิโลอะ แม่เจ้า เดินได้25 กิโลวัน เพราะฉะนั้นช่วงที่เขาเดินไปเนี่ยคือบ่จำเป็นจะต้องเอาตังค์มาให้เขาบ่ใครหับตังค์แต่โอนเข้าบัญชีน้ำบ่อสาวาเอามันจะสะดวก เท่ากับว่าไปถึงปุ่นได้ต่อได้เขาก็จะประกาศ ถ้าอีแม่โอนเข้าไปอีแม่ก็อันคือเขาส่งไลน์ไปตีแม่จงดีก็ได้หรือว่าตีเฮาก็ได้พอไปถึงปุ่นเขาจะพอว่าบัญชีที่ไปโอนไปน้ำบ่อชวาช่วงที่เขาเดินไปได้ต่อใดมันก็จะเป็นพระป่าตานไปด้วยกันนะเนาะถ้าเขามาช่วยกันนะสถานีวิทยุยังวัดไฟเห็นเขายังแคว้นว่ามชยังช่วยกันน้ำกับไฟ แต่วัดอื่นบ่มีนะแม่เครื่องลูกเครื่องเสียมาเนี่ยแต่ทุกเจ้าไปแปะเอาอะซ่อมคนเดียวนะเขาก็เลยว่าโอ้บัดเดี๋ยวนี้เสียงเขาไปหาอีปออีแม่ก็ย้อนเปิ่นนะยังเอียกกันในถึงเสียงถึงภาพออกไปเนี่ยถ้าบ่มีวัดไฟหินเนี่ยเขาจะได้ไปออกไผ่จะหู้จักเขาอ่ะ จ้า เป็นปีพิสมัย จ้าแม่นแล้วเจ้า น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลาน่ะเขาเปิ่นนักกว่าเปิ่งเขานะ เขาคือจะอันเนอะ เจ้า แต่ว่าเดินย่ำอันแก้วนะ2 รอบนะ ก้า เขาว่า10 รอบเขาก็ถึงจะไปวัดไฟหินอีกอะ เจ้า ปักเหมือนเลิกเขามีกระถางก็หรอกแต่มันยังปักอยู่ เขาก็พอจะดีนะเอแม่นะเขาพอจะตีอันใหญ่ๆนี่เขาเสกได้กะเขาหันด้วยอันน้อยๆบ่หันมันนะถ้าได้เทคเหตุการณ์นี่มันก็บ่ย่ำนะอันนี้ไปได้เทคใช่คำว่าจุ๊บไปเล่าล่ะก่อนงอลงหันกะจักออกบ่เฮือมันอันนี้เนาะจักออกแล้วเอายาเข้าใส่แฮะปัดเติบปะก็เดินต่อไม่ใช่กว่ามันถ้าอันใหญ่แต่ถ้าวะก็ไปยิบเนาะบ่เป็นอย่างอันเขาว่าตู้ยังบ่ใส่เกลือพร้อมกะตอนนั้นมันบ่ใส่อ่ะมันได้ใส่แต่อีน่ะเขาเดินช่วงเจ้านี่เขาอยากจะหนวดตีนหนวดอย่างเพราะนั้นเป็นการนั้นเป็นว่าถ้าเขาบ่ใส่รองเท้าเดินตอนเจ้านี่นะมันหนวดฝ่าเท้าไปตัวแบบ
สุขภาพเขาจะดีเขาก็เลยบะใส่ไหนแล้วก็ตอนเจ้าในนั้นข้างตางมันเศษแก้วเขากินเหล้าแล้วเขาโจ่งไอ้แม่ถึงสีเขียวสีแดงสีขาวแก้วนะอันตรายเนาะแต่บ่เป็นยังมันนักรบมันต้องมีบาดแผลนะครับพระพุทธเจ้าลำบากเหลือเฮาพระสาวกลำบากเหลือเฮาเดินเข้าป่างูผ่องเสือผ่องหนามผ่องอย่างของเฮาโดนแก้วมาเองบ่เป็นยังนิดหน่อยตั้งหลงสบายบ่ต้องเพี้ยวยาวเพี้ยวกงยังก็สบายนะเนาะศรัทธาญาติโยมที่ฟังอยู่ทั้งวัดตอนนี้เท่าแก่พ่อแม่พี่น้องพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าทยอยกันเข้ามาที่วัดฝ่ายหินของเฮาจักเก้าอี้ห่างกันบ่ใจว่ามานั่งสุกสู่กัดซุนกันอยู่ยังมาก่อนเปิดจ้าทางกันปลอดภัยดีไผดีอยากมาเลยบ่ต้องห่วงตัดนี้นี่ตะกี้นะคือเขาไปเกิดที่หน้าวัดว่าไผเป็นโควิดบ่ต้องเข้านะโควิดนี่บ่ต้องเข้าเนาะเกิดไว้แล้วหน้าวัดเพราะฉะนั้นปลอดภัยสบายมากเข้ามานี่บ่มีแต่ออกไปมีบ่ฮู้ครับ เข้ามาบ่มีนะมีบ่ฮื้อเข้านะป่อแต่ออกไปมีคนไปมีที่ไหนบ่ฮู้บ่เกี่ยวกับเขานะแม่นก็บ่ว่าแม่นก็แม่นมานี่บ่มีถ้าออกไปมีก็แล้วแต่ตัวไผตัวมันนะก็ป้องกันตัวใส่แมสสวมแมสเฮียแล้วก็มีเจลก็ฉีดมันนะยุบกำหยังก็ฉีดไปแอลกอฮอล์ถวายความเคารพครูบาอาจารย์พระมหาเถระพระเถรานุเถระทยอยมากันแล้วสัตตุอาจารย์อาจารย์มาพิธีเนาะอาจารย์มาสวดเลยเนาะเอานิมนต์เลยครับมาร่วมล่ะอาจารย์จะให้ผมประกาศก็ว่าอาจารย์จะประกาศเพื่อนเดียวถ้าจะใจผมอย่างก็ใจเนอะนมัสการพระเถรานุเถระลายปิงอ่ะผมมาได้อยู่นี่ผมอาตมาบอกให้จักเปิ้นเชียงไผ่อาจารย์อะไรอย่างยมปีพิสมัยให้จักเปิ้นอาจารย์อย่างก็เจ้าพระอาจารย์อย่างก็เจ้านักการเขาบอกให้จักเลยเจให้จักอ่ะเจบอกแม่บุญสาธุแม่บุญเอาโยมแม่สมศรีลุ่มวัดอุทิศให้คุณภูมินเราอาริวุฒิเนาะถ้าได้60 บาทเนอะโยมแม่สมศรีนี่เปิ้นเป็นแฟนคลับของธรรมะคลายเครียดเนาะเจ้าแฟนคลับกับ FC นี่ตัวเดียวกันเนาะเจ้าล่ะFC ก็แฟนคลับตัวเดียวมันตัวเดียวกันเนาะถ้า KFC นี่คนละอย่างเนาะฮะอันนั้นต้องจ่ายตังค์กันเนาะสั่งมาเมื่อใดต้องจ่ายตังค์ตลอดก็แต่เขาว่า KFC กับพิษกันนั่นเป็นว่า FC บ่ได้เนาะขออภัยเนอะเขาว่า KFC มาแล้วศรัทธามาว่าใจเนาะKFC ไก่จ้ะไก่ย่างจ้ะบัดเดี๋ยวนี้ไผ่มีหมาไปให้มันออกนอกบ้านเนอะหมูแป้งหมูแป้งนะแม่อินโดคนเลี้ยงหมูนะตายบางคนติดนี้เนอะเพราะเป็นเลี้ยงหมูกำนักนะตายถ้ามันตายแล้วตายหมดฟาร์มนางฟ้าเทวดามาแล้วสาวน้อยพอตั้งหน้าสาวน้อยพออายุบัตรประจำตัวมาคือพอกำลังจะเสยกำลังมูนี่นะพอแต่นะลูกสีอันจะนั่งยากไว้สีจะนั่งยากไว้นะสาธุนางฟ้าเทวดามาแล้วเปิ่นจะมาฟ้อนมารำเนื้อศรัทธาทั้งหลายคณะช่างฟ้อนวางนี่เนาะเดี๋ยวจะปั่นปอนให้เนาะปั่นปอนแทนอาจารย์เนาะไผ่มีกล้องถ่ายรูปกระทายไว้บ้างเนาะมาแล้วเนาะเป็นก็เจ้ามาจากสันติธรรมเนาะมาจากอันนี้เหรอคณะช่างฟ้อนสืบสานศิลปะที่นั่นพระกันด้วยนางแก้วแล้วเนี่ยเขากะว่าพระกันที่ไหนนาบุญบดินทา
จะนินทาว่าดอยนางแก้วกับมีนางฟ้าไปก็งามงามเนาะโอ้แต่อันเดียวกันโอ้ เปิ้นนันมาหอมบุญเนี่ยเนาะ นึกอะหอมบุญด้วยนะบัจใจฟ้อนมาได้นะ จ้ะ ไปพุ่นก็อย่างเดียวกันไปหอมบุญ โอ้จะเป็นเทวดาไปแหมเมินอยู่บัลลังก์ติดตกเก้าอันนี้นะกะติดตกลงมาพุ่นก่ะที่พ่อครูว่าวันนั้นน่ะ ไปเก็บดอกแล้วก็ตกลงมาน่ะฮะบัจใจกะโอ้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังที่เก็บดอกแล้วตกลงมา เขาก็มาเสาะหาอยู่นะบัดเดี๋ยวว่าคนใดนี่ แม่จัน ไปเก็บดอกกับพระอินทร์นะไปเก็บดอกกับพระอินทร์นะไปห้อยดอกแล้วจะเอาให้พระอินทร์ใส่ตอนเจ้า แล้วเปิ่นสิเอาหมดนะบางคนก็เก็บทั้งหลุมอ่ะแล้วตัวนี้ขึ้นไปบนนะกิ่งหักอ่ะจับไหนมันได้ตกมาเกิดเกิดได้อายุมนุษย์อ่ะ80-90 ปี แล้วตายไปโอ้พระอินทร์ว่าโอ้เธอไปไหนมาเปิ่นเก็บอันดอกกันยังบ่แล้วกำเตียน่ะ1 ชั่วโมงของเทวดาต่อกับ1 จาดของมนุษย์ กำลังกลับขึ้นไปวะเอาละเจ็บหัวเขาจะปั่นปอนนะอินดูหัวเขาเพิ่นสาธุดีลีอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีสลิสุปมังคละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายคณะศรัทธามูลศรัทธาจังฟ้อนคนงามคณะสืบสานศิลปะถิ่นล้านนาได้มาร่วมบุญกับครูบาอาจารย์ที่วัดไฟหินโดยจะมาฟ้อนรำเพื่อจะเป็นการอนุรักษ์รักษายังวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของเจ้าล้านนาของเฮาและพรเป็นการพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาตลอดถึงได้รวมตัวกันให้หอมเป็นจตุปัจจัยไทยธรรมสมทบในการเป็นค่าใช้จ่ายให้กับครูบาอาจารย์ที่จัดรายการวิทยุติดสถานีวิทยุวัดไฟหินของเฮาบัดนี้ตนตัวแห่งผู้ค้าเป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์ที่ได้จัดการจัดงานนี้ขึ้นมาก็ขออำนวยอวยใจเอาคุณพระพุทธเอาคุณพระธรรมเอาคุณพระสังฆเจ้าคุณพระอรหันต์เจ้าคุณปารมีธรรมของครูบาศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนาแผ่พวกเก่าแก่สามูลศรัทธาคณะจ้างฟ้อนสืบสานศิลปะถิ่นล้านนาคือท่านเจ้าพร้อมกับลูกหลานท่านเต้าจุคูจุคนครอบครัวของท่านมีความสุขมีความเจริญพญาติอาปาตข้อเกณฑ์เว้นภัยคือเด็กลากาดแก้วออกจากตนจากตัวเหมือนน้ำที่กิ่งการลงจากใบบัวใบบอนแม้นว่าจะอุติศาผลบุญตาลบุญกุศลวันฝูงมุนีไปฮือเจ้ากรรมในเวรเจ้าเทวบุตรเจ้าเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมพญายมราชตลอดถึงญาติทั้งหลายสัตว์หิ่งห้อยสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ที่ได้ตายจากไปจากการดำรงชีวิตของท่านก็ดีที่ท่านได้เลี้ยงดูแลกันมาได้ตายจากกันไปก็ดีให้มาปัตตาอนุโมทนามาฮับเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่ท่านทั้งหลายได้ทำในวันนี้แล้วก็ขอให้เพิ่นได้พ้นจากติอยากได้พรากจากติทุกข์ได้ถึงสุขเป็นตีแล้วคือเมืองแก่ยอดเนรปานปี 2565 นี้ก็ขอให้คณะจ้างฟ้อนสืบสานศิลปะถิ่นล้านนาคือมีความสุขอายุมั่นขวัญยืนมั่งมูลตุ่นเต้าเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเจ้าทรัพย์เจ้าสินทรัพย์สินเงินทองเนืองนองไหลมาเตมาปรารถนายังมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติขอความปรารถนาของท่านจงสำเร็จโดยพลันจงสำเร็จโดยพลันดังสรีสัพปัญโยพระพุทธเจ้าได้ประทานปอนเอาไว้ว่ายะถาวาริวหาปุราปุเรนติสาครังเอวเมว่าอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโกวินาสตุมาเตภวัตวันดารายโยสุขีทีขายุโกภวะอาภิวาทนาสีริสนิจังวุตตาปัจจายโนจตารโรธรรมาวทันติอายุวโนสุขังพระลังนิพพานังปรมังสุขังสาธุ เกิดมาจัดได้ก็ขอให้ได้เป็นจังฟ้อนเนอะ โอ้ปัจจัยยากง่ายเราจังฟ้อนนะอีแม่ฟ้อนจังว่ะฮะแอวแข็งกระดึกปุ้นจังนะก็งอกหัวนะเดี๋ยวเอาฟ้อนไปเนอะสีขาวฟ้อนไปเอามากี่คนจังฟ้อนนะ3 คนน่ะโอ้3,000 คนนะโอ้ดีใจเป็นบุญเป็นกุศลนะอันคนบักก่อนเปิ่นว่าฟ้อนหอมเปิ่นนี่ได้นักกว่าตีกลองนะตีกลองเนี่ยได้นักกว่าร้องเพลงนะแม่นก็แม่นฮะแม่นก็ยอมพิจมัย เจ้า บัจจายเขาว่าเล่นมาได้เท่ากันหมดนะถ้ามีคนร้องเพลงตีกลองก็มาม่วนนะถ้าคนตีกลองแบบมีคนเต้นก็ไม่ใช่ม่วนนะ ใช่
พอร้องพอตีกองตุ่มจ้างพองบ่จ้างพองถ้าคนเต้นหยับมันม่วนนะมันม่วนด้วยกันไปนะมันเสียงปีเสียงกองเสียงบ้องตำเข้าเสียงตู้เจ้าเหล่าทำเนาะมันมาดังตีอันวัดฝ่ายหินนี่เนอะวันนี้เนอะเอาออกไม้ไปเลย จ้าสวัสดีเจ้าแม่เพน โอ้แม่เพนข่าวเตี้ยกะ เจ้าสวัสดีปีใหม่เจ้าเพนเจ้าได้แฮปแล้วเจ้าแม่เพนเจ้าอีแม่นับแล้วเขียนหน้าซองให้กัน เจ้านับแล้วเขียนหน้าซองให้กัน แม่เพนว่าใดก็อ๋อเจ้าฟังบอกว่าม่วนแต่ ม่วนดีกะโอ้ขอบคุณนักๆเจ้าพอดีมีกูอูตีม่วนเนี่ยกันเนาะโอ้จังว่าแท้ เจ้าเจ้า จังปุ๊จังจุจังใจโอ้300คณะจ้างฟอสสืบสานศิลปะถิ่นล้านนาพร้อมบุญผ้าป่ามา300นะเอาปักเลยเนาะเอาปักให้ผลเลยเนาะเก็บซองไว้แล้วปักเลยป่ะจะได้ปักเลยเจ้าปักคุณเลยก็สัญญาณก็คงจะเป็นการถ่ายทอดแล้วก็ยึดลิงก์สัญญาณไปทั่วหมดเนาะวันนี้เอาขึ้นสีขาวลำปางก็มีเจ้าโอ้แล้ววันนี้ยังมาหันได้ยินตะกี้ละต่างลำปางเนาะแต่ว่าต่างเจียงไฮ้ยังไม่ได้ยินนะเจ้ามาท่านพระครูบรรยงมาเนอะพระครูอภิวัตรมาแต่ว่าจะจ้าสักน้อยอย่าศรัทธาโอ้แต่กะตะวากะตีรถไปวังเหนือปุ่นนะปีแม่พริกปุ่นนะบ้านแม่พริกปอล่าเม็ดเมล่าปอทันแม่พริกศรัทธาปอเลี้ยงเอียงคำทั้งปุ่นนะเปิ่นอันทำบุญอะไรอย่างว่าปะเฮาเปิ่นกับบอกปะเฮากังดอยนะปอทันเมล่าเปิ่นไปฮับลูกบ่าวที่สนามบินเปิ่นก็กลับไปโอ้ดีใจอาจารย์เขาโทรถามท่านพระครูตะกี้ว่าท่านถึงไหนท่านพระครูก็บอกหูนะออกไปเหี่ยวมาแล้ว เดินขึ้นตั้งแม่ขจานเป็นบัดเดียวนี้เขาจะบอกจุดเริ่มต้นของเฮานะพุ่นออกไปเหี่ยวไปพุ่นอย่างผีเหมือนกันนะอย่างผีอยู่ไปเหี่ยวนะโอ้โหว่าอยู่ที่ไหนไปเหี่ยวไหนออกไปเหี่ยวบ้านต้นพึ่งปะค้าไปพุ่นอีวะโอ้ขอบคุณเนอะสาธุโอ้บุญทักษะเปิดเอาน้ำโอ้น้ำก่อนมาเยอะโอ้เกิกอันนี้นะเอาออกสักกำเนอะยังพี่ยังมากินก็น้องเบียร์ไฟเห็นทุกปีใครเติมสตังอันนั้นนะไอ้รายเดือนเนี่ยเดี๋ยวมีไผ่ไปเนี่ยเฮ้ยได้ก่อนติดศูนย์มันนะ AIS ท่านสมัครอะจะสมัครรายเดือนไปเลยประเดี๋ยวนี้ปัญหามันมีก็คือจะออกอากาศออกอะไรยังตอนเดินตังไล่สดก็บ่ได้เนี่ยเดี๋ยวเฮ้ยเบียร์จัดการให้ตุลุงเนาะตุปีเนาะโอเคเดี๋ยวจะเอาโทรศัพท์ไปตัวก่อนก็ว่าเอาแกเบอร์ไปมีโทรศัพท์ฮะบ่มีจะสมัครใหม่กะเดี๋ยวก็อู้กันเนาะอู้กันอู้ออกใหม่เดี๋ยวเขาจะมาหานี่มาเดี๋ยวทูกับมาหา AIS D-Tag มาหานี่มาโอ้ละกะน้องเดียกะศูนย์นะดีกันเลย โอ้ดีกะโอ้ดีเดี๋ยวเราอ่อนไปใส่ให้กันโอ้ยแม่ชีอยากจะให้อู้เรื่องอย่างพ่อเดี๋ยวเขาจะอู้เรื่องนี้กำเนอะได้ก่อนอู้เรื่องผีหลอกนะเขาถามว่าเดินทุดงผีหลอกก็อีวะเขาว่ะถ้าผีบัดหลอกไปเจเดินทุดงไปเจของแต้ถ้าเดินแต้ต้องมีเด็กอะ
เขาจะนอนเตียนไปเหี่ยวบันทินี่นะเขาลุกลำปางมาเดินข้ามดอยมาโยมเปิ่นไปฮับว่าโอ้อาจารย์ไปนอนไปเหี่ยวพุ่นดีกว่าปันเดียวโหยเหนียวพุ่นเนี่ยผีชวกว่ะเขาเขาไปบ่ไหวแล้วนะเขาจะนอนนี่ละอันนี้บดีเขาบอกให้นอนกันค้นกวนเด็กนี่อาจารย์ถ้านอนนี่ฮุบเขาหนีดิกะเขากางเต้นแล้วล่ะกางกดแล้วตีเปิ่นนั่นเผาศพมันละเขาก็นี่เพราะเขานอนนี่นะเขาเพี้ยวหมดละเขาก็จวนดิกคนนั้นจวนห่มไปเดี๋ยวสักจำเรามาจวนเนี่ยนอนนี่บอกข่อยปลอดภัยอาจารย์เหม็นขี้หมูเจ้าเขาหนีดิกนะเขาก็บอกไปเนาะก็นอนหันกันเอาว่าคืนนั้นถ้าเขาเจียเขาก็สบายไปแล้วอีแม่เตียงเขานอนนั้นมันเป็นนั้นหน้าเมนเนาะหน้าเมนมันไม่เมนใหม่กับเมนเก่าที่เป็นเผาเก่าเนี่ยเก่าเนี่ยรู้สึกว่าเผาสดๆนะบอกประเมินสัก3-4 วันนี่กันเขาก็นอนที่ศาลาเป็นศาลาเก่าเหมือนกันศาลาใหม่กับไปนอนของเป็นนอนศาลาเก่าแล้วฝนกระตกเนาะตอนนั้นพอก็ไม่ยังเขาก็สะดวกดีเขาก็นอนสัก2 ทุ่มไปเนี่ยปกอะไรใดมันเป็นกำแพงเนี่ยมันจะปกเลยจะใดเนาะลูกหนังฟังแฮมดับปิงอยากเขาล่มจอดลงนอนปกอ่ะเขาว่าไปในบ้านนั่นตะกี้ก็ตึงดีเขาไปหย่ำแข่งมันก็ได้เนาะใจดีสู้เสือแฮมเหี่ยกำกับลูกกันถ้ามาอย่างกระจังร้องบ่แฮมก่อนนะเขาจะกลัวคนนะแฮมดังลุกไปเท่าแฮมปั๊บขนหัวตีมันลุกมันก็หายไปหรอลุกไปไผ่ไม่ใช่อย่างไรนี่ดิครูมันส่องไปโอ้เป็นตกโตมันกาบแมงบุ๊บครับอันไม่อยู่น้อยเดียวอีมันแล้วมันนั่นไม่มันวางบนบ่เห็นมันก็ดังพกอ่ะโอ้ก็จะไม่ยังไปเป็นบุ๊บที่อื่นกูก็พอตื่นมาพออีกนึกว่ากูกว่าก็อีเนาะด่าทุกโตผ่านพิงถึงผีวะนะได้กะห้องจะว่าผีหรอเขาด่าทุกโตก็นึกว่ากูกว่ามึงกะอีล่ะเจ้าแจ้งอีแม่บ่มีอย่างเห็นก็การแจ้งเหมือนเจ้าโยมมากันเป็น5-6 คนเป็นได้ฟ้องเอาว่าผีชวกกับบอกเขาอีเนาะเจอเลยเนาะอีล่ะทำนาหล่อเรียนนะอีแม่ถึงบอกให้ลูกมาแล้วว่าเอาท่านไปนอนที่อื่นไปให้นอนท่านนะตัวเจ้าหล่นออกกันไปเหี่ยวหลายตนแล้วตัวเจ้าหล่นออกไปเหี่ยวหลายตนเป็นว่าเขานอนมาได้วะดีไหมตั้งวันที่เนี่ยเป็นว่าอันน่ะเป็นน้องพม่าเขาก็ไปเผาหันแล้วเปิ่นได้ทำพิธีอย่างเฮาที่เปิ่นมาทำห้องอยู่ห้องหมูห้องอย่างนั้นนะเปิ่นเอาไปเผาไปอย่างไปฝังก็ไม่ไปเนี่ยอย่างก็ไม่วันนั้นก็คนพม่านี่ก็ตีกันเนี่ยตายนี่ก็มักเผานี่วะเจอแล้วหน่อยกะก็ยังบอกเขาว่าผีหลอกถ้าผีหลอกเขาก็จะไปที่อื่นอีกผีชั่วก็บอกกะยังจุเขายังจุละอ่อนเนี่ยกันหน้ากะก็ไม่เป็นห่วงแล้วจะบอกว่าผีหลอกถ้าท่านไปท่านจะบอกว่าเขาไม่ใช่กลัวผีแม่เลยบอกดีกว่าเป็นได้เขาก็ว่าก็นิดหน่อยก็ฉันเข้าเรียบร้อยก็เปิ่นไปก็เล่าเขาเปิ่นฟังปกนะกันเล่าเขาเปิ่นฟังนะเพราะเฉลยเป็นรบๆเปิ่นไข้หัวกันหน้าบุญน่ะอีแม่เหี่ยวมาก่อนนี่หน้าบุญอีแม่เหี่ยวมาก่อนไข้หัวปัจจิมันขวัญอีแม่ไข้หัวทุกเจ้าโดนทุกโตหลอกว่ะดอกมันมีนะอีแม่เปิ้นอาจจะแถลงเป็นโตมาก็ได้หรอแม่นก็หรอถ้าเขากลัวเปิ้นก็เป็นผีนะแม่นเจ้าแม่นก็แม่นถ้
ถ้าห้อมกว่าเปิ้นก็ย่างให้พอกับแค่ตกโต เราเข้าสวดมนต์ทุกเปิ้นเหรอ อืม เอานอนบ่ได้น่ะ นั่นกะ เจ้า แม่นจ้ะน่ะน่ะ เจ้า เขาเดินแม่นเขาเดินจากลำปางไปสวนโมกนะนอนไปเหี่ยวนอนข้างตางนอนกลางตุ่มนอนข้างตุ่มนอนไปกับป่วย ดูรถมาตัวเนอะเผื่อรถอาหารมานะ บะมีอย่างหลอกเขา ฮะ มีหันวัน ไปนอนที่วัดสลกบาทนี่แหมมันไปนอนไปเหี่ยวบ่ได้วันมีที่นอนจะนอนไปเหี่ยวเปิ่นเพื่อนอนเป็นว่าวันนี้ปฏิบัติธรรมท่านไปนอนที่กุฏิเฮเนอเป็นกุฏิรับรองกุฏิไม่จัดดี แต่พอแล้วมันเก่านะสีจะมีอย่างฮันน้อยนะเข้าไปมันเย็นจิรีนี่อยู่พุ่นน่ะหลังวัดพุ่นนะเขาก็ไปกันไปแมวหนังอยู่ฮันโจโก้พอหน้าเขามาอ่ะเขาลังว่าหลูตีมันอีกเนาะพอเขาหันเข้าไปมันก็โดดหนีไปเหี้ยแมวเนี่ยถ้ามันพอใจมันจะยกหางใส่เขาเนาะ เจ้า ฮะยกหางใส่เขาแล้วพอเหลียวเพราะพอใจเขาน่ะมันก็ไปเขาก็ว่ากับมันนอนด้วยนี่คืนเดียวมันได้ตัวจะนอนท่านไหนก็ได้ก็อีกเนาะเขาก็กางเต้นกางอย่างเดียวแล้วเขาก็เปิดหน้าต่างเปิดประตูมันห้อนอากาศทั้งพุ่นนะ เจ้า เมื่อคืนนอนตั้งแต่หัวค่ำแล้วสวดมนต์แล้ว2 ทุ่มไปรับกันเดินออนแดดสะดุ้งตื่นมาเที่ยงคืนนี่แม่ลุกมาหนังจะเสาะน้ำกินเสาะหาน้ำในกำมิจิขี้ข้างวะจิขี้ข้างเขาอ่ะ ไอ้ยามาจีขี้ข้า เขาไห่วะเขาก็หนังหนิ่งเนาะนอนป่าจ้าก็ได้นอนไหนก็ได้บะหันผีหลอกสักเดืออันนี้บัดเดียวนี้มานอนในวัดหลอกกะอีกวัดนี่ผีนักเต็มที่บ่อยจิเห็นปะจิขี้ข้างเขากับพอหูดนั่นพอบะมีอ่ะเจอแล้วเอกอ่ะเรานิทานว่าจบเลยนะฮะตั้งใดน้องผัดไทยหลังมอเขียนชื่อด้วยลูกอีเมลเขียนชื่อลงนี้เดี๋ยวอาจารย์จะปั่นป้อนผัดไทยหลังเอาผัดไทยมาด้วยก่อนเอามานี่ห่อหนึ่ง อันนี้จากไหนเจ้า ผัดไทยไม่เอาซองมานะกำหลังก็เอาซองมาใช่ไหมนะคนงามเลยลืมซอง5 บาทเนอะกับซอง อันซองพอบ่มีอย่างเขาว่าเขาเจอแน่แล้วกับนี้กันแม่ย่าอย่างหอมพระปานสาธุหอมสถานีไฟหินถ้าหอมเฮาจื่อสมชาติเนอะ ว่าเล่นมาไหนน่ะไปหอมแต่น่ะเด็ดตักเอาต่อยเอาเศร้าไหมไฟหินเนาะจ้ะมานี่หอมนี่หมดเลยเนาะแต่ว่าเขาบินทบาทมาเขาก็หอมนี่หมดเลยไหมเป็นหนังโต๊ะคนอื่นเขาจะปั่นป้อนเถอะอีแม่หนังสบายเพราะไม้มันไปถึงหมดอ่ะหนังเดี๋ยวเขาจะโรนิทานแหมน้อยอันตะกี้ถึงไหนก็ซอกพอซองพอแล้วบ่มีที่แรกส่งใส่แมวนะครับบัดใจอีแม่เขาก็ถ้าฟังมันจะมาจี้แหมก้อยเนาะก็นั่งสมาธิกันนั่งสมาธิฮะนั่งคดสวายไว้บัดถึง5 นาทีได้มาเลยกำนี้ของจริงไฟมันเจือก็ร้องไปพอซะกล้าแขนนี่ป่ะแขนตีมาจกปืนเขาหนักมันตึงตะอีแม่เป็นคนเนี่ยสัมผัสด้วยว่าเป็นคนเนี่ยให้อย่างกับเขาจะไหวกันก็เอาบุญมาฝากนะเราจะได้มากวนตัวเจ้ามาปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิก็จะหลอกกันปัจเจกลัวนี่จะบอกให้เนาะว่าในใจนะว่าดังกับอะไรกันกลัวมันตุบหลังตาดเฮ้ยโตเป็นเหมือนเขากัดตั้งเล็งๆฮะกะมันหนิ่งแล้วกาที่แรกมันถูลูกผลคิ้งลูกเงียบๆนะมันหนิ่งแล้วก็เขาก็หย่อมก็อีแม่พอมันแล้วว้าวกูบ่าแมวฟงตัวนั้นว่ะ
อ๋อต้องตั้งหันมาเขาถึงแบบเจียนี่นะถ้าเขาไม่ได้ยุบเขาถึงแบบเจียถ้าผีเนี่ยเขาขอยุบกันได้ถ้ายุบอิ่มใจยุบอิ่มใจแม่นมันถ้ายุบแม่นบ่ใจบ่ใจถ้าอย่างอันแม่นอันนี้ยุบมันว้าวแมววะเนาะแล้วไปเนาะ แล้วไป แล้วไปก็รับขึ้นห่วงกับกำนันมันแล้วใจ มาร้องเพลงมันฟังหรอไอ้มันแล้ว จุคนเฒ่าฟังนิทาน ม่วนเนาะอู้กันไปขายไปนะขายกะยามันกว่าได้นะต้องเอางูมาหลอกมันนะเนาะเอางูยมปีพิสมัยห้ามเอาไปเล่าไหนเนอะขออย่าว่าเขาจุนะใช่เหรอเอาเปิดหอมมาแหมแล้วนะพอกูฟังเต๋อเจ้ากลายเป็นแมวนะวันเดียวนี้นะตีเขาเล่านิทานไปเปิดจ้างเล่าหรอเจ้าฟังเนอะไฟจ้างพ่องนะสถานแม่เรือนแก้วสมวางพร้อมครับลูกหลานอยู่นันทารามตำบลหายาอำเภอเมืองเชียงใหม่เจ้าหอมนั่นก็200 บาทเนอะสาธุสาธุเจ้าแล้วก็นายประทีปแจ่มกระจ่างสันติธรรมอีปีเจ้าหอมมาแหม100 บาทเนอะสาธุเจ้าแล้วก็ร้านพัดไทยลุงแทนอย่างลุงเทพกะลุงเทนเทพเนาะลุงเทพหลังมแล้วก็นวลทิพย์พรทิพย์พรทิพย์ประกาศบดีเปิดเลยเขียนบดีนี่ พรทิพย์พรสก็ว่าอย่างทิพย์พรัตอันนี้ประกาศเขามีปัญหาเนอะเปลี่ยนประกาศพร้อมกับครอบครัวหอมว่าบอกเสตังในจุคือแกะเห็นแล้วนะอีแม่ต้องแกะนะความจริงน่าจะเขียนหน้าซองอันนี้แฮมเขียนมาอันเขามีเลขาแล้วจะได้มีงานทำเลขาแกะออกมาแล้วเขียนไว้โยมแม่สาครก้อนศิลแม่ยายน้อยขอใจนี่ของติเกยเอาไปถือว่าย้ายใจนี่แล้วเนอะเขาถือตื้ออย่างละ นี่สงมีอย่างเนอะยายเนอะต้องมีนี่มีสินต่อไปเป็นเจ้านี่อย่างเดียวเนอะร้านผัดไทยลุงเทพหลังมอแม่คุณพรทิพย์พรสทิพย์พรัตน์พร้อมกับครอบครัว200 บาทเนอะเจ้าสาธุเจ้าขายผัดไทยมดเหมือนในเทน้ำเทท่าเอามานี่ห่อหนึ่งแล้วก็ปาลาชัยวงศ์บันช่างเขียนอันนี้ก็แบบอีแม่ก็แบบเขียนนั่นกับเขาอย่างผังอ่านหรอ แม่จันเพนแสงสุวรรณเชียงใหม่ช่างเขียนค่าน้ำกับไฟไออย่างด้อยน้อยถวายไปวัดด้อยน้อยกะด้อยน้อยพัฒนานี่นะเม่นก่อนอันแม่จันเพนแสงสุวรรณเชียงใหม่เนี่ยอยู่นี่ก็ไปอยู่อันอย่างนี้เนาะจะไปด้อยน้อยด้อยไหนก็จังมาถึงวัดไผ่หินนี่จะเอาฝากไผ่หินนี่เนอะเอาหอมนี่ด้วยกันเนี่ยนะไปถึงกันวัดครูบาอาจารย์เป็นหู้กันเนอะอนุโมทนาบุญคือแล้ว100 บาทรวมกับไผ่หินนี่ของเฮายังเอาลูกลำปังมาเปาะนี่หมดแม่สมศรีลุ่มวัดไผ่หินของเฮาอุทิศคือคุณภูมินเหล่าอาริวุฒิ60 บาทเนอะอนุโมทนาบุญอีแม่แล้วก็ปาลาชัยวงศ์ช่างเขียน100 บาทเนาะเอาละตีอ่านจื่อบาเดียวนี้มีนี่เห็นก่อนอันนี้แล้วยังอันนี้แล้วเนาะตีแกะซองแล้วแสดงวันแล้วนะซองนี้ก่อนจะเอาไปเก็บนี่ก็ยังมีมีอันนี้แล้วเก็บเนอะอาจารย์อันนี้จะปั่นปอนเนอะที่ประกาศไปตะกี้นะปั่นก้อนสั้นของเราสาปันเงาแก่มันได้อู้กันมาสาธุสาธุชยสิทธิธนัง
ศรัทธาทานางศรัทธาทั้งหลายที่ให้หอมมาที่ได้กิจนาไปแล้วนั่นก็ขอให้ท่านเจ้ามีความสุขความเจริญคนทั้งหลายที่ได้ฟังอยู่ที่นี่ก็ดีที่บ้านก็ดีให้ท่านทั้งหลายมีส่วนแห่งบุญของมูลศรัทธาที่เป็นให้หอมร่วมบุญกับวัดไฟหินที่นี่เป็นสถานีวิทยุเผยแผ่พระพุทธศาสนาพระธรรมคำสอนไปถึงศรัทธาญาติโยมก็ด้วยปารมีธรรมเครื่องเสียงห้องส่งของเปิ่นที่ได้บริการรับใจครูบาอาจารย์พระนักเทศน์นักเผยแผ่ทั้งหลายกระจายเสียงออกไปก็ขอให้พระนบนผลบุญตันทั้งหลายที่ศรัทธาได้ให้หอมก็ขอให้มีส่วนแห่งบุญเกิดมาจะได้ก็ตามก็ขอให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงได้มีโอกาสฟังน้ำฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ถึงนิพพานเจ้ากันจุผู้จุคนปี 2565 นี้ก็ขอให้มั่งมุนตุนเต้าเป็นเจ้าของเจ้าทรัพย์เจ้าสินทรัพย์สินนองเงินทองไหลมาเทมาอายุมันขวัญยืน120 ขวบเข้าวาสานั่นจุงจะมีจังแต่ดิลีชยสิทธิธนังลาพังสถิงพระขยังสุขังพระลังสิริอายุจวโนจะโพคังวุติจะยัสวาสตะวัฏสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตอายุวโนสุขังพระลังนิพพานังปรมังสุขังสาธุหมูนี่ได้ปอนกันนักเอาใส่ถุงหิ้วไว้พองเนอะปอน เอาไปฝากเขาร่างขอจุกว่ามีพระไทยหันมาใช่ไหมวันนี้น้องสาวมาแล้วนะเจ้าอาจารย์ออยเขาจะจิ้มพัดไทยไปถึงมาพูดจะต้านก่อนจะต้านก่อนกินก่อนมาเจ้าไผ่แต่ว่าเหล่านิทานเพื่อฟังแห่มเรื่องหนึ่งนะวินทบาทมานะเป็นคนจ่าเหลือโยมอาจารย์โหอีแม่ไปไหนโอ้อีแม่หอมเอามาหอมไฟหินเนาะเจ้าสาธุมาคนงามมาคนเชียงใหม่กะโอ้นายอย่างคนเชียงไฮ้แล้ววะเนี่ยโอ้น่ะเฮามันเหม็นนะนั่นเจ้าตอนนี้หมวกมาแล้วนะเจ้าอันนี้เป็นของน้องสาวอาจารย์สศิเขาหันหน้าปุ๊บเนี่ยเขาหู้เลยนะฮะนะกะเชียงใหม่กับเชียงไฮ้หน้าไม่ใช่เหมือนกันนะเจ้าหมวกเอามาไว้ที่ต้นนะเจ้าต้นพ่อป่าคนเชียงใหม่นี่เปิ่นจับผมยังอันนั้นน่ะไอ้หน่วยไปคนเชียงใหม่นี่จะผมงอแม่นก็มาล่างไปดัดไหมนะเจ้าอันนี้ขอเถียงสุดเขาว่าอีน่ะถ้าอีแม่ตะกี้น่ะถ้าอีแม่ว่าไม่ใช่หรออีแม่เชียงใหม่เนี่ยอีน่ะเขาก็ว่าที่ไหนมันก็มีหูดังก็มีตีเดียวกันเนาะนะกะมันก็เหมือนกันกับคนก็เหมือนคนกันแต่ว่ามันโจกดีมันได้ว่าเขาตักถูกอะคนเชียงไฮ้บ้านไหนแล้วจะได้โดนหลอกมาอยู่เชียงใหม่ดีกับบัจเจหลอกแล้วนี่มาโดยบุญเนาะลูกสาวเป็นมาทำงานเพ่เนาะนะกะมีบุญอีแม่หรอเวียงป้าคนเชียงใหม่กะนี่ก็คนละปูนกะอยู่ที่เดียวกันแล้วก็เป็นพี่เป็นน้องกันกะฮะแล้ววันนี้มาแต่กันญาติธรรมเนาะหน้าเหมือนกันนะตาก็อยู่ที่เดียวกันที่หาเรื่องกันถ้าจะตีเขาตีสามเณรลักเนื้อเขาจะเดินไก่อยู่นะไปให้เขาได้เจ็บเอาละปั่นปอนสาธุดิลีจะในวันนี้ก็เป็นวันดีสลิสุปมังกาละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าและยำทั้งหลายมูลศรัทธาโยมแม่จันจอมใจบ้านสันทรายโดยสเก็ตลวงเหนือร่วมบุญพระป่าสามัคคีวัดฝ่ายหินเพื่อบำรุงสถานีวิทยุ200 บาทตานเอาไว้ไปนาโยมแม่อนงบุญยวงบ้านลวงเหนือโดยสเก็ต100 บาทร่วมบุญตานเอาไว้ไปนาเหมือนกันผู้ค้ากอดปฏิฆาหะรับเอาแล้วแต่ครูบาอาจารย์ก็ขอน้อมเอาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตลอดถึงคุณปรมีธรรมของหลวงปู่ครูบาศรีวิชัยเจ้าแผ่ปรมีปกเก่าเกษาโยมแม่พร้อมกับครอบครัวลูกหลานจุผู้จุคนให้ตันเจ้ามีความสุขความเจริญพญาอาปาดให้เด็กปรากาศแก้วจากตนจากตัวเหมือนน้ำที่กิ่งกาดลงจากใบบัวหมัดเม้นว่าจะอุติศาผลบุญตานให้เจ้ากรรมในเวร
ตลอดถึงสัตว์สิ่งเห็นห้อยก็ดีติสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ที่ตายเสียชีวิตจากไปจากการประกอบอาชีพจากการดำรงชีวิตของโยมแม่ตลอดถึงเป็นสัตว์สิ่งหิ่งห้อยที่ได้เลี้ยงดูอุปถากอุปถัมภ์กันมาเสียชีวิตจากไปให้ได้โปรดมาปัตตาอนุโมทนาเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่โยมแม่ทั้งสองได้ทำในทีฆาการะบัดนี้ยามนี้ปี 2565 มาถึงก็ขอให้โยมแม่ทั้งสองอายุมันขวัญยืนมั่งมุนตุนเต้าเป็นเจ้าเข้าเจ้าทองเจ้าทรัพย์เจ้าสินทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาปรารถนามนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติขอความปรารถนาของโยมแม่และลูกๆหลานๆจงสำเร็จพันจงสำเร็จพันดังสลีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าได้เมตตาอนุโมทนาเอาไว้ว่าอภิวาทนาสีริสะ นิจจังวุฒาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลา สาธุ สาธุสาธุเด้ออายุมันขวัญยืนได้ต่อใดกันแล้วประเดี๋ยวนี้อายุต่อใดอีแม่เหรอโอ้70กับ80นะ780เนอะกะปะแล้วอีหันแล้วเนาะจำได้เนาะผิดหวังก่อน ผิดหวังก็ว่าสมหวัง บ่ผิดหวังบ่ผิดหวังเอาอันนี้ไปปักได้อาจารย์เตนะเตสองนะแม่เตเลยปักเลยแม่ไปปักให้เปิดเลยจ้าดี อันนี้ ดี ก็ โอ้ ฟัง สองเต็มแพท ฟังธรรมะแค่เครียดเนาะเมื่อคืนเนาะอ๋อเจ้าย่อมมาโทรเข้ามาเจ้าศรัทธาที่อยู่ทางบ้านเนื้อตันอยู่นะตอนนี้เนอะจะมาปักพระป่าตันอยู่เนอะต้นพระป่าก็ยังมีฮือปักอยู่นะต้นกล้วยนี่ยังว่างฮือพี่น้องมารวมกันปักเนอะบุญกุศลที่จะได้จากการทำพระป่าสามัคคีร่วมกับวัดฝ่ายหินนั้นเป็นบุญนักบุญหลายศรัทธาเปิ่นกระจายเสียงเอาธรรมะไปสู่ครอบครัวสู่ตุติกูแห่ง3 4 5จังหวัดในภาคเหนือของเขาได้ฟังน้ำฟังธรรมก็อยากสถานีวิทยุฝ่ายหินของเขาการงานที่ด้อยนางแก้วเปิ่นก็ไปออกอากาศฮือตลอดเด้อโอ้ครูบาอาจารย์มาเด้อนะท่าท่านสามเณรดลรับดูแลเจ้าของเฮานี่โอ้อาจารย์เฮาเน้นหล่นมาเป็นอาจารย์หล่นกับกุฏิไม่เห็นหรอเขานึกว่าทุกเจ้าที่ไหนเพิ่นมาหันกระเป๋านักด้วยนะ นึกว่าเพิ่นจะมาหอมพระป่าแต่เป็นครูบาเขาเจ้าอีแม่วันนี้เขาก็ไปแล้ววันผูกก็ไปกวาดไปเพียววันเฮือก็ทำบุญไปล่ะปะกันพุ่นเนาะไปลืมตักกันนะท่านสมชาติคนนี้แหละตักกันครับเพียเขาจำมาได้คนมันนักในอีแม่จะไปเกียดเวลาบัดตักนี่โอ้วันนั้นก็ก็อีแม่จัดดีไม่ใช่ว่ายังบางคนเขาไม่ได้ตักเปิ่นจะขึ้นนักยังว่าเอ็นเนี่ยวันนั้นก็เขาเป็นเกิงตอนหันเขาแหมเตี้ยเป็นเกินกายบัดได้บัดตักแบบบางแต่คนมันนักเขาจำไผเป็นไผบ่ฮู้นะอย่างพระครูอภิวัตรก็โดนมันนะอีแม่เจ้าพระครูอภิวัตรว่าโอ้ไปอันแอวด้วยกันบ่ฮู้กี่เตือนละจำเขามาได้เถอะว่าโอ้คนเดียวจะให้เพิ่นจำเป็นหมื่นคนแสนคนตายนะเนาะมันก็ลืมบ้างนะจำมาได้เจ้าเจ้าแท้กะแต่เขานี่จำย้อมพิสมัยได้เนอะเพราะอย่างถึงจำมาได้จำได้งามบ่เหมือนไฟเสียงม่วนนะเสียงม่วนอันนี้ใช่ปีนี้สุดปีเจ้าเนี่ยกะ2565ได้จำสุดปีเนี่ยได้นะคนเฮาทุกคนเป็นว่ามีเอกลักษณ์มีอัตลักษณ์บ่เหมือนกันอย่างโยมปีพิสมัยก็เอกลักษณ์ของโยมปีพิสมัยเสียงม่วนน่าฟังเป็นคนที่ฟังแล้วฮู้เลยว่าคนนี้มีเมตตามีความกรุณาอยู่ในน้ำเสียงเนาะแม่นก็แม่นโอ้เจ้ากะน่ะใครหัวบ่ได้นะฮับเต็มร้อยก็ได้นะไผไปเจ้าว่าเนาะสักเกิงนี่ก็พอนะเกิงนึงล่ะเจ้าจะเป็นคนขี้สวกเกิงนึงอันขอบคุณเนอะที่เป็นโอนเข้าบัญชีมา
ก็หลายท่านด้วยกันนะที่เป็นโอนเข้าบัญชีมายังบัตรได้พอกำเตือกก็มีนะ เจ้า แต่บอกเป็นอย่างเนอทุกท่านที่โอนเข้าบัญชีมาถ้าตันอนุโมทนาก็จะอนุโมทนาถ้าบัตรตันบัตรแล้วบัตรตันเนี่ยรายการของเขาก็จัดไปเรื่อยๆอยู่วันอื่นก็จะประกาศอยู่เนาะโยมพิสมัยเนาะ เจ้า นั่นนะโยมป้อแดงแม่ชื่นสุริโยดรโยมสสิสุริโยดรยนนสสิสุริโยดรโยมสนพงษ์นพเกต เจ้า 1,000 บาทเนอะคุณโยม โอ้ พิ เจ้า พัฒน์กันทรโชติพงษ์500 บาท คุณโยมนงนุชมุนทา และคุณกิติศักดิ์ถวันวานิชกุล 1,000 บาท พร้อมกับครอบครัวรวมกันแล้วเป็น 1,500 บาท โอ้อนุโมทนาบุญ อัน เนอะ นี้ครอบครัวของน้องใหม่เองเจ้า โอ้ อ่า การโอ้เปิ่นชื่อ สสิ เปิ่นชื่อแปลกๆนะ ป้าแดงไม่ชื่อสุริยดร โอ้ เนาะเจ้า อัน แล้วก็ ชื่อ น้อง ชื่อเปิ่นแต่ละคนเนี่ยงามเดียว แล้วก็ โอ้แต่นะชื่อเขาบอกได้ยินไหนแต่ละสสิ สสิ เออ สสิ น่าสสิ น่าสสินี่ไปโยม สน นาฬิ พงษ์ กา เนี่ย เจ้า เป็นสอข้อสาราไปนักนะ เจ้าแม่นเจ้า เขาแสดงว่าตระกูลนี้นะศาลานี่คือตีพักนะตีบริการให้กับทุกคนนะคนที่มีชื่อขึ้นต้นด้วยสอศาลาเนี่ยเป็นคนมีน้ำใจกว้างเนอะ สาธุ ไปอยู่กับพระอินทร์มดหมู่นี้นะพระอินทร์นี่แปลงศาลาหรอที่ได้เป็นพระอินทร์แบบเดียวนี่นะ เจ้า ถ้าเปิดลงมามันได้เขาก็จะไปเปลี่ยนนะ ว่าใจยังนะ เอ้าโอ้ได้นะอีแม่ใครเป็นก็ล่ะพระอินทร์นี่สบายนะพระอินทร์บ่จะกินข้าวอย่างเฮาเนอะแล้วอิ่มและใส่หมาบเดี๋ยวอิ่มอ่ะพระอินทร์นี่กินข้าวนี่สบายนะอยากกินอย่างนึกกำเดียวอิ่มแล้วแล้วพระอินทร์นี่ยังตุกอยู่อ่ะ เจ้า ตุกใจนะโยมพิสมัย เจ้า เพราะมันต้องนึกก่อนเนี่ยถึงจะอิ่มอ่ะ เจ้า ทีนี้พระอินทร์กับเปื่อนแก2 คนเนี่ยแกทำบุญเนาะพระอินทร์ทำบุญบานนั่นบ่ท เจ้า ำคิงทำกับฮะก็ได้ตัวอีกว่ะ คิงแป่งสาราห้ามเนี่ยฮะไปอยู่ตัวกับเพราะขี้คาดเอาแล้วก็เปื่อน30 กว่าคนอ่ะ31 คนอ่ะความจริงเปื่อนของพระอินทร์มี31 คน เจ้า แต่เปื่อนบ่นับมัน เจ้า มันขี้คาดพระอินทร์กับบัจจังเนี่ยจะได้มันว่าฮะเป็นเปลี่ยนคิงเมตรน้อยอยู่ด้วยเปื่อนเนี่ยอย่างมันแบบเนี้ยที่นี่พระอินทร์กับหมู่เปิ่นตายไปเปิ่นไปอยู่บนสวรรค์หมู่นั่นก็เป็นเทพพระบุตรเป็นบริวารของพระอินทร์หมดอ่ะ เจ้า ที่นี่ก็มาคึดถึงบัตรตัวขี้ข้านเนี่ยนะมันไปอยู่ไหนพระอินทร์มิตราสหัสเนตรอ่ะปันตาเนี่ย เจ้า พอไปกะล็อกเล็กพอตานั่นไปทั้งปุ่นตานั่นเป็นปุ่นโอ้ตาแหมอันพอไหนกับอาหารก็เลยหมาบตาลงไปพอในดินโอ้บ้านนั้นอยู่ในส้วมมึงวะอีแม่เป็นนอนดูดิด่ะพระอินทร์ก็ว่า อันอยากประสิทธิ์อยากกอง โอ้อาจารย์ประสิทธิ์จังกรรมมากับมา เจ้า นิมนต์ครับอาจารย์ นิมนต์เจ้า เออ นิมนต์พระมหาประสิทธิ์ โอ้วัดจังกรรมสังกรรม ทำ สาธุครูบาอาจารย์ของอาตมาอีกรูปหนึ่งเนอะปรริญญาธรรม9 ประโยคถ้าจะได้แล้วก็ปีนี้ สอบ8 ประโยคมาสอบประโยค9มา2 ปีแล้วนะปีนี้จะได้ละยังบ่ได้ข่าวดีจากอาจารย์ครับเด้อถวายความเคารพอาจารย์ถวายด้วยเสียงก่อนก็เดี๋ยวมานี้ก็จะกลับนะ เจ้า โอ้มาแล้วเหรอนะโอ้ครูบาเนื้อใครจะขอเลขขอหวยถามครูบา อาจารย์สอบประโยค9 2 ครั้งก็29นะสถารวมกับอายุกับอาจารย์แหมกับยมพิสมัย รู้สึกว่าจะ ยมพิสมัยอู้ต่ออาจารย์จะมาจากกราบอาจารย์ก่อนเด้อ รู้สึกว่าจะรุ่นเดียวกับข้าเจ้าก็มหาประสิทธิ์เจ้าน้อยเหมือนกันจะรุ่นเดียวก็เจ้า เจ้าไว้สาเจ้า เจ้าป้าใดเจ้า เสียงเงียบไปน่าจะไม่ใช่เสียงเงียบเพราะก็
กำลังถ่ายทอดออกอากาศอยู่นะเจ้าก็เน้นไปอู้เจ้าก็เน้นเข้าไปอู้เลยเจ้า เจ้าตะกี้ เขาฟังเสียงม่วนๆหวานๆท่านอาจารย์มหาสมชาติชาตะปัญโยเปิ้นก็เสียงหวานปี้พิสมัยเฮาก็เสียงหวาน เจ้า ประเดี๋ยวนี้เฮาคนเดียวที่เสียงบ่ม่วนแล้วเปิ้น เฮาคนเดียวถ้าเสียงบ่ม่วนอันนั้นเฮาบอกว่าก่อนแม่เฮ้ยมันตึงหู แต่มันมีหั่นอย่างหนึ่ง บัดเดียวนี่บอกให้หูไว้ว่า ฮะ ของที่เจเจชอบนี่มาแล้ว มาแล้วเนาะ เจ้า โอ้เจนี่ได้ปนอูแต่ได้กินแต่ จ้ะ สถาญาติโยมเฮย เจ้า เออ เฮาได้ตัวใจนะ เกินเนาะ มันได้ตัวใจ บ่ต้วยใจก็บ่ได้ มาตัวใจก็บ่ได้ บ่ได้เดี๋ยวมันจะบ่ปาเฮาไปที่ไหน เจ้า อาสะก็เปิ่งป้าอาศัยป้าจอมก็เปิ่งบุญจะไข่สถาญาติโยมเฮยถ้าบ่อ่านมาบ่เป็นตาหึเฮา เจ้าแม่น ข้องอย่างจังเตอะเอียว่าข้องอย่างจังเตอะปลายปอยังมีลงใต้นะปอให้กับใจ มัน โอ้มาได้บ้าโต ปลายปอยังมีลง มาได้บ้าโตเกลกับก่อนโตนี่ก่อนว่าคนเดียวโต อย่าว่ามันได้มันจะค่อยรับกัน ฉะนั้นมันก็ต้องเรียกน้ำจ่อยกัน เจ้า โอ้ ก็วันนี้มีน้องสาวมา มีหลานสาวมา โอ้ เจ้า ปนมากัน จ้ะ นักมากันหลาย เจ้า โอ้บ่จังอธิบายเพ่อหลายบ่น้อย เดี๋ยวปนว่านะ ก็ สถาญาติโยมเฮามาแล้วถ้าจะทำบุญทำทานก็น้อมเจริญปอนวันนี้ผ้าป่าสามัคคี เจ้า เพื่อชีวิตเป็นสุข จื่อมานะเจ้า ค่ะถ้ามาแจ้งตังเฮาต้องบอกชื่อ ต้องบอกจื่อ ถ้าผมบอกชื่อเฮาบอกประกาศเฮาบอกหู วัดหนองน้อยวัดสะพุงน้อย วัดสมพงษ์น้อย อ๋อ อ๋อ ไหว้สาเจ้า อ๋อ ไหว้สาเจ้า กับไหว้สาครับผมไหว้สาครับ Good morning Good morning ตุ๊กนี่คือกับตุ๊ก ฮะบอกว่าไปละแม่เอ๋ยจะไปถือมัน ตุ๊กนี่คือกับตุ๊กอะไรอย่างก็ ตุ๊กปีเคตุ๊กปีแดงอ๋อ ที่เปิ่นอู้ย่องย่องนะ นั่นเนาะแมนอีหลีแมนอีหลีไปอย่างเราปุ่นน่ะนี่จะไปอย่างเราปุ่นเนาะสปูงกับปะซาง อ๋อ เจ้า แต่ก่อนเฮาก็อำเภอปะซางแต่ภายหลังมาแยกเป็นอำเภอเวียงหนองร่องเฮาก็เลยแยกจากปะซางไปเป็นเวียงหนองร่อง แต่ก่อนเฮาก็อำเภอปะซางแต่ก่อนอำเภอเดียวกันนะ บ่ใจหรอก็ได้มีหน้ากะอันนั้นเปิ้นเป็นเอกลักษณ์ของเปิ้นหรอนั่นเปิ้นเป็นเอกลักษณ์ของเปิ้นฮันเฮานี่มันแก่งแค่เพราะว่าหยังเฮานี่เป็นลูกครึ่งสันปะตองนะแม่เฮาเป็นคนสันปะตองแม่เฮาเป็นคนสลีกอเกาตำบลต้งต้อมแล้วแม่บุญธรรมเฮาอยู่ไหนจ่างกระดาษ ติดกันฮะนะลูกผสมลูกครึ่งนะป่อเฮานี่เป็นเลือดประปูนมันไปได้หลายตีหรอกแม่บุญธรรมเฮาปะเลิกปะเต๋อนี่ก็แม่เฮาแม่โมดอะเนี่ยแม่เฮามีปะเลิกปะเต๋อเปิ้นว่านายตำราบอกว่าสตรีอุปถัมภ์เฮามีก็แม่บุญธรรมปะเลิกปะเต๋อเฮาว่าอีใดก็เป็นบุญเฮาแน่เป็นบุญเฮามีก้าคนเป็นห่วงเนี่ยแม่บุญธรรมเฮาปุ้นเปิ้นอยู่ตังต้งโป่งต้งโป่งเรายาวนะท่านอาจารย์มหาสมชาติต้งโป่งเรายาวนะไม่ใช่ต้งโป่งกันเมืองปานนะต้งโป่งเรายาวป่อเมืองเกี้ยวแม่มาลีอันนี้เปิ้นฟังอยู่เปิ้นฟังลูกเบาเปิ้นอยู่เมื่อเดือนนี้นะ ถ้าคุณผู้ฟังอยู่ตั้งบ้านนะเจ้า คนบอกนะคนห้อยโต
หา ฟังอยู่ทางบ้าน สามารถโทรเข้ามาได้ช่วงนี้นะเจ้าตอนยังไม่ได้ทำพิ เปิ้น ธี บ่ได้ทำ นะ พิ เจ้า ธีเตื้อ เจ้า ญาติโยม โทรเข้ามา อยาก ได้ ใครอู้ใครจ๋า โทร อ่ะ เข้ามา โทร ได้ มา เจ้า เลยเนอะ จากลำปางจาก 089 ละปูนนะ สอ เจ้าง หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งสามห้าอ่ะ จ้ะ อาตมาเปิดสายให้นะ0892140135ก็เดี๋ยวอาตมาจะออนแอร์ให้หน้าใหม่เจ้า งอบกับ มันง่อมนะ แม่โทรยฮัลโหล ฮะ แม่เป็นโทรมาจากข้างหลังนี่แม่อู้เลยแม่จะโท โห ร ก็อยู่นี่ก็ได้ลูกเอิ้นมาบัดได้ เอิ้นมาบัดดูตั้งก็โทรเข้ามากดเข้ามา สาธุสาธุแม่ยอง แม่อยู่บ้านหน่อย แต่ก่อนนี่อยู่บ้านปอนเสาบัดเดี๋ยวนี้อยู่บ้านปอนติด เนี่ย เจ้า เนี่ยเฮานี่มันตึงเล่นไปเลยนะ นี่เนาะ โอ้เขาได้เป็นแม่แล้วนะ เจ้า เอาเปิดฟังเมินแล้วเนาะ เจ้า ฮานนะมาละสถาญาติโยมเหยโอ้เปิดชอบฟังรายการนั่นรายการนี้อีน่ะ อันนี้ก็ต้องขอบคุณที่เปิ้นฟังรายการเข้ามาตลอดเนาะ เนาะ เจ้าเขาก็เลยมีชื่อเสียงกับเปิ้นเจ้า อย่างว่าจ้างอันแม่โทรนะโทรอย่างโทรรถถีบ นี่แม่ก็โทรนะก็โทรอย่างโทรรถถีบ นั่งขี่บ่จ้างบางทีนะอันฮะ ต้องเล่าเรื่องอะไร มันก็มีเหรอ มี อันนี้อาตมาบอกมีข้อมูลแม่ อาตมาขอสุมาเปิ้นว่าขอเล่าประวัติดอยนางแก้วอาตมาบอกมีข้อมูล โอ้ต้องเฮอต่างปูนเหล่าเจ้า นางแก้วเนาะเขามีข้อมูลเลยเจ้า โอ้ญาติโยมโทรเข้ามาเนอะ เจ้าร อแป๊บหนึ่งเนอะเจริญปอน เปิดเสียง เจริญปอนจะโทรจากไหนโยม แม่โทรนะโทรอย่างโทรรถอีก อีแม่บอกปิดวิทยุนี่ปิดวิทยุก่อน ปิดก่อนเจ้า ปิดวิทยุก่อน เสียง ดู มัน อันยังแน่ เสียงมันดีเลยเจ้า ปิดวิทยุก่อน โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ลุ ลุแล้วก็ลุลูกเดียว อีแม่บอกฟังเฮาอ่ะ อีแม่ไปสวัสดีกับวิทยุ ไปวิทยุ คุณลุง วิทยุว่ะเพื่อเขาถามว่าสวัสดีเจ้าอย่าแล้วมันสื่อสารกันมาได้อะแม่ อันนี้มันออนแอร์หน้าไม้มันเป็นภาคสนามแม่เหยต้องอู้ทันที มันจ้าไป1 หรือว่า 2 นาทีเนี่ยอันนี้ขอสุมาเนอะปัจจัยว่านะเดยว่าโทรไปยังได้ โทรมาได้เหมือนกันเจ้า โทรมาเลย0892140135โทรเข้ามาอาตมาเปิดสายเฮลันเลอถ้าจะยายพรปัจจัย จะไปจับกอดเปิ้ล เลนเพิ่งแล้ว แต่เหรอ เลนเปิ้ลแต่งงานวันที่6แล้วรู้ สุมาเลยยายพร ใจอะ ยุ่งแต่ อันยังก็ไม่น่าโทษยายพร เอาเดี๋ยวเพิ่นแจมนี่อย่างได้น่ะอันเล่าร้อนเนี่ย เล่นมา ยายพรนะ เล่นมาได้ สุมาโตะ อันยังก็ไปน่าโทษยายพร เดี๋ยวเนอะแป๊บหนึ่งเจริญปอนเจริญปอนจากทางใดแหไหวสัตว์เจริญปอนจากทางใดแม่บุญหลงกะแม่บุญหลงกะ แม่บุญหลงเบาวิทยุหน่อยเจ้าหรือว่าปิดเลย แม่บุญหลง ฟังจากโทรศัพท์เจ้า
โอ้แม่ไปพอกสายอย่างแน่เอาอันนี้แสดงว่าแม่ใจดีแท็กแล้วแม่พอกสาย มันจะก็เลยผิวปากวีดมัน วี ห้อง ดวีด มัน วีด ห้องเพลงเขาฟังเนี่ย มันก็เลยผิวปากวีดเฮ้อ ไม่เห็นโทรเข้ามาก็ได้ด้วย แม่เพนคนสู้ชีวิตไม่มีลิมิตชีวิตเกิน แม่สุแก้วศิลพรนะเจ้า แม่สุเกี้ยวสอนศรีนุสรศรีราพรสิทธิโทรเข้ามาเลยพอ แม่ จะโทร สี เข้า ท มา อนแม่สีทอนฝาง แม่สีทรเปรมจิต เจ้า ชายหนองบัวชัยปราการ เจ้า โทรมา เจ้ แม่ปานีก็ได้เด้อมอ แม่เมา แม่แมวขี้เหล็ก เจ้า โทรเข้ามาอู้มาจาก0892140135แต่ว่ามันจะชุกละหุกหน่อยท่านใจหน้าหมอยเพราะอาตมาต้องใจกระลุบก่อนนี้นี่ต้องเอากระลุบก่อนนี้ถ้าบอกกระลุบก่อนมันก็บดังอาตมาใช้วิธีอีหรอนะ มันมีมอยขาต้องหรอก ถ้าเฮาบ่เล่นมันก็บ่ม่วนสถานที่มันก็ต้องมีหยอดย่อยแฮมวันจันทร์หน้าเปิ้นมีประเพณีตั้งเมืองเหนือเฮาตานเข้าใหม่กัน เจ้า สมัยก่อนนี้ เปิ้นเอาไม้จี้นะไม้จี้ต้นกับหน่วยมันเปิ้นฮ้องบ่เหมือนกันนะแม่ต้นมันฮ้องว่าต้นไม้จี้หน่วยมันฮ้องว่าหน่วยบะตะตำตามันฝาดนะมันฝาดแต่กินน้ำลำเนอะมันเหมือนกันอย่างก็พอค่อนก้อมมันแตกใบอ่อนเป็นพักอีหืมนะกะหน่วยไม้จี้ต้นมันฮ้องว่าต้นไม้จี้เปิ้นฮ้องว่าบะตะตำตาแล้วก็ไม้พักกฐินแล้วก็ไม้ตะไหลเกี้ยวเปิ้นเอาแปลงหลวงพระเจ้าสมัยก่อนนี่แปลงหลวงพระเจ้าเขาแปลงขะโปกเอาขะโปกเข้ามัดติดบอกเอาขะโปกเข้ามัดติดเอาน้ำเข้าใส่เขาจูนปากไว้คนเท่าต่างอย่างไปนั่งหิงไฟเราเขาไปผ้าน้อยนะม่วนต่ออิ่มปอเหนียวขอหิงไฟย่อยเหรอก็เดี๋ยวต้มโอ้ยไปหาผ้าน้อยโดนด่านะซอยก่อนเขาก็ชอบมันม่วนดีเขาแปลงขะโปกหรือเขาหลงข้อมันเดี๋ยวเอาน้ำเขาใส่แล้วมัดติดโอ้สมัยก่อนม่วนแน่สมัยเขาเป็นละอ่อนแต่ก่อนเปิ้นแปลงเปิ้นตาลข้าวจีข้าวหลามนี่อาศัยบอกขะโปกนะหรอขะโปกดังไปว่าโอ้ตู้เจ้าลูกละขจายเผาข้าวหลามเดี๋ยวอย่าไปวาดละมีแบบปูนกันนะแต่บัดเดียวนี่ท่านอาจารย์เข้าเฮาบ่มีให้มีนาเนี่ยใดก็ปัจจัยนะต่างเข้าสถานยมเอาปัจจัยนั่นนะต่างเข้าเนาะอันนี้ก็วันจันทร์หน้าเจ้าจะได้กินห่อนึ่งแถมแล้ว อาจารย์เนี่ยอาจารย์เน้นรักเจ้าครับส่งใบฮื้อกับครับเจเซอร์โอ้ได้ไม้ตัวล่ะ เจ้าร้านอาหารไม้เวียดนามพร้อมกับครอบครัวญาติเก่าวงวันพี่น้องจุฟูจุคนได้ทำเป็นแหนมเนืองเนาะมาถวายที่วัดฝ่ายเห็นเป็นโรงทานมอบให้กับพระคุณเจ้าและศรัทธาสาธุชนทั้งหลายที่มาร่วมบุญในวันนี้ได้ฉันได้กินไปบริโภคผลกับผู้ค้าเป็นศิษย์สนิทสัพพัญญูพระพุทธเจ้าเป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์ที่จัดการจัดงานนี้ขึ้นมาก็ขออำนวยใจเอาคุณพระพุทธเอาคุณพระธรรมเอาคุณพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกปักรักษายังวัดฝ่ายเห็นที่นี่มาปกปักรักษาอภิบาลส่งเสริมให้กับคุณโยมที่ร้านอาหารไม้เวียดนามให้ได้เจริญรุ่งเรืองก้ามมานขายมานอายุมันขวัญยืนมั่งมุนตุนเท่าเป็นเจ้าของทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาเจริญไปด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติให้ได้การกรุงรุ่งเรืองจุเนื่องจุกการปรารถนายังมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติขอความปรารถนานั้นของท่านจงสำเร็จพลันจงสำเร็จพลันนั่นจงจะมีตั้งแต่ดีๆชยสิทธิธนัง
ลาพังสุทิงพระกยังสุขังพระลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุติจะยัสสวาสตวสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตอายุวันโนสุขังพระลังนิพพานังปรมังสุขา สาธุ สามเณรรักเอาไว้ชุดหนึ่งเนอะ เอายกไปพระปีเอาไป รู้สึกว่า เอาไปจัดเล ร้าน ย นี้ เอาไปไว้ให้ครูบาอาจารย์ท่านเดี๋ยวเปิ่นก็อาหารทุกอย่างเนอะหลังจากพระคุณเจ้าเปิ่นเลือกเอาไปแล้วก็มอบศรัทธาญาติโยมเนอะทุกอย่างทุกประการ ร้านนี้ ครับ จะมีชื่อเสียง ท่าน เนาะ สามเณรตัวน้อยๆนะติดไปดอยนางแก้วถ้าแล้วได้6 ปันมานี่กำลังไปดอยนางแก้วนะไปช่วยงานเปิ่นน่ะโอ้ไผหันก็ฮักอีแม่พระน้อยนี่นะบ่ใจตัวนี้ก็บ่ใจตัวนี้แต่เอาตัวนี้ยากการให้ตุลุงกับลงอันนี้กับอย่างก็เน็ตอะไรอย่างก็ Wi-Fi รหัสใส่ Wi-Fi ให้ตุลุงกับเอารับสายรับสายเอานี่เอาไม้นี่ อ๋อนี่เนี่ยกับวัดใบหินพี่หมอยก็มีนี่ อ๋อไปถึงแล้วจ้ะเจ้า ไปถึงตะคืนแล้วมา มาถึง แล้ว ตะ จ้ะ วันแล้ว โอ้ไปถึงตั้งแต่คืนแล้วเดี๋ยวนี้สวยเล่นรถเลยเนาะ เอ้าน่ากะ เดี๋ยวนี้สบายแล้วอีกน้ำตาอู้อีก น่ากะดูต่างอู้นะวันนี้นะ เอ้ยโอ้ท่านอาสาธุตัวนะเจ้า อ๋อยินดีแม่สมเนอะ ม่วนแต่สุดนากัดม่วนขนาดเลยอ่ะ น่ากะโสมโสมงาม ข้าง ขอบคุณน้องหมายด้วยนะเจ้า เจ้า ขอบคุณนักเจ้าแม่คือสักว่าได้ยินแล้วม่วนขนาดเลย ย่อมหมอมา ตอนหน้านะ ย่อมหมอมาถามก่อน มักต้องแห่มาได้เจ้า บอกว่ามาคนเดียว มาคนเดียวจะปล่อยอย่างไรมันไม่เห็นว่าปล่อยคนเดียวมาคนเดียวมันหมดได้นะ มันยี่ห้องอ่ะมันยี่ห้อง มันจะว่าถ้าปล่อยคน3 คนนี่จะก่อไม่หน่อยอ่ะ มันยี่ห้อง มันเป็นจะดอย ว่าปล่อยคนเดียวนี่หัวหายดอก 2 คนเพื่อนตาย ข้ามาคนเดียว หัวหาย ข้ามาคนเดียว2 คนกับตุ ตะกี้น้อง ตายนี่ ตะกี้น้องไหมมา3 คนกับตู้จะบอกเฮ้อ ม่วนเต้ม่วนด้วยไม่สนกันแน่กันเรากันอยู่ ม่วนแต่ อยู่บ้านฟังเนาะ 3น่ะ ครับแม่สม เจ้า ยินดีเนอะ สาธุ สาธุ ทุกคนเจ้า สาธุสาธุ เจอยาแม่ แม่สมวางเฮ้อกำขอบคุณ thank you thank ผู้ you ฟังโทรเข้ามาได้นะเจ้า โทรเข้ามาได้เลยเนอะ089 9 214 เจ้า 0135 จ้ะ โทรเข้ามาน่ะสถาญาติโยมถ้าโทรมาการุณาบอกชื่อตัวอย่างแม่สมเนี่ยเพิ่นบอกละสมแม่ข่าเฮาหูละแม่สมเฮาบอกคือไผเพิ่นชื่อแม่สม ก็ดู ตั้ง บอก คนนะ ฮะ ตั้งฝังว่าตั้งอย่างเจ้าจริงจาน่ะ ตั้งไหนก็เนี่ยไม่อายก็ ก็ จะจริงจา เจ้าจริงจา แม่จาดอยรอแม่จาสีเปง กะ โทรเข้ามาก็ได้เนอะแม่จานะจะจริงจา หัวเปิ้นจะมีบ้านลูกเปิ้นบ้าน ฮะ แม่ทอง อันกะญาติโยมไผจะโทรมาก็ได้ กล้วยทอง ไม่เลือกชั้นวันนะโทรเข้ามาเลยเดี๋ยวอาตมาจะรับให้ แต่ถ้าท่านอาจารย์ท่านมาหาป่นป่อนปอนก็เดี๋ยวจะฮึเจเดินมอยพนักงานรถไทยหูบก่อนเนี่ยเดินมอยก่อนเนี่ย วัดสารนะครับทำหมดแล้วขอบคุณเนอะเนี่ยประวัติน้ำจ่อยเปิ้นบอกว่าฉันน้ำหรือยังเรียบร้อยแล้วนะแม่แต่บ่เป็นหยังขอบคุณ
อนุโมทนา โอ้แม่ชี แม่ชีเนาะดิวว่าเล่นแม่บ่ได้เนาะว่าเอาม่วน ไปหน่อย ศรัทธาญาติโยมสาธุชนคนดี เปิ้นมาอยู่เหรอ ก็เดียวเปิ่นศรัทธาญาติโยมจะมาทำบุญก็ไปทางท่านมหาถ้าอาจารย์ท่านมหาสมชาติเนึกเดี๋ยวท่านอาจารย์ก็จะป่านปอนเฮ้อ เจ้า เอวังหนตุดีแลจะในวันนี้ก็อาจเป็นวัน ให้ ดี หน่อยไปหับเอาปอเปี้ยนะ ก็ เจ้า จะเตะทำก็ไว้ป่านปอนเนี่ยมาเดือนเนี่ยจะเตะทำก็ไว้ป่านปอนถ้าโอ้ศรัทธาญาติโยมโทรเข้ามาอ๋อเดี๋ยวเจริญปอนเจริญปอนโทรจากไหนเอาโทรจากตังใดโทรจากตังใดแม่ฮะเขาไม่ฟังเราเลยกับโจโลเนอะอันชนิดนี้นะอะไรไปกับโจโลเนอะมันพูดไม่ออกบอกไม่ถูก เจ้ากำเดียวปอเปี้ยจะมาถึงนะเจ้า โอ้ปอเปียะเนาะ เจ้าจากสันกำแพง สันกำแพง เจ้าแล้วก็ทับทิมกรอบมาถึงแล้วจากลำพูนนะเจ้า โอ้ทับทิมกรอบเนาะ เจ้า บักกอ บ่จ้อย ไม่ใช่ ก็ไปหัวทับทิมเขาเข้าใจว่าบักกอย ำปลาทับทิมกรอบ อ๋อสุมาตร เปิ้นจะมีปอเปียะวะเปิ้นว่านะตะกี้นี่เปิ้นขายอาหารดังเวียดนะเปิ้นขายอาหารสูตรเวียดนามเนาะ เจ้าอันนี้เปิ้นเอามาหอม เปิ้นเอามาหอม เจ้า สาธุอนุโมทามิ เจ้าร้าน โม นี้เปิ้น ไทย บอก บา ว่า บน ลำเนอะ โมไทยบาบนดำเฉาใบดังกินเหมยปูดังปูเดเห็นแมวกินปลายางเห็นแต่กลางปลาแขวแมวกินปลายางกลางปลาแขวเดินโชเชคำนำบอนขบอนกลางคาแดพอเรือหลงบิ่งนี่มาเครื่อโจมบิ่งอุรานปันเขาจีติดงอนโดมตึงไอทวนเนี่ยเจ้าแปรพาช้าคอยได้บ่ได้ เลยจะป่วยไม่หยานา วันนี้ปีใหม่ไหวได้วันนี้บ่เอาสูตรชายเมืองสิงห์มาปอนๆกันมีกะชายเมืองสิงห์มาเตะทำนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตเขาว่าให้โดนบะหินละเขาว่านะ โอ้ชอบนะชอบ เจริญปอน เจ้านมัสการเจ้าเนรลักษณ์ เอา อั จาก นี้โทรจากประพงสระปีเจ้า โอ้ พี่ตองส มาแล้ว วัสดีเจ้าพี่ตอง เจ้าสวัสดีน้องใหม่เลยเนอะ เจ้า เจ้าแฟนๆธรรมะคลายเครียดทุกๆคน อ้า เจ้า ว เจ้าทุกๆรูปเจ้า เอาขอบคุ น้อง ณ ฟังอยู่นะเจ้า ฟั เปิ ง ดวิทยุตัว โอ้เจ้า นั่งซักผ้าแล้วก็เปิดฟังวิทยุตัว โอ้ย ม่วนก็ เจ้า เสียดายบ่ได้บ่ได้ปากันเนาะ ไม่มาเอียวหรือไม่มาเอียวหรือ ไม่มาไปบัดได้เจ้า อ๋อ มันก้อย มันก่อย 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 มันปัจจัยก้อ มัน ย แบบนี้เนี่ยนับใช้ไฟอะเน็ต ฮะ มันไม่มีใครไปส่ง เออ ถ้ามีคนไปส่งนี่โอเคกับไปแน่นอน อันนี้มันมีใครไปส่ง เออบ่เป็นยังไม่เป็นยัง เจ้าฝากกำลังอกกำลังใจไปเฮือตัวเด้อ ขอบคุณเนอะ เป็นกำลังอกกำลังใจเฮือตัว ครับ เจ้า อ่า เจ้า อนุโมทนาบุญ เจ้า เจ้า
สำหรับอาหารการกินวันนี้ก็มีหลายอย่างนะเจ้า หน้ากะ มีลาบปลา โด เจ้า โด มียำไก่นะเจ้า มีส้มตำนะเจ้า มี โอ้ หม่าล่านะเจ้าหมา มา ล่า แล้วเนอะมาแล้วเนอะหญิงไทยหัวใจเพชร จ้าชัดเจนเด้อเน้นเด้อ ชัดเจนเนาะ หวานได้หวานว่าเน้นเน้น ฮะ นะลูกอ่ะมาหวานนี้ให้เข้าหัวมันด้วยเนี่ยกัน ให้หัวไปตัวเนาะ ถ้าคนอารมณ์ดีก็จะฟังแบบอารมณ์ดีไม่เพน ก็ซับแต่ว่าเขาเรา สนใจหวานว่าเน้นเด้อ ครับ กำลังจะเน้นชัดเจนดีเด้อ ครับ วันจันทร์ อนุโมทนา เจ้า แม่เพนคนสู้ชีวิตนะหญิงไทยหัวใจเพชรมาละ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินหมื่นดกเปิ้นเกิน100นะM150ไปเลยไม่มีลิมิตชีวิตเกิน100แต่เฮาฮึ่มแม่เพนเนี่ยไม่มีลิมิตชีวิตเกินหมื่นสู้ชีวิตนะ ตั้งวันนี้มันได้ยินเสียงตังเวียงป่าเป้าเนาะ เนาะ เวียงป่าเป้าโทร ได้ยิน มา แล้ว ฟังนะเจ้า ได้ยินแล้วก็โทรเข้ามาพ่องเนอ เจ้าลำปางได้ยินแล้วนะ ลำปางได้ยิน เจ้า เลี้ยว ลำพูนได้ยินแล้ว เชียงใหม่ได้ยินแล้ว เชียงใหม่กระจัดหลายสาย เจ้า 0892140135สถาญาติโยมได้ยินนะจะโทรเข้ามาอู้มาจ๋าเกาะน้องเจิญเจริญปอน เจ้า น่ากะนะห้องว่าละอันนั้นมันเป็นเจตนาของเปิ่นแล้วหรออันนั้นนะห้องว่าก่อนเนาะแต่ว่าเป็นวันเด็กแห่งชาติวันนี้เป็นวันคนใหญ่ แต่ว่าวันเด็กแห่งชาติเนี่ยไอ้นึกวันว่าไปเฮือนไอ้ป้อกับนาหนุ่ย ร้องเพลงวันเด็กสกรรมถ้ายกนี่มีรางวัลเฮ้ยล่ะ ไอ้ยะ แต่ว่านี่เป็นวันเด็กแห่งชาติไอ้เหรอถ้าปีกไปแห่งกรรม ฮะ ครับผม นั่นสวด ในมูล นั่น ส่งก็สวดแต่ยัง เพื่อจะไปสวดเพื่อจะขึ้น เจ้านิมนต์สวดนะเจ้าสวด อ๋อ เนาะ ไม่คิดสมัยอุปกรณ์ เจ้าก็ตอนนี้ถึงเวลาสวดแล้วนะเจ้านิมนต์พระทุกรูปที่มานะเจ้าเข้าไปที่ห้องทรงใหม่นะเจ้าเสร็จแล้วเขาก็จะมีจ้างฟ้อนมาฟ้อนนะเจ้าขอถวายความเคารพยังองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอกราบถวายความเคารพครูบาอาจารย์พระมหาเถระทุกรูปขอเจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านวันนี้เป็นโอกาสมงคลเป็นโจกเป็นใจญาติโยมศรัทธาแฟนครับแฟนรายการท่านผู้ฟังในรายการธรรมะทุกช่วงสถานี 104.50 วัดฝ่ายหินแห่งนี้ตำมภาพตนนี้ตุเจ้าเคสปุงน้อยป่าสางในรับผิดชอบในช่วงของรายการวาทธรรมกำยองวันเสาร์ 8-10 โมงและมีท่านพระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทวจังกรรมได้มาร่วมในพิธีทอดผ้าป่าตลอดจนถึงพระประพันธ์จันทธิโรตุปีแดงวันม่วงน้อยวันนี้จะได้ร่วมอนุโมทนาบุญผ้าป่าและอนุโมทนากับญาติโยมศรัทธาสาธุชนโยมพ่อโยมแม่กุคู่กุคนตอนนี้จะเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อที่จะได้เอาโจกเอาใจ
ให้กับโยมพ่อโยมแม่ท่านสาธุชนอันเป็นเนื้อนาบุญแห่งพระพุทธศาสนาทุกคนทุกท่านญาติโยมขยับเข้ามาทางในเนอขยับเข้ามาทางหน้าก็ได้ปรากฏทุกเจ้านี่ฉีดวัคซีนหมดญาติโยมทุกเจ้าฉีดวัคซีนเรียบร้อยฉีดวัคซีนแล้วถ้าโกทุกเจ้าครบวันนี้ถ้าโกทุกเจ้าแต่ครบนำมาเอาบุญเอากุศลหือเนอเจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชนที่ฟังตังบ้านติมได้มาลมกินลมตานงานทำบุญผ้าป่าวันนี้เจริญพรญาติโยมศรัทธาได้อารมณ์เง่งหูเอาจิตเอาใจรวมกันฟังรวมกันสดับรวมกันน้อมหับยังบุญกุศลตีครูบาอาจารย์จะได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในช่วงของพิธีทำบุญดอนผ้าป่าในวันนี้เนอะนั้นแล้วญาติโยมศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านไผตีใดมาร่วมในวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีถือว่าเป็นโอกาสมงคลสวัสดีปีใหม่สวัสดีวันเด็กญาติโยมเนอะเอาละตอนนี้ไปเราจะได้เข้าสู่พิธีการในการเจริญพระพุทธมนต์ตามแบบเบ้าล้านนาวันนี้เราจะมีตึงตุเจ้าละปูนตึงตุเจ้าเจงใหม่ละปูนเป็นไฟแดงเจงใหม่เป็นไฟน้ำเงินละปูนก็เจงใหม่ไผ่สวดดังหรือไผ่ยอดนักถือว่าชนะงานวันนี้เนอะโดยนักที่มีท่านอาจารย์ประสิทธิ์เป็นแม่ทัพวันนี้เราจะเอาบะเป้าละปูนมาตุ๊บบะเป้าเจียงใหม่สักกรรมเดี๋ยวนี้นะบะเป้าแกนไหนมันจะวานหรือกันเนอะญาติโยมศรัทธาทำเป้าแกนละปูนวานหรือเจียงใหม่ไปปูจาเอาไปกินได้ถ้าละปูนก้านเจียงใหม่เอาดึงมาย่ำซ้ำอ่ะ ว่าเล่นเนอญาติโยมเนออาละบัดนี้จากได้ประกอบพิธีอันเป็นมงคลมังกละจะได้เจริญพระพุทธมนต์เชิญญาติโยมที่อยู่ในพิธีในวัดไฟหินแห่งนี้และโยมพ่อโยมแม่ศรัทธาผู้ห้าฟังยังสถานีวิทยุ 104.50 ที่อยู่ที่บ้านเชิญร่วมอนุโมทนาบุญในโอกาสบัดนี้เรียนเชิญบาสิกาผู้มีอุปธรรมอุปถากในพระพุทธศาสนาได้เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเชิญโยมพ่อโยมแม่ญาติโยมอยู่ในพิธีนี้ตลอดจนถึงที่บ้านประนมมือเนอจากได้บูชาคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์คุณศีลคุณธรรมคุณภาวนาระลึกกึศใจปรารถนาเอาซึ่งบุญกุศลคุณงามความดีวันนี้ดังที่ทราบกันว่าตะวานี้เป็นวันละอ่อนเป็นวันเด็กวันนี้เป็นวันของญาติโยมคนเฒ่าคนแก่คนใหญ่คุณสวต่างหลายจะได้มาร่วมกินร่วมทานม่วนอกม่วนใจในโอกาสบัดนี้เชิญญาติโยมศรัทธากล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยเปล่งวาจาที่ญาติโยมศรัทธาจะได้ตั้งใจรำนึกกึศถึงคุณณโอกาสบัดนี้โดยพร้อมเพียงกันเนอเอเมนาสังการเรนะพุทธังอภิปูช
ยามะเอเมนาสังการนาธรรมังอภิปูชยามะเอเมนาสังการนาทังขังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามาสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิต่อไปเชิญญาติโยมกล่าวคำสมาทานเบญจศีลโดยพร้อมเพรียงกันเด้อมายังพันเตวิสุงราคณาทายาติสราเนนาสหปัญจศีลานิยาจามาทุติยมปีมายังพันเตวิสุงราคณาทายาติสราเนนาสหปัญจศีลานิยาจามาตาติยมปีมายังพันเตวิสุงทายาติสราเนนาสหปัญจศีลานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทัง
สมาธิยามิ อาตินนาตานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมระยะมัจจะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ โสลาเมระยะมาชาปมาปะทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย อันนี้พระสงฆ์จะได้เจริญพระพุทธมนต์ตามลำดับจัดโยมสงบจิตสงบใจน้อมเอาบุญกุศลณโอกาสบัดนี้ท่านใดสวดบทใดได้ก็สวดไปโดยเนิ่นเอาปรมีกุลเวปันเตปฏิภายาสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพะทุกขาวินาศายาปริตังโพธามังคลังวิปันติปฏิภายาสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพะพยาวินาศายาปริตังโพธามังคลังวิปันติปฏิภายาสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพะโรคาวินาศายาปริตังโพธามังคลังภลิตวนาเมตังสเมตาภทันตาอวิคิตาจิตตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจารูเปคิริสิการัตเทจันตริเควิมาเนทิเปรเทจะกาเมตารุวนาคาเนกามะวัตุมีเกเตอุมมาธาทโยจตุโลกปราชายมราชาอินโตเวสุวรรณราชาอริยเมตโยโพธิสัตวกาทโยอริยสาวกาจาพุทธุชนะกันรายานาจะสัมมาทิฏฐิเยวาพุทเทปสันนาธรรมเมปัสสนาสังเคปัสสนาพุทเทสัคารวาธรรมเมสัคารวาสังเคสัคารวาอิโตฐานะโตยะวัมปรัมปราอิมาสมิงสุจักวเรสุเทวตายังมุนิวราวจนังสาธโวโนสุรนันตุธรรมสวนาการโรอายัมปทันตาธรรมสวนาการโลอายัมปทันตาธรรมสวนาการโลอายัมปทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังจีเวตังยาวานิพพานังสารนังกัจฉามิธัมมังชีเวตังยาวานิพพานังสารนังมิสังฆังชีเวตังยาวานิพพานังสารนัง
ทุติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวานิปานังสารนังคัญฉามิทุติยัมปิธัมมังชีวิตังยาวานิปานังสารนังคัญฉามิทุติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวานิปานังสารนังคัญฉามิตติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวานิปานังสารนังคัญฉามิตติยัมปิธัมมังชีวิตังยาวานิปานังสารนังคัญฉามิตติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวานิปานังสารนังคัญฉามิพุทโธสัพพัญโยตายาโนธัมโมโลกุตโรวาโรสังโฆมัคคาภาลันโทจาอิเจตังรัตนาดายังตัสสะอานุภาเวนะสัพพันอันตรายาวินาสันตุโนนะโมเมสัมปัมพุทธานังทวติงสาวาราลังคโนตันทังกาโลมหาเวโรเมนังกาโลมหายาโสสารนังกาโลโลกายโตเดบังกาโลโชเตนดาโรกอนทันโยชันนาปะโมโคมังกาโลปุลิสาสะโพโสมาโนโสมาโนเทโรเรวัตโตระเตวัฏโนโสเพโตโคนาสัมปันโนหโนมาทัสสิชาโนตโมบานโทโมโลกาปะโชโตนารันโทวาราสารเทบันโทมดตาโลสันตาสาโรโสเมโทอาคาปุงคาโลโสชาโตสัมภาโลกาโคปิยาทัสเสนาราตะโพอันทันทัสเสกโรนิโกธัมมาทัสเสธัมโมโนโทเสทันโทอาสาโมโลเกเตโสจาวัตรตังวโรปุโสจาวารันโทปุนโทเวปัสสิจาโนปะโมเสเกสัมภาหิโตตัตถาเวสัมโพโสขันธายาโกกะโกสันโทสันทาวะโหโกนาคามโนรานัญชาโหกัสสะโพเสเรสัมปันโนโคตโมสังกายาปุงคาวอันทเวสติสังขันตาเอเมบุญธรรมเหตุเทกาการุณาคุณาสัมปันนาสัมภาโลกาเวโพเชตาเอเตทัสสะภาลาพุทธาอุนดามาอาคาโปกาลาเตเปสังฆาคุณาสุปิติเยอัมมาตังวันทังเอเตปุทธาติตาจัมมังกาลาหนติสัมปันธานทวิสติเมปุตเตหังวันตามิสัมปันธาเตสังญาเนนะสิเลนะกันเตเมตตาบาเลนะจันเตปิโนอนุรักขันโตอโรคัยเยนะสุเขนะจาอันทวิสันติเมปุนเทโยนะโรสารนังกาโดกัมปานิสันตาสาหัสสาเนโนกาติงโสนาคัจฉันติอันทเวปเดปุณณบาริตังนัสสะจโลกันสาวนเทภาวันตุสาบันทัสสะสานัมเปจโลกัญญาเทวารักขันตุสัมพันธาสันเทงอนตุโสเขสัมเพบาริวาเรหิอัตตโนอเนคาโสมานาสหัสสัมเพหิยาเตเพราชาโตวะโจระโตวะมโนสัพอ
อามาโนสะโตวาอาเคโตวาโอนทากะโตวาปิสาจันโตวาคานุกะโตวากันดากะโตวานาคันตันโตวาชนะปานาโรคันโตวาอาสันธรรมะโตวาอาสันเดนเทโตวาอาสัมปริสาโตอาจันดาหันเทอาสามิขาโกนาโคโคราอาหิเวเจกามันเนสัมปันเทเปอาจันดารัญจาสุขารามมาหิงสายังคาราคาสาเดนานาพยาโตวานานาโรคันโตวานานาโอปันนาวะโตวาอาราคังกันนันโตปันเนธานันโตปันทายาตาตากันดาสานันสาบารามิโยทัสสะโอปาบารามิโยทัสสะบารามาดาบารามิโยปัญจมหาปาลิจาทิโสจาริยาปัญเจมังปะเวกับภาวังกันติชันติงามพิเนคามานังปัฏฐานาจาริยัมปุนติบัลลังเกมาราวิจายังสัมปัญโยตยานาปันติเวทังนาวาโลโกตาราธัมเมติสัมเพปิเมพุทธากุณเดภวะเจตวเวสาริยติโสภาการันตาเรโสติยามารติงบาริตังการุณโตยัสสัมมานันตเดโรวิยาการุญญาจิตตังโอปันธรรมเปตวะโกนติสัตตาสหเสโสจักรวาเรโสเทวตายัสสนัมปติกานันเดยัญจเวสาเลยัมปุเรโรคามโนสันโทเพคาสัมพุนตันเตเวธัมปยังเขปามันดารันธรรมเบเสบาเรตันตัมปนามะเหยังกินเจเวตังเอนทาวาโหรังวาสักเขโสวายังรัตานังปานิตังนันโนสัมมังอันเทปขันเตนาเอนธรรมเปปนเทรันตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะโสวะเตหนโตขยังเวราคังอามาตังปานิตังยันทันชังขาสากายโมนิสัมมาหิโตนาเตนะธัมเมนะสัมมันเทกินเจธัมเมนัมเมรันตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันเตหนโตยัมพุทธาเศธโทบาริวันนาเยโตจิงสัมมาเนมานันตาเรกัญญามโหสัมมาเตนะเตนะสัมโมนาวิชันติธัมเมนัมเมรัตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะวันเดหนโตเยปุกาลานาสันตังปัสสันทาจันตาเรเอตานิโยคานิหนเตเตนะเกนายาสุขันตัสสะสาวกาเอเตโสตินานิมหัมพัลานิธัมมิสังเขระตานังบาเห็นเดนะสัจเจนะโสวันเดหนโตเยสุปโยธามานาสารันราเหนะเนกามิโนโคตสัสสะนัมเห็นเดมาเดบันดามาตังเวขายหาลานดามุทาเนโปเตงบุญชามพิธรรมเปสังเขลันดานังปานิตังเอเดนะสัจเจนะสุวันเดหนโตวาโรวารัญโยวาลานโหรัตนุตาโลธรรมวารังอาเทสเยธรรมเปพุทเทลันดานังปานิตังเอเดนะสัจเจนะสุวันเทหนโตกีนังโบราณังนาวังดันทิสัมภาวังวิรัตเจตายาติเกวะวัสสะวิงเตกินามิจาเวรุณาหิชันธาเนพันเตเทตายาถายัมปานิโปหิธัมเป
ลันตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะโสวันเตหนโตยานินาโบตานิสัมมาภมมานิวายานิวาอันตาลิเขตาถากาตังเทวมนุสสะโพเชตังบนทางนามัสโสวันเตหนโตยานิธรรมพุตตานิสัมมากาตานิภมมานิวายานิวาอันตาลิเขตาถากาตังเทวมนุสสะโพเชตังธัมมังนามัสสัมมาสุวัตเตหนโตยานิธรรมพุตตานิขันธานิภมมานิวายานิวาอันตาลิเขนาถาเทวมนุสสะโพเชตังสังฆังนามัสสัมมาสุวัตเตหนโตรัตนาสุตังจังโกสติสังฆันโตนัมมานังวิจัยโยตันถาวิริยัมปิติปัสสันติโพชังคาจันตันถาสัมมาโนเปกัมโพชังคาสันเตเตสัมพันธัสสินาโมนินาสัมมาทักันตามบาเวตามบาโหเลกัตถาเทยามิญญายานิมหานายาจัมโพนิยาเอเตนะสัจเชนะโสทิเตออนโตสัมปันทาเยกัสสมิงสัมปะเยนันโทโมกัลลานันจักกัสสะปังกิลาเนทิสวาโมจังเยสันตันเดสายเยเตจาตังอามินันทิตวะโลคาโมจิงสุตังคาเนเตนะวันเชนะโสทิเตหนโตสัพพตาเยกันธานัมมารัญชาปิเขรัญเยนะปิปิริโตจนทาเทพทัญเยวามบานาเบนดานาสานารังสัมโมนิตวาจาบาทาตัมหาวุธาเสพสัจจวันเชนะโสทิเตวันโตสัมปันธาบาหินาเตจาอาภาดาตินันนัมปิมาเหมัคคาหตากิเลสวาปัตตาโนปันติธรรมตังเอเตนะจวันเชนะโสทิเตวันโตสัมปันธามันดากุสาเลนะยันตังสันตังปันทังสัมเมจัสสังโฆโจจัสโสโจจัสสะมนโทอนาติมานิสันโดสะโกจัสโสบโรจาภากิโจจัสภูกาวติสันตินทาริโยสัมภามาลาภะโคเนหิเนเกหิสามิเทปันโตอนาสาวกเจเกจิปานาภูติตันทิตาสาวาทาวารวานาวาเสสานิคาวาเยวมันตาวามันชิมาราสกานุกาทุลาดิทาวาเยจาดิทาเยจาทุเรวาสันติอเวทุเรภูตาวาสัมภเวสิวาสัมเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาปารังนิโกเมนานาติมันเยทากันทาจินังกินจิพยาโรสานาปฏิกาสัญญานัญญามัญญาจารุกามิชัยยายันทานิยังปุตังอายุกะปุตตามนุรังเคเหวัมพิสัมภาพุเตโสมานัสสัมภาวะเยอัปาริมานังเมตตัญจากัสสมิมานัสสัมภาวะเยอัปาริมานังอุทังอันโทจติริยัญจาสัมภเวรังอาสาปตังเตทัญจารังนิสินโนวาสยาโนวายาวาตัสสะเวคันตัมเอตังสติงาทิทายาบรมมาเมตังเวหารังอิตัมมโหติตินจาโนปะคัมมศิลาวะนะสัมปันโนกัมเมโสเวนัยยังเขทังนาหิจันตุกัพพสยามปุนาเรติติการณิยามเมตตาสุตาพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาณวันตานิ
สัพพะเนอาหิเวเชกาสัตตาปะเทอุณนานามิสารโภโมกันตาเมราคากันตาเมปาริตาปฏิกัมมันโตโพตานิโสหังนะโมภะคะวะโตสันตันนังสัมมาสัมพุทธานันเตติเปโสอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขันโตโลกาวินโทอนุตปุริสันธรรมสารเทสันธาเทวามโนสานังพุทโธภะคะวะติภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอักขาลิโกเอหิปัสโหปันนายิโกปัจจตังเวทิตัมโพวินโยเยเตสุปะเตภะคะวะโตสาวกสังโฆโจปะเตปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญาปันเตภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิเจปะติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาติทังจัตตาริปุเรคาเนอันธัมปุเรสาโปคาลาเยสาภะคะวะโตสาวกอาโหนายโยปาโหนายโยทักเขนายโยอัญจาลิกรณีโยอนุตปุญญาเขตังโลกัสสาเตสัมมาภิเนเมตตาสาวกทันตังกริเมฆารังโอนเทตังโคราสาเสนามารังดานาทิธรรมเวเดนาเจตาวาโมเนนโทสัมภวะโตเตจายามังคลานิมาราเตเรกัมมาภิโยเจตังสัมภาระติงโคลัมลาวากัมมังคัมมันทันทายาขังขันเตสุนดันดาวิเทนาเชตาวาโมเนนโทสัสสะภวะโตเตจายามังคลานินาราคิริงคัญชาวรังหาวากิจักกัมมัสสเนวาโสดารุนันตังเมตัมโพเสกวิเทนาเชตาวาโมเนนโทตันเตภวะโตเตจายามังคลาเนโอคิตากะกัมมันเตหันทารุนันตังดาวันติโยชนะบาทังโกเลมาราวันตังเอเทปิสังกาตามโนเจตาวาชะสามภวะโตเตจายามังคลานิกะตวานากันธามุทารังเอวังคัมเพเนยาจินจายาโดนทาวาจานังจานาคายามาเชสันเตนะโสมาเวตินาเชตวาโมเนนโทตันเตชะสามภวะโตเตจายามังคลานิกัจจังวิหายามาเตสัจจกวาทาเกตุงวาทาปิโรปิตามานังอันเทอันตาโพตังปัญญาปเทลิโตเจตาวาโมเนนโทตันเตชะสาภวะโตเตจายามังคลานินันโทปันนันทามโพจังคังเวโพธังพุทเทนาเถราโพจักเขนาธรรมาปยันโตเอโทปัเทสาเวเดนาเจตาวาโมเนนโทสาภวะโตเตจายามังคลานิทุกขาเตเทโพชาเขนาสุตตาพรัมมังเวโสเตจุเตเมเตภากามิทานังญาณังคันเทนาวิเทนาเชตาวาสัสสะภวะโตเตจายามังคลานิตามปิโพธัญชัยยามังคลาอันทะโยวาจโนนินนานินเนสารเตมาตันเตตวานาเนกาเวเวตาเนจุปันดาวานิโมขังโสขังอาติขมายานโรสัพพัญโยพุทธารันตานังโอสานังโอนตมังวารังอิตังเดวามนุษย์พุทธเตเชนะส
โสทินานาสันโตปันทวาสัพเพทุกขาโอปัสสะเมนตุเตสักขะตวะธรรมาราตันดังโอสัทธัง โอตามังวาลัง ปริราหุปัสสะมาดังธัมมติเจนะโสตินานาสันโตปันทวาสัพเพพยาโวปัสสะเมนตุเตสักขะตวะสังฆา ลาตานัง โอสัทธังโอตมังวารังอาหุนายยังปะโหนายยังสังฆเตเจนะโสตินานาสันโต ปัตตวา สัมเพโรคาโวปัสสะเมนตุเต มัสสมิงมง คนจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันหอมรอบครอบทั่วอนาตาราชเสมานาเขเตสมันตาสตโยชนะสตาสหัสสหเนพุทธาชาลาบาริเขเตรักกันตัวสุรังคันโดยมัสมิงมงคลจักรวาล ทั้งแปด ทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วดังเจ็ดชั้นมาป้อง การ หอมล้อมรอบครอบทั่วอนาตาราชเสมานาเขเตสมันตาสตโยน จานา สตสหัสสานิธรรมาชาลาบาริเขเตรัก การ ตัวสุรังคันโดยมัสมิงมงคลจักรวาลดังแปดทิศประสิทธิ เท จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกัน นอม ล้อมรอบครอบทั่วอนาตาราชเสมานาเขเตสมันตาสตโย จานาสตา สหัสสานิปัจเจกาพุทธาชาลาปริเขเตรัก การ ตัวสุรังคันตัวอิมัสสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิ ธิ จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกัน นอม ล้อมรอบครอบทั่วอนาตาราชเสมานาเขเตสมันตาสตโยชนะ สตา สหัสสานิสังฆาชาลาปริเขเตรักขันโตสุรักขันโต วัมพุทธังสา ลันดานังดังสังขันจามิขโวพยัมวาชัมปิตันตังวาโลมาหังโสวาโสนาเหสันติเด สัตตา สุเขนาราคันโตปุถาสันติการังโตวังเดหิตวังราคิโตสันโตโมโตสัมปะปะเยนะจัสสัมปะโรคาวินิพสัมภาสันตามภวังจิตโตสัมภเวรามาติกันโตเนโพโตยะโตวังภวะสัมปิติโยวิวัจจันโต สัพพะโรโค วินาศโตมาเตมวะตันตารายโยสุขิติคายโยของภวะอัมพิวาตนาเสนิสานิจังโวธาม โนจันตารโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง กัปปัตตา จะนิทุกขาพยาปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาอนโตสัมเพปิปานิโนเอตาวาตาจะอัม เมหิ สัมปันตังบุญญาสัมปันตังสัมเพเทวานุโมทันโตสัมปะสัมปันติ เสติยา ทานังทานทันโตสัต
ยาสีลังรักขันโตสัมปนาภวนาภิรัตตาโหนโตกัจฉันโตเทวตาพุทธาพลังวันตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชรักขังวันทานิสัพพโสมังคลังสัมพุทโตสัมพุทโธเทปะทุตตโมพุทธมังคลังมังคัมสัมปะทุกขาปะมนจาเรดัมโมมังคลังสัมพุทโธกัมเพโรอานุงธัมมะมังคลังมังคัมมาสัพพะพยาปะมนจาเรสังโฆมังคลังสัมพุทโธทักเยนะโยอานุตตโรสังฆมังคลังมังสัพพะโรคาปะมนจาเรสาธุสาธุสาธุบัดนี้กันเจริญพระพุทธมนต์ของครูบาอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยไปด้วยดีเนอร์อนุโมทนาหับปอนหับบุญหับกุศลโอกาสบัดนี้ญาติโยมศรัทธาตึงใดวาดฝายหินของเฮาตลอดจนถึงตีฟังอยู่ตั้งบ้านได้หับปอนได้หับพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอันเป็นติบอันเป็นมงคลมีหูติบตาติบเนอมีจิตใจอันเป็นมงคลเป็นบุญเป็นกุศลกำเนิดตุนโตของญาติโยมศรัทธาสาธุชนเอาโอกาสบัดนี้เนอบัดนี้จะได้กล่าวคำถวายสังฆทานถวายแก่ครูบาอาจารย์เอาโอกาสบัดนี้เชิญญาติโยมศรัทธาสาธุชนเปล่งวาจาพร้อมจิตพร้อมใจเน่าโอกาสบัดนี้เนอญาติโยมเนอว่านะโมพร้อมกัน3จบ3ครั้งเป็นภาษาไทยเนอนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตภัตตานิสัปปริวารานิภิกขุสังฆสาโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆหิมานิภัตตานิสัปปริวารานิปฏิคันหาโตอัมหากังทีครตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งภัตตาหารและกัปปิยพานพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แก่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับซึ่งภัตตาหารและกัปปิยพานพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพระเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความเจริญแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทินสาธุเอาเรียนเชิญโยมได้ถวายปัจจัยแด่กันประพุทธเป็นเบื้องต้นแล้วก็จะได้น้อมถวายพระสงฆ์ตามลำดับเนอญาติโยมเนอ
ถวายพระพุทธเป็นที่เรียบร้อยยมถวายเจถวายท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์เนอเจนี่ถึงไปกู้งานแต่หันมาแต่ก็เจอยู่หันเนาะ โมทนาเนออย่าชมเนอนี่เป็นงานเนื้อนาบุญงานอบอุ่นกายสบายจิตสบายใจร่วมกันกินร่วมกันตาเนอญาติโยมเนอเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาญาติโยมที่อยู่ที่นี่และอยู่ที่บ้านฮับอนุโมทนาด้วยกันเนอตอนนี้ไปก่อนแต่จะฮับอนุโมทนาจะได้กราบรัตนาท่านพระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทวัดจังกำอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนได้อนุโมทนาบุญและพระสงฆ์ทั้งนั้นจะได้ปั่นพรเป็นภาษาบาลีณบัดนี้ ก็ขอถวายความเคารพในท่านอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจท่านผู้เป็นเจ้าอาวาสท่านผู้เป็นอำนวยการสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาคลื่น 104.50 ที่นี่ท่านอาจารย์สมชาติและครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกตนที่มีอายุพรรษาเสมอและก็มีพรรษาน้อยกว่าณที่นี้แต่ก็ขอความสุขความเจริญในธรรมะอันเป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแก่ท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านและญาติโยมสาธุชนที่อยู่ในบริเวณที่นี่วันนี้ก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาที่ท่านทั้งหลายทั้งที่ได้มาและบ่ได้มาร่วมงานทำบุญพระป่าของคุณโยมพิสมัยและกัลยาณมิตรตลอดจนสมณวิสัยท่านครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกตนที่ได้ร่วมกันมาทั้งที่มาแล้วก็ดีกำลังจะมาก็ดียังบ่ได้มาเตื้อก็ดีในส่วนของเก้ากับผมอาตมาภาพก็ได้ร่วมญาติโยมที่อยู่ทางบ้านอาจจะฟังอยู่เปิ้นหอมสตางค์มาคนละ100-200ก็เอามารวบรวมถวายหลวงพ่อท่านพระครูสมุไปแล้ว 3,000 บาทสาธุโดยกันเนื้อทางบ้านนะที่เปิ้นหอมกันมาอาตมาภาพก็ได้หอมไปเปิ้นไปเมื่อวันที่30ทุกปีจะถวายปีละ 10,000 เพราะว่าจัดรายการวิทยุก็เปิ้นมา1 ปีก็มี1 เตื้อก็จัดรายการที่วัดขอเมตตาเพิ่นไปตั้งเครื่องถ่ายสดที่วัดจังกำเมื่อวันที่29-30ก็ปัจจัยละเล็กละน้อยอาจจะเป็นช่วยขยับครับเคลื่อนบางสิ่งบางอย่างคือมันผ่านวิกฤตไปเป็นช่วงปีหนึ่งเขาก็มี1 ครั้งส่วนสถานีก็คุณโยมพิสมัยทราบว่าปกติเพิ่นจัดที่บ้านเนาะปีนี้ก็โดยมาจัดที่นี่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเขาจัดมันถึงมีการร่วมกันขึ้นสีขาวอันหมายมีท่านพระครูอภิวัตรท่านนาวิกรมก็คงจะได้มาร่วมสมทบหลวงพ่อในวังก็จะมาภาคบ่ายอาตมาภาพก็มาช่วงเจ้าเสร็จจากที่นี่ก็คงจะไม่ได้ร่วมภาคบ่ายเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีสมณกิจเหมือนกันหมดนะและขออนุโมทนากับคุณโยมดาบตำรวจวิวัฒน์จรูนโรจน์คุณโยมมุกดาจรูนโรจน์คุณโยมธนิตจรูนโรจน์ร่วมถวายพระใจที่พระเจ้าพระสงฆ์จำเริญพระพุทธมนต์นี้แห่มรูปละ500 บาทอนุโมทนาไว้ณที่นี้ก็เดี๋ยวก็จะแจกจ่ายแยกกันไปเนาะวันนี้ในนามของพระเจ้าพระสงฆ์ที่จัดรายการทางวิทยุตลอดปีหลายปีที่ผ่านมาก็มีอันใดอันหนึ่งก็เอาพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณที่ญาติโยมได้รับไปตะกี้แบบฉบับของละปูนเนาะลำปางโดยอยู่ด้วยกันเนี่ยทางนี้ทางนั้นก็เอาสิ่งต่างๆเหล่านี้คือเป็นชัดแก้วพิดานคำคลี่มุงบังคดไขว่คดแกว่งเอาญาติโยมที่อยู่ทางบ้านที่ได้ฟังแล้วก็สนับสนุนขึ้น104ก็ดีบ่เท่าแต่นั้นขึ้น96ก็เหมือนกันที่ฟังกันอยู่ก็ขออนุโมทนาทุกสิ่งทุกอย่างทุกบาททุกสตางค์ที่ได้รวบรวมกันมานี่ก็ถือว่าได้ช่วยกันประคับประคองคือสถานีเอาอยู่กันได้ค่าไฟเดือนละ 35,000 กว่าบาทก็เป็นที่น่าหันใจเหมือนกับวัดพระพุทธบาทตากผ้าก็เดือน 35,000 เหมือนกันวัดน้อยๆอย่างอาตมาภาพนี่ก็แก้ก็เดือน 3,500 เหมือนกันค่าไฟเป็นปัจจัยที่ปัจจัยหลัก
ถ้าบ่มีฟืนบ่มีไฟมันใช้โคมใช้ตะเกียงเนาะจำเป็นจะต้องมีค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตก็วันนี้ถือว่าเราได้ร่วมด้วยช่วยกันนะคนละเล็กคนละน้อยเราก็ได้ตั้งอยู่ในหลักแห่งสารานิยธรรม6ข้อที่4ว่าอาสาธารณโภคีนะแบ่งปันลาภที่ได้มานิดหน่อยก็ถือว่าเป็นปัจจัยราภที่เราได้มาถ้าเราบ่เสียสละมันก็ถึงมีกลุ่มมีก้อนมีคณะเกิดขึ้นเราเสียสละมันก็ย่อมจะมีสิ่งละอันพละน้อยเป็นรูปเป็นร่างเป็นโครงสร้างขึ้นมาเพราะฉะนั้นในนามของประธานสงฆ์ณภาคเจ้านี้ก็ขอญาติโยมทั้งอกตั้งใจหยาดน้ำกรวดน้ำเป็นประโยชน์สารณโอกาสบัดนี้ยะถาวาริวหาปูราภริปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมินจันตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามะนิโชติละโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเทคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังรัตนัตยานุภาเวนรัตนาตยเตชะสาธุกโรภกายาเวราโสกาสันตุจปันตวาอเนกาอันตรายาเมเวนัสสันตุจัสเสสะโตชัยยสิทธิธานังลาภังโสทิภาคยังสุขังภาลังสิริอายุจวันโนจะโพโพเดจยสวาสัตวาสาจะอายุจะเชวเสนเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัมปเทวตาสัพพะโพธานุภาเวนัสธาโสทิภวันตุเตภวตุสัมภมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพันหัมมานุภาเวนัสธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆาโนภาเวนัสธาโสทิภวันตุเตสาธุสาธุสาธุอนุโมทนาญาติโยมเนอหยาดน้ำเบิดเฮาก็ไปหยาดหลังจากตอดผ้าป่าแล้วเนาะญาติโยมเนอตอนนี้เตี้ยงพอดีตัวเจ้ากั้นเข้าไฟหินเนอะญาติโยมเอ้ย บักการหงทานมีปัดเลอะก็เดี๋ยวเขาจะห่อปิกละปูนเดี๋ยวเขาจะห่อปิกละปูนทำสัก10 ห่อเนอะญาติโยมเนอะครับตอนนี้พระสงฆ์จะได้ฉันเพลดังบนนะครับเนอะญาติโยมก็เซาะว่าหากินนะโคเทลเนอะญาติโยมเนอะเจิญพิธีกรโฆษกนอกจากรายการได้อู้จ่าต่อไปเนอะ
ในช่วงต่อไปก็จะเป็นการลำฟ้อนนะครับนะฮะคุณกำลังฟังเสียงด้วยและภาพด้วยผ่านออกอากาศทาง FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์จังหวัดเชียงใหม่รวมไปถึงในช่อง YouTube นะครับของวัดไฟหินนะฮะก็ชมด้วยทั่วโลกเครือข่ายนะทั้งประเทศไทยแล้วก็ในเครือพระพุทธศาสนารวมถึงที่สหรัฐอเมริกานะท่านพระอาจารย์พระครูสมุวิศวัตรวรกิโจท่านก็ทำการถ่ายทอดเสมอนะฮะเดี๋ยวหลังจากที่ครูบาอาจารย์นั้นขึ้นฉันภัตตาหารเพลเป็นที่เรียบร้อยก็ขอเชิญศรัทธานะฮะสะดวกลงทานไหนเล่นเลยฮะครับผมอ๋อขึ้นไปแล้วครับนะฮะขึ้นนะครับผมอ๋อแจกแล้วครับนะฮะเจ้านะฮะขอเชิญนะฮะก็หลายๆท่านสาธุครับนะครับนะขอเชิญครูบาอาจารย์นะครับนิมนต์ฉันด้านบนนะครับนะฮะครับคุณแม่ครับผมนะฮะขอบพระคุณนะฮะวันนี้พระป่ากับ นี่ฮะธรรมะคลายเครียดของพี่พิสมัยนะฮะขอเชิญนะฮะส่วนผมเองก็อยู่ใกล้ๆกันฮะเดอะเฮียนนะครับครับผมอาสาธุครับนะฮะครับผมอันนี้ของพระครับอันนี้ขนมฟูฮะ น้ำตาลฟูกดได้ครับของพระ อ๋อของตู้เจ้านะครับอันนี้ของตู้เจ้าอันนี้ของตู้เจ้านะฮะ นะฮะได้ครับนี่ฮะคุณแม่นะฮะก็ขอเชิญฮะเดี๋ยวเริ่มฟ้อนแล้วนะฮะไม่ดูฟ้อนก่อนเลยฮะ
จบลงไปแล้วนะครับเป็นการฟ้อนที่สวยงามมากนะฮะวันนี้กับพระป่านะครับนะฮะช่างฟ้อนยังมีความต้องการซองพระป่าเพิ่มเติมใช่ไหมฮะไม่ใช่ครับผมขอบพระคุณนะฮะสำหรับโรงทานวันนี้มากมายนะครับที่มาร่วมบุญกันในช่วงของธรรมะคลายเครียด1 ปี1 ครั้งนะครับนะฮะแต่ว่าก็จะทำบ่อยๆนะครับวันนี้ศรัทธาหลายๆท่านเข้ามาแล้วก็ขอบคุณบรรดาอสมนะครับอสมนะฮะของสุเทพนะฮะของเทศบาลสุเทพนะฮะแล้วก็แม่หลวงจันตาวันนี้ก็มาช่วยอำนวยความสะดวกนะฮะแล้วก็ยังมีอีกหลายๆท่านเลยทีเดียวที่ไม่ได้กล่าวถึงขอบพระคุณมากๆครับนะฮะวัดฝายหินนะฮะเป็นอีกที่หนึ่งที่เป็นสถานีในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาออกอากาศผ่าน FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์นะครับนะฮะในวันนี้ทุกช่วงรายการธรรมะที่ครูบาอาจารย์นั้นร่วมกันจัดวันนี้ก็มาเกือบครึ่งนะฮะก็มารวมกันที่ตรงนี้นะฮะก็มีความยินดีครับนะฮะที่มีส่วนในส่วนของธรรมะคลายเครียดเหมือนกับเป็นจุดศูนย์กลางนะฮะที่ให้หลายๆท่านนั้นได้มารวมกันนะครับรวมถึงพี่น้องชาวบ้านฝายหินนะฮะท่านใดไม่รู้จักนะว่าบ้านฝายหินอยู่ตรงไหนวัดฝายหินอยู่ตรงไหนเนี่ยฮะถ้ามาถึงที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วท่านมาที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ท่านหาหอนาฬิกาให้เจอเมื่อหาหอนาฬิกาเจอแล้วท่านมองเลยว่าดอยสุเทพอยู่ตรงไหนท่านเดินมาถนนเส้นนั้นนะฮะสุดถนนเขาเรียกว่าประตูฝายหินนะฮะเมื่อพ้นประตูนั้นมาก็จะเป็นธรรมสถานมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วก็จะเป็นวัดฝายหินนะฮะหมู่บ้านชาวบ้านก็จะอยู่ในระแวกนั้นทั้งหมดนะฮะจะบอกว่าบ้านฝายหินนั้นถือว่าเป็นหมู่บ้านปิดนะฮะถ้าไม่จงใจมาหรือว่าไม่หลงมาเนี่ยนะฮะมาไม่ได้เพราะมันผ่านไม่ได้นะฮะแม้ชื่อถนนที่จะมาบ้านฝายหินชื่อถนนสุเทพนะครับแต่มันไม่ถึงดอยสุเทพแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนนั้นนะฮะถนนเส้นนี้เป็นถนนที่ชาวบ้านหรือว่าชาวเชียงใหม่ใช้เดินขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพก็ต้องผ่านหน้าวัดฝายหินนี่แหละครับนะเดินขึ้นไปเส้นทางธรรมชาติผ่านวัดผาลาดแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะจนถึงโค้งขุนกันเขาจะไปเปลี่ยนเสื้อนะฮะเปลี่ยนชุดกันเป็นชุดขาวตรงนั้นก่อนที่จะขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพนี่ฮะถือว่าวัดฝายหินก็เป็นอีกหนึ่งวัดที่มีความเก่าแก่โดยมีท่านครูบาโสภาหรือว่าพระอภัยสารทสังฆปาโมกซึ่งเป็นสังฆราชาหรือว่าเป็นพระสังฆราชรูปแรกของเมืองเหนือนะที่ปกครองทั้งฝ่ายพระธรรมยุทธ์แล้วก็ฝ่ายมหานิกายนะเป็นรูปแรกและเป็นรูปเดียวในประเทศไทยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งมิตินะฮะที่วัดนี้นะครับเรามีสังฆราชารูปแรกของนครเชียงใหม่นะฮะก็หลายๆคนชอบมาขอพรนะฮะถ้าขอหวยไม่ค่อยจะโดนแต่ถ้าขอเรื่องการศึกษาเรื่องปัญญาท่านให้นะฮะที่นี่นะหลายๆคนก็จะมาขอบารมีของครูบาท่านในเรื่องของการศึกษานะฮะในเรื่องของงานหน้าที่การงานอย่างนี้ฮะหรือว่าค้าขายแต่ถ้าหวยไม่ได้ฮะไม่ได้ฮะนะเพราะว่าท่านเป็นสายพระนิพพานเป็นมหานิกายสายพระนิพพานนะครับนะเป็นฝ่ายปฏิบัตินะนี่คือวัดฝายหินกู่ท่านเป็นกู่สีทองอยู่ด้านวิหารนะครับนะฮะก็อยู่ทางทิศตะวันออกนะฮะก็สามารถที่จะกราบได้นะก็จะมีทุกช่วงของเดือนเมษายนวันที่20นะครับก็จะมีการส่งน้ำพระธาตุนะครับทั้งครูบาอาจารย์มากมายทั่วจังหวัดเชียงใหม่รวมไปถึงศรัทธาสาธุชนก็จะมาขึ้นมานะฮะในการส่งน้ำนะครับพระธาตุนะฮะนี่ก็พูดถึงในเรื่องของความเก่าแก่ของวัดฝายหินนี่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของวัดป่าแดงนะฮะเพราะว่าสมัยก่อนเนี้ยเนื้อที่เดียวกันทั้งหมด200 ไร่นะฮะถือว่าเยอะมากแต่ด้วยปัจจุบันนี้ด้วยสภาวะการเปลี่ยนไปทางการขอพื้นที่บ้างนี่นู่นนั่นนะฮะวัดฝายหินก็จะเหลือพื้นที่อยู่เพียงไม่กี่ไร่นะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเราอยู่กันด้วยความสงบทั้งชาวบ้านนะฮะชาวบ้านฝายหินเองนะฮะก็จะอยู่กันแบบสงบนะฮะไม่ค่อยมีอะไรแต่ถ้ามีอะไรกระเริกหรือว่ากระทึกเราจะรู้แล้วว่าอันเนี้ยเป็นคนแปลกหน้าที่เข้ามานะฮะดังนั้นเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างจะปลอดภัย
นะถึง 90% ด้วยกันนะครับก็นี่คือบ้านฝายหินใครมาไม่ถูกหาโรงเรียนเชิงดอยฮะนะครับหรือว่าสวนอาหารกาแลพอมาถึงตรง4แยกนั้นเดี๋ยวก็เจอนะครับสถานี FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นสถานีที่เผยแผ่ธรรมะโดยเฉพาะนะฮะก็จะแบ่งเป็นพาร์ทๆไปทั้งในส่วนของธรรมะด้วยในเรื่องของความบันเทิงด้วยนะครับอย่างรายการของธรรมะคลายเครียดก็จัดอยู่ในธรรมะวาไรตี้นะฮะที่จะให้มีหลายๆท่านโฟนอินเข้ามาแล้วก็พูดคุยกันมากมายครับแต่ว่าก็ยังมีอีกหลายๆอันยังมีเพลงในส่วนของเพลงคำเมืองนะฮะมีภาษาเมืองภาษาถิ่นรวมไปถึงภาษาชาติพันธุ์นะฮะรวมไปถึงรายการเกษตรนะฮะก็มีหมดเลยแม้แต่หมอความก็มีเพราะฉะนั้นเป็นวิทยุสาธารณะที่ครบวงจรนะครับนะฮะก็เป็นปกตินะฮะออกอากาศทุกวันเลย24ชั่วโมงจริงๆแล้ว24ชั่วโมงแต่ว่าจะหาคนมาจัดช่วงตี 3 ถึงตี 5นี่ก็กระไรอยู่นะฮะอันนั้นคือคนไม่ชอบนอนกลางวันนะฮะขออภัยคนไม่ชอบนอนกลางคืนนะฮะก็จะมาจัดในช่วงเวลาตรงนั้นนะครับก็โมทนาสาธุนะครับกับทุกท่านศรัทธาสาธุชนรวมไปถึงแฟนรายการของธรรมะคลายเครียดนะครับวันนี้พระอาจารย์สมัครไม่เห็นเลยพระอาจารย์สมัครหายเลยนะท่านฉันอยู่ด้านบนนะครับหลายๆท่านก็ชอบฟังพระอาจารย์สมัครในการที่พูดคุยธรรมะนะฮะแต่ถ้าเป็นการส่วนตัวเนี่ยฮะท่านจะใช้คำเดียวฮะเสมอกับพระอาจารย์สมัครคำว่าฮะอะไรนะฮะ เสียงท่านเบามากนะครับก็ผมคนหนึ่งที่ใช้กับท่านฮะอีกรอบagain Pete นะฮะพระอาจารย์ก็จะเมตตาเสมอนะครับพระอาจารย์สมัครท่านน่ารักครับเวลาใครคุยด้วยท่านจะยิ้มก่อนเลยได้ยินไม่ได้ยินรู้จักไม่รู้จักท่านอาศัยรอยยิ้มพิฆาตโยมนะฮะเมตตาเสมอละลายหัวใจนะก็โมทนาสาธุครับผมครับผมแฟนรายการของธรรมะคลายเครียดนะฮะของอาจารย์สมัครโอ้สาธุสถานีนี้ด้วยโมทนาสาธุเจอแฟนพันธ์แท้เขาแล้วฮะพระอาจารย์นะฮะโอ้ยสู้ไม่ได้เลยเรานะฮะพระอาจารย์ท่านอดทนมากผมจัดบ้างไม่จัดบ้างพระอาจารย์จัดทุกวันพระอาจารย์สมัครนะฮะมีเรื่องทุกเรื่องได้พูดคุยได้เสมอนะฮะก็เรียกว่าเรียกอีกคนนึงปุจฉาอีกคนนึงวิสัชนาฮะพี่พิสมัยก็โฟนอินเข้ามานะพระอาจารย์สมัครก็โต้ตอบกลับไปสนุกฮะสนุกเป็นอะไรที่ฉีกแนวของสถานีวิทยุทั่วประเทศนะครับก็หาที่นี่แหละวัดฝายหินนะครับมันมีทุกรสนะฮะอรรถรสของธรรมะคลายเครียดชื่อบอกอยู่แล้วฮะธรรมะคลายเครียดฟังแล้วเครียดนี่หมุนเลยนะฮะ แต่ส่วนใหญ่ไม่เครียดนะครับไม่เครียดนะฮะอย่างวันนี้ตอนนี้ก็ไม่เครียดนะฮะคุยกันปากมันเลยฮะตอนนี้ก็ไม่เป็นไรฮะนะฮะมีทุกโรงครับวันนี้โรงทานเราเยอะมากนะฮะทั้งชมรมต่างๆนะฮะก็มาออกกันทั้งของหมู่บ้านเองนะฮะของศรัทธาทั้งหลายด้วยนะฮะโอ้ตามห้างร้านก็มานะครับคือที่นี่เราปิดทองหลังพระไม่ค่อยปิดชื่อกันฮะโรงทานไม่มีชื่อ นะฮะเป็นอันรู้กันคือบุญก็คือบุญฮะบุญคือความสุขความเจริญนี่แหละฮะนะครับแล้วที่นี่เองก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นอีกหนึ่งที่ที่พระอาจารย์ภัสกรภูรัตโนนั้นอดีตผู้อำนวยการธรรมสถานมาเชียงใหม่นั้นซึ่งเพิ่งมรณภาพไปนะฮะนะก็ได้อยู่ที่นี่ด้วยเช่นกันนะครับเพิ่งจะเผาสรีระสังขารท่านไปนะฮะแล้วก็กระดูกท่านก็แปรสภาพก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องหมายที่ยืนยันนะครับว่าวัดฝายหินเป็นส่วนของการปฏิบัติด้วยแล้วก็เผยแผ่ธรรมะนะฮะเพราะฉะนั้นหลายคนอาจจะมองว่าต้องปฏิบัติเคร่งครัดหรือเปล่ากระดูกจึงแปรสภาพเป็นพระธาตุอย่างหลวงพี่ภัสกรนะฮะท่านก็เทศทุกวันเทศทุกที่นะแต่ส่วนใหญ่ออกทั้งเมืองภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานนี่หลวงพี่ท่านจะดังมากนะครับนะฮะก็ตอนนี้ก็ยังมีครูบาอาจารย์ขึ้นมาทดแทนนะครับนะเพราะว่าที่นี่เน้นในเรื่องของปฏิบัติแล้วก็ปรึกษาในเรื่องของจิตใจเพราะว่าธรรมะคลายเครียดเนี่ยพระอาจารย์สมัครเนี่ยชอบนะฮะหลายคนโยมหลายคนมีปัญหาทางธรรมก็จะมาหาอาจารย์สมัครเสมอนะฮะหลายส่วนนะครับนะฮะตั้งแต่พระครูปริยัติยานุสา
ตาร์แล้วครับ อ๋อนี่นะฮะนี่ฮะอาจารย์สวัยก็ยังอยู่นะท่านยังไม่ไปไหนนะฮะ แต่ว่าพระอาจารย์รอเดินทางนะฮะไปอังกฤษไปไอร์แลนด์ครับไปไอร์แลนด์นะครับตอนนี้ท่านก็พำนักอยู่นะครับที่กรุงเทพก็ปฏิบัติธรรมนั่นแหละฮะทำศาสนกิจของสงฆ์อยู่เช่นกันก็เรียกว่าช่วยกันนะครับในเรื่องของการเผยแพร่ธรรมะนี่คือเรียกว่าลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้านะครับไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ก็เผยแพร่ได้จริงๆคฤหัสถ์เราก็เผยแพร่ได้นะครับนะฮะทุกๆอย่างนะฮะอย่างหลายๆรายการณตรงนี้ก็ช่วยกันนะฮะทั้งอาจารย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ให้ความรู้นี่ฮะ104.50ถือว่าเป็นสถานีที่ครบเครื่องนะฮะธรรมะวาไรตี้จริงๆนี่ฮะส่วนรายการผมค่อนข้างจะไม่ค่อยมีสาระฮะ เดอะเฮียนมันหนักไปทางจิตวิญญาณ นะฮะแล้วก็มีบ้างฮะส่วนใหญ่ธรรมะแต่ผมเป็นในส่วนของสายของหลวงปู่มั่นซะมากกว่าก็จะเอามาพูดคุยกันนะฮะวันนี้ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศให้กับพี่พิสมัยนิดนึงนะครับเพราะว่ายังคงทำการถ่ายทอดสดอยู่นะฮะทาง FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์นะฮะก็ต้องบอกว่าจริงวัดไฟหินเนี่ยเดี๋ยวจะมีอยู่เรื่อยๆในเรื่องของผ้าป่านะฮะเพราะว่าทางสถานีวิทยุเองเนี่ยตอนนี้แม้ว่าชื่อ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์แต่ยังคงมีสถานีโทรทัศน์ด้วยเพราะว่าที่นี่เราทำส่งรายการนะฮะให้กับทาง DDTV ก็คือในส่วนของเคเบิลทีวีของพระพุทธศาสนาเช่นกันนะออกอากาศที่วัดดวงแขนะครับที่หัวลำโพงนะฮะตอนนี้นะเป็นช่วงที่กำลังเซตตัวกันใหม่นะเพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดแล้วฮะนะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ต้องบอกว่ายังขาดอุปกรณ์อีกพอสมควรท่านพระอาจารย์สมุวิสุวัตนั้นท่านก็เรียกว่าอยากจะเปลี่ยนแต่ว่าพอจะเปลี่ยนเสร็จปุ๊บค่าไฟมาลัดทอนปัจจัยไปก็เลยเปลี่ยนเครื่องไม้เครื่องมือไม่ได้ท่านใดที่พอเมตตานะฮะในอนาคตนะครับก็เดี๋ยวก็ช่วยๆกันแหละครับเพราะว่าการเผยแผ่ธรรมะพระพุทธศาสนาไม่เคยปฏิเสธในเรื่องของดอกเบี้ยทางธรรมนะฮะอะไรก็ตามที่ผลิตออกไปแล้วก็มีส่วนกระจายในเรื่องของโยมได้รับฟังแล้วก็ขัดเกลานะฮะอันนั้นคุณได้หัวคิวบุญเสมอเหมือนโรงทานนะผมจะบอกเสมอว่าถ้าอยากทานของดีให้ไปโรงทานเพราะโรงทานไม่ค่อยเอาของเหลือมาฮะเอาแต่ของดีๆคัดแต่ของดีๆมานะเพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นเขาเรียกว่ามันเป็นแบงค์ฮะบุญแบงค์นะเป็นบุญแบงค์เป็นกุศลที่เราสะสมเอาไว้มีผลกับตัวเราแล้วก็ผู้ที่ได้รับด้วยเช่นกันทั้งหมดทั้งมวลนั้นทำไมคนจึงชอบออกโรงทานกันมันเป็นเรื่องแบบนี้แหละฮะนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้ปฏิเสธไม่ได้อย่างน้อยหากคิดว่าชาติภพไม่มีจริงณตอนนี้เราก็ได้ทานนะหมายถึงว่าเราได้ร่วมกันบริจาคนะครับในส่วนของทานตรงนี้มีความสบายใจมีความปิติยินดีนะฮะโอ้ราศีพระครูออกเลยฮะหลวงพี่หนุ่ม นะฮะเดี๋ยวก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งฮะให้รับประทานอาหารกันให้เสร็จ นะฮะก็ขอบพระคุณนะฮะวัดไฟหินมาไม่ยากนะครับแต่ก็มาไม่ง่ายนะถ้าเดิน นะบันได64ขั้นนี่เล่นเอาขาสั่นผมเพิ่งจะกลับมาจากถ้ำนาคีกับถ้ำนาคานี่โอ้โหผมว่าไม่เมื่อยเท่าขึ้นวัดไฟหิน นะฮะใช้ความขันติสูงเพราะว่าเราค่อยๆเดินขึ้นนะครับนี่ฮะจังหวัดเชียงใหม่เรามาว่าต่อในเรื่องของทานนะครับเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยสงสัยเด็กรุ่นใหม่ก็พยายามจะใส่บาตรนะฮะล่าสุดนี้มีหลวงพี่วัดไฟหินนะฮะบิณฑบาตตอนเช้าแล้ววัยรุ่นนักศึกษาเนี่ยไม่เคยใส่บาตรเลยอยากจะใส่บาตรก็ปรากฏว่าพอใส่เสร็จรู้สึกเสียดายของดึงของจากบาตรพระขึ้นมา1ชิ้น ผมก็งงเอ๊ะมันยังไงอันนั้นน่ะไม่เท่าไหร่นะฮะมีประเภทที่ไม่ได้นอนข้ามคืนนะฮะแล้วก็มึนๆนำถวายฮะเป็นเบียร์กระป๋อง คำถามคือพระท่านรับได้ไหมนะฮะก็คือใส่บาตรมีนะฮะหลวงพี่รูปหนึ่งไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเดี๋ยวท่านตกใจ นะฮะ
ก็คือโยมเมามาเลยอยากจะแหมอยากจะมีในชาติภพหน้าเลยไปซื้อเบียร์กระป๋องมาใส่บาตรนะฮะหลวงพี่ท่านก็รับแล้วก็ท่านก็สละคืนนะฮะไม่เป็นไรโยมนะฮะถือว่ารับแล้วเอาคืนไปนะฮะจริงๆแล้วถามว่าพระนั้นสามารถเบี่ยงบาตรนั้นได้ไหมก็ตามเหตุปัจจัยแต่จริงๆแล้วไม่ค่อยมีฮะที่พระจะเบี่ยงบาตรแล้วก็ถ้าโยมกล่าวนิมนต์แล้วพระไม่รับนิมนต์ก็อาบัตินะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับยังไงพระท่านก็ต้องรับบาตรแหละฮะเพราะว่าถือว่าเป็นทานแต่ว่ารับไว้ต่อหรือว่าจะสละออกก็อันนี้แล้วแต่ท่านนะฮะมีเยอะเลยฮะสมัยนี้เด็กๆวัยรุ่นนะครับ นะฮะก็ยังมีคำถามว่าประเภทที่เด็กๆที่เป็นบุคคลข้ามเพศนะฮะแต่งเป็นผู้หญิงทั้งที่เป็นชายนะแต่เป็นหญิงเวลาใส่บาตรนั้นนะครับหรือว่าประเคนของพระต้องใช้ผ้ารับประเคนไหมเป็นปัญหาฮะเป็นปัญหาถูกไหมฮะตกลงว่าชายหรือหญิงสุดท้ายแล้วเพื่อความปลอดภัยพระท่านก็จะเอาผ้ารับประเคนเอาออกมานี่ฮะเยอะครับเยอะนะฮะล่าสุดมีพระรูปหนึ่งนะฮะเคร่งครัดพระวินัยอย่างดีทราบใช่ไหมฮะว่าพระห้ามวิ่งล่าสุดที่พระท่านโดนหมาไล่กัดนะครับที่เป็นข่าวครับท่านไม่ได้วิ่งนะฮะท่านยอมให้ถูกจีวรถูกหมาเนี่ยนะฮะแล้วโอ้โหมันเป็นพันธุ์ดุซะด้วยนะครับพิษบูฮะนะฮะมันกัดซะจีวรลุยเลยแต่ท่านก็พยายามเดินเลี่ยงๆนะฮะแม้จีวรจะขาดฝาบาทจะตกนะครับแต่ท่านไม่วิ่งนะฮะนั่นคือสุดยอดเลยฮะอันนั้นโอ้ผมเห็นภาพปุ๊บกราบเลยนะฮะถือว่าเป็นผู้ที่ถือพระวินัยสุดยอดนะครับเอาละฮะก็ห้องน้ำนู่นเลยฮะนี่ฮะนะฮะเปิ้ลถามถึงทอยเลทฮะศาลาก็มีฮะทอยเลทมีเยอะฮะมี 3-4 ห้องนะฮะเบียดกันนะฮะครับผมตรงเนี้ยนักครับตรงนู้นไม่นักฮะภาษาเหนือนักไปไว้เยอะนะครับนะฮะครับผมตอนนี้พยายามเข้าแถวใบหวยฮะ44นะฮะแต่ถ้า88ตรงนี้ไม่เก็บเสียงนะฮะไป88ด้านหลังนะฮะแต่ถ้า48ตรงนี้เลยฮะด้านหลังด้านนู้นนะฮะครับผมไปเรื่อยๆนะครับนะฮะค่อยๆฮะค่อยๆนะฮะ FM 104.50 คุณกำลังฟังการถ่ายทอดสัญญาณเสียงอยู่นะฮะที่วัดฝายหินจังหวัดเชียงใหม่นะก็ออกอากาศเป็นประจำทุกช่วงรายการนะครับพระอาจารย์พระครูสมุทรวิศวัตรวรกิโจท่านเป็นผู้อำนวยการเป็นผู้อำนวยการของ FM 104.50 นี่คือสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมนะฮะก็ออกอากาศเป็นประจำครับผมครับผมครับผมท่านดาบตรีวิวัฒน์นะครับร่วมบุญมานะฮะพอดีว่ามีโครงการอิ่มบุญอุ่นกายน้องนะฮะครับผมท่านสาธุครับนะฮะท่านร่วมบุญมานะตรงนี้นะครับทุกปีสถานี FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์เนี่ยนะครับก็จะนำเอาทั้งปัจจัยที่เป็นทุนการศึกษารวมไปถึงข้าวของเนี่ยนะฮะนำไปให้เหล่าโรงเรียนที่มีความทุรกันดารนะครับปีนี้เช่นกันฮะในวันที่ 21 22 23นะครับในนามของสถานีวิทยุ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์นะครับก็ให้ผมนะครับซึ่งเป็นผู้ที่เรียกบุญตลอดเวลาเราทำกิจกรรมตัวนี้มาเป็นปีที่ 14นะฮะตั้งแต่เปิดสถานีมาเลยนะครับในนามของเดอะเฮียนนะฮะก็ผมในนามของดีเจเลียวนะครับก็จะเป็นสะพานบุญเสมอนะฮะ21 22 23นี้ที่โรงเรียนบ้านห้วยปูเลยแล้วก็โรงเรียนดอย30,000นะครับที่หนึ่งอยู่ที่อำเภอเมืองนะฮะแล้วก็บ้านห้วยปูลิงนะฮะแต่ชื่อบ้านโรงเรียนห้วยปูเลยส่วนอีกอันนี้คือแม่ฮ่องสอนส่วนอีกที่หนึ่งจะเป็นที่เรียกว่าอยู่ในส่วนของเชียงดาวนะครับนะเมืองคองครับผมโอ้สาธุครับครับผมนู่นฮะพี่สมัยตรงนั้นเลยฮะอยู่ตรงนั้นมอบได้เลยใช่ตรงนู้นโยมถือมือฮะสำหรับผู้ที่จะร่วมบุญพระป่านะครับ
นะฮะส่วนของผมมันเป็นสิ่งของนะฮะก็เป็นประจำนะฮะเพราะว่าน้ำไฟเข้าไม่ถึงเฉพาะโรงเรียนที่น้ำไฟเข้าไม่ถึงโรงเรียนไหนที่มีไฟเข้าถึงวัดฝายหินไม่ไป FM 104.50 ไม่ไปนะฮะคืออันนี้ผมต้องบอกก่อนว่ามันเป็นกิจกรรมของสถานีวิทยุนะฮะเพราะว่าเป็นปณิธานของพระอาจารย์วิศวัตรนะฮะที่ท่านเป็นผู้อำนวยการเนี่ยนะบอกว่าในเมื่อศรัทธาทำเราเยอะแล้วนะครับอะไรที่เราช่วยเหลือศรัทธาได้เราก็ช่วยพระอาจารย์จึงโฟกัสไปที่กลุ่มเด็กๆนะฮะที่เรียกว่าต้องได้รับการดูแลนะเป็นพลังต่อไปของชาตินะแล้วก็ต่อพระพุทธศาสนาท่านก็เลยมองว่าโรงเรียนที่แร้นแค้นอีกมากมายรวมถึงชาวบ้านที่ขาดแคลนจริงๆอย่างบ้านที่ไปเนี่ยฮะแต่ละพื้นที่เนี่ยรายได้ถัวเฉลี่ยประชากรต่อปีผมใช้ต่อปีนะครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยบ้านจอลือนั้นคุณภาพชีวิตเขารายได้ประชากรต่อปีต่อครัวเรือนแค่ 8,000 บาทต่อปีนะฮะ 8,000 บาทนะฮะอย่างเราเนี่ยแค่เงินเดือนสมมุติว่าเงินเดือน 12,000เรารายได้แค่เดือนเดียวมากกว่าเขาทั้งปีเพราะฉะนั้นอย่างเนี้ยที่เราไปร่วมตรงนี้ฮะพระอาจารย์ท่านก็จะจัดกิจกรรมแบบนี้โดยให้ผมเป็นแม่งานเสมอทุกปีปีนี้ก็เช่นกันนะครับ21 22 23ตอนนี้ของเนี่ยที่ศรัทธาส่งมาค่อนข้างจะเยอะมากนะฮะก็ถือว่าอาจจะก็คงจะปิดรับแล้วฮะนะหลังจากนี้ก็รอแค่สิ่งของที่ศรัทธานั้นได้ส่งมาจากทั่วทุกสารทิศนะครับก็เป็นแฟนๆรายการของทุกเรียกว่าทุกส่วนของทุกรายการของที่ FM 104.5 นะฮะก็นำมาให้ที่ธรรมสถานมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับเอาละฮะยังคงดำเนินรายการอยู่เรื่อยๆก็คุยกันไปนะฮะเพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์ยังไงก็หยุดนะฮะนอกจากท่านชอบฟังเพลงแต่ถ้าท่านไม่ชอบฟังเพลงท่านจะฟังเรื่องผีก็ไม่ออกกลางวัน นะฮะผมคุยเรื่องทานแล้วกันในเรื่องของชาติภพดีกว่าเพราะว่าการทำบุญเนี่ยหรือว่าการเข้าวัดแน่นอนที่สุดทุกคนจะพูดถึงในเรื่องของบุญกุศลบุญคือความสุขความเจริญฮะนั่นหมายถึงอะไรนั่นหมายถึงว่าเราเชื่อว่าเมื่อเราตายลงบุญนั้นจะส่งผลให้กับเราเมื่อเราถอดตัวเรียกว่าจิตมันออกจากร่างไปแล้วซึ่งครั้งหนึ่งผมเคยอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นก็คือตายไปชั่วคราวนะฮะเราก็เลยรับรู้ว่าบางอย่างเนี่ยมันจากที่ไม่เคยเชื่อเพราะผมทำรายการผีมาก่อนทำรายการทีวีเลยฮะช่องดังๆเนี่ยนะฮะกลางๆสีเลยเนี่ยนะฮะก็เคยทำมาแล้วอันนั้นเนี่ยคือเราไม่เชื่อแต่เราทำเพราะว่าเราจินตนาการแล้วก็ใช้วิธีการหลอกชาวบ้านจนวันหนึ่งเนี่ยเรากล้ามเนื้อหัวใจตายฉับพลันแล้วมันออกไปจริงๆถึงตรงนั้นนะรับรู้ฮะว่าอ๋อกูเจอแล้ว ตั้งแต่นั้นมานะฮะก็เลยพยายามจะให้ทุกคนได้รับรู้ว่าเฮ้ยเรื่องบุญเรื่องทานนะทำเถอะนะฮะแม้ว่าหลายๆคนคิดว่าชาติภพไม่มีจริงนะฮะทำไปเถอะอย่างน้อยเราก็มีความสุขกายสบายใจเพราะในเมื่อมันมีวันนี้ตามหลักสมดุลโลกนะฮะในเมื่อมันมีวันนี้สัปดาห์หน้าก็คืออนาคตมันต้องมีสัปดาห์หน้านะฮะวันนี้เราหวังถูกหวยซื้อหวยวันนี้วันที่16นะฮะเราก็หวังจะถูกหวยถูกไหมฮะนั่นคืออนาคตแน่นอนที่สุดทุกอย่างจึงต้องมีอดีตในเมื่อมีชาตินี้มันต้องมีชาติหน้าถูกไหมฮะเพราะเราทำบุญเพื่อหวังชาติหน้างั้นแสดงว่ามันต้องมีอดีตชาติเพราะฉะนั้นทั้ง3ภพจึงต่อเนื่องกันดังนั้นบางคนบอกว่าทำบุญไม่ขึ้นทำบุญแล้วเอ๊ะทำไมมันไม่ส่งผลสักทีไม่ใช่นั่นคือเพราะว่ากรรมที่เรามีอยู่ทุกวันนี้คือกรรมจากชาติภพที่แล้วมาเสวยพร้อมกันกับการทำบุญในชาตินี้ดังนั้นในเมื่อการทำบุญในชาตินี้เราจะลบล้างกรรมได้ยังไงพระพุทธเจ้านั้นยังไม่สามารถในเรื่องของละลายบุพกรรมของแต่ละคนได้ดังนั้นกรรมนั้นพระพุทธองค์จึงบอกว่าถ้าอยากจะให้กรรมนั้นมันทุเลาจงสร้างกรรมที่เป็นกรรมดีและยิ่งใหญ่กว่ากรรมที่เราเคยสร้างดังนั้นกรรมที่มันจะมาถึงนั้นเขาเรียกว่ามันจะลดเพชเชอร์ลงก็คือจากหนักจะเป็นเบาแต่ไม่ใช่ไม่รับฮะฆ่าคน1คนทำสังฆทาน1กระป๋องไม่คุ้มฮะดังนั้นในเรื่องของศีลทั้ง5นะฮะที่พระพุทธเจ้านั้นท่านบอกเอาไว้เป็นศีลที่ถ้าปฏิบัติได้แล้วมีความเจริญ
แน่นอนที่สุดนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อสุดท้ายอย่าไปผิดนะฮะข้อสุดท้ายก็คือสุราเมรยะเพราะสุราเมื่อเมาปุ๊บผิดทั้ง4ข้อได้ง่ายมากนะฮะกลายเป็นคนขี้คุยเห็นช้างเท่าหมดโอ้โหนะฮะช้างกูก็ต่อยได้พอเข้าไปหาช้างจริงโดนช้างกระทืบบาดเจ็บเห็นไหมฮะนี่คือข้อมูสาเพราะว่าเหล้าเข้าปากทั้งหมดทั้งมวลมันมีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องนะฮะหลายๆท่านมีข้อสงสัยชาติภพมีจริงไหมถ้าท่านเคยฟังเรื่องของหูตั้งหมานะฮะที่มีความรู้แล้วบอกว่าตัวเองในอดีตชาติเคยเป็นทหารเรือท่านจะรู้ว่าชาติภพมีจริงนะฮะพิมพาวดีครั้งหนึ่งเคยเป็นลูกในอดีตชาตินั้นปัจจุบันเกิดใหม่แล้วก็เป็นเด็กคนหนึ่งแล้วก็เอาของนั้นไปเยี่ยมพ่อในอดีตชาติจึงรับรู้ว่าชาติภพนั้นมีจริงทั้งหมดทั้งมวลมันมีหลักฐานฮะแม้กระทั่งยายเขียวนั้นชาติก่อนเป็นคนติดเงินร้านค้าแค่5 บาทตายปุ๊บเกิดปั๊บเป็นวัวทันทีเพราะมันมีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องอะไรที่เรียกว่าเร็วกว่าแสงมีอย่างเดียวฮะคือจิตนะฮะตามหลักของทฤษฎีสัมพันธภาพของไอน์สไตน์บอกว่าอะไรที่เร็วกว่าแสงนั้นนะฮะเวลานั้นจะยืดออกนะครับเพราะฉะนั้นตัวจิตนั้นเมื่อตายลงปุ๊บเวลาแห่งการเดินทางนั้นแม้ว่า5 นาทีมันจะเหมือนเป็นวันนะครับเราจะมีความรู้สึกว่าเป็นวันนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นดังนั้นอะไรที่เร็วกว่าแสงเวลาจะยืดออกแม่เขียวเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นเป็นเรื่องจริงนะฮะเพราะว่าแม่เขียวไปเข้าฝันลูกแล้วปรากฏว่าลูกลงทดสอบแล้วก็เรียกวัวตัวนั้นมาหานะฮะลูกจึงต้องเอาเงินทั้งหมดนั้นไปจ่ายที่แม่ค้านะฮะที่ติดไว้นั่นคือ5 บาทนะฮะและแม่ค้าก็ท้าว่าถ้าสมมุติว่าวัวตัวนี้เป็นแม่เขียวมาเกิดจริงถ้าเรียกแล้วเดินตามจนกลับบ้านได้ยกให้เลยไม่คิดเงินสุดท้ายแม่เขียวเดินตามกลับบ้านจริงๆฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเช่นเดียวกับนักศึกษาคนหนึ่งที่รักหมาปานชีวิตจิตใจเรียกเป็นลูกนะฮะวันหนึ่งพาลูกก็คือสุนัขเนี่ยนั่งรถข้างๆไปแล้วก็ป้อนนมนะฮะปรากฏว่ามองไม่เห็นรถข้างหน้าจอดอยู่นะฮะรถเข้าไปทิ่มปั้งสุดท้ายตายฮะตายทั้งหมาตายทั้งคนวิญญาณก็คือดวงจิตเนี่ยของลูกไปเข้าแม่บอกว่าตอนนี้ลูกมาเกิดแล้วนะเฮ้ยตายไม่ถึง4 วันมาเกิดแล้วเหรอนะฮะปรากฏว่าแม่ก็เลยไปพิสูจน์ฮะไปนั่งตรงศาลาพักผู้โดยสารแล้วก็ลองเรียกดูปรากฏว่ามีลูกหมาตัวหนึ่งเดินขึ้นมาลักษณะเหมือนลูกมากนะฮะจึงเป็นเช่นนั้นนะฮะจึงได้รู้ว่านี่คือลูกนะฮะวิญญาณลูกไปเข้าร่างของสุนัขที่กำลังจะเกิดอยู่ณขณะนั้นเพราะอะไรก็เพราะว่าจิตไปผูกกับสุนัขมากเกินไปนะฮะรักเป็นลูกเป็นลูกทุกอย่างเพราะจิตไปผูกกับเดรัจฉานโดยไม่มีพระนะฮะหรือว่าพระเรียกว่าพระพุทธคุณเป็นหลักปรากฏนะฮะก็เลยทำให้วิญญาณนั้นจึงไปเกิดเป็นสุนัขนั่นเองเดี๋ยวผมขึ้นไมค์ก่อนนะฮะตอนนี้เดี๋ยวเข้าสู่เพราะว่าตัวผมเองยังไม่ได้ทานข้าวสาธุครับอาจารย์ถวายไม่ให้โอเคจ้าโยใจโจกจังมโสภาเลิกมหาโพธิ์ยิ่งแล้วลาภะจงมดลตานตั้งหลายโส
ยิงด้วยลาภาวันพองโสภาเลิศล้วนหันเจริญหริพลใจน้อยสุดเตปมหาธาตุเจ้าเจดีย์พระนางจามเทวีโลกไว้พระรอดละปูนมาพิบาลกล่าวขออยู่ด้วยสวันสดี กินข้าวแล้วใหม่เสียงมันพอให้ออกเด้อเนอญาติโยมเนอกัดแหนมเนือง ไฟหินเป็นเหล่งแหนมเนืองว่ะละปูนป่าช้างมันเค็มกินแหนมเนืองเสียงเป็นสองถอยธรรมโมสังโฆมันลำไปอ่ะ พัดไทยอยู่ตั้งหลังผมจะได้กินสักกล่องแล้วเดี๋ยวเนี่ยเปิดมาแป้งหืออ่ะกาแฟยินดีจันไรเนออ๋อมันเจ็ดเหลือเนาะมันเสงเนาะมาไกลๆเราหาควางดีกะ โกมันเสงเนาะโมทนาเนอเวลาโกมันมาเสงเนี่ยเอามายัดเถอะตูเจ้าอ้าวญาติโยมศรัทธาทั้งหลายเสียงตุเจ้าท่านทั้งหลายได้ฟังอยู่ที่นี่ตลอดจนถึงอยู่ที่บ้านคงจะคุ้นหูดูคุ้นตาปิ่นบางท่านบางคนก็ได้ยินกระเสียงเนาะบางท่านบางคนก็อ๋อเสียงตุเจ้านี่ยังเท่าบะอีนี่30อยู่เนอตุเจ้านี่นะตมาพาพระสมุกฤตนิธิทัศน์เจ้าวาดวัดสปุงน้อยอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนข้ามน้ำปิงมาอิงไฟหินญาติโยมศรัทธาทั้งหลายพร้อมกับทูปีแดงม่วงน้อยซิตี้ลำพูนเหมือนกันนี่วันนี้มาโดยจิตโดยใจจุมยินโดยจิตโดยใจตีมีความตั้งใจจะมาพบมาปะมาอู่มาจ๋ามากำแขนมาแงนพ่อนากับบรรดาโยมป่อโยมแม่ศรัทธาเฮาต่างหลายในพิธีทอดผ้าป่าวันนี้เป็นกรณีพิเศษญาติโยมศรัทธาสาธุชนต่างหลายหลังจากชันเพลเรียบร้อยท่านอาจารย์นบรครูสมโวิสุวัตปนว่าขอให้ตุเจ้าสองตนนี้พบปะญาติโยมกำเนิดตุเจ้าเคตุเจ้าแดงสปุงน้อยม่วงน้อยญาติโยมศรัทธาจะได้พอได้ก่อยได้หู้จักหลายตนหลายองค์หลายท่านหลายคนญาติโยมศรัทธาก็หันหน้าค่าตาในเฟซพ่องฟังวิทยุพ่องอนุโมทนาเนอตามภาพกับตุปีแดงนี้จัดรายการประจำวาทธรรมกำยองทุกเช้าวันเสาร์หลังจากเคารพธงชาติ8 โมงถึง 10 โมงญาติโยมเนอ8 โมงถึง 10 โมงแต่ตะวันนี่มันค่อยแก่ลำไปคอมมันงองเงมันอุบิเหตุไหมคอมมันผีบ้ามันก็เลยมาได้จัดสกรรมเจเฮ้ยวันนี้ก็เลยมาจูคำตี้
ดีอกดีใจเนอญาติโยมศรัทธาเนอมาพบมาปะมาอู้มาจากกันทนทนาปราศัยกันวันนี้จะมาใจเวลาอู้กับญาติโยมศรัทธาสักกรรมหนึ่งสักกรรมหนึ่งแต่ว่าคงจะบ่ได้ถึงอยู่ในช่วงเวลาตอดผ้าป่าเนาะก็จะต้องขอโตปิกวัดก่อนเนอจะต้องขอโตก็เดี๋ยวหลังจากที่อู่กันเรียบร้อยพร้อมกับตุปีแดงมาโดยกันจะได้อู่ห้องกับญาติโยมศรัทธาเนอนิมนต์ตัวแดงตักตายเนอเพิ่นห้องว่าตูเจ้าป่าท้องโกไปไหนก็กูกันแต่ตูแดงแต่ตูแดงนี่เท่าหรือตูเคนะอย่าโยมไปว่าอันกัน60ป่าอย่างตูเคนี่30แม่ชีจินพานีอ้าวมาแล้วยินดีนะยินดีต้อนรับอ้าวตูแดงทักทายแนะนำโตหน่อยล่ะคือกับญาติโยมศรัทธาที่อยู่ฝ่ายหินกับตั้งบ้านได้ฟังกันก็แนะนำกันไปแล้วเนาะก็อู่ภาษายองเนอะขออนุญาตอู่ภาษายองฟังหู้เลิงกันอยู่เนาะหู้อยู่เนาะยองเหมือนกันเนาะอีแม่อยู่บ้านไหนเกิดป่าสร้างมาอยู่เจียงใหม่ละยองเหมือนกันเนาะยองจอกปอกยองจอกปอกก็ไปลืมนะศรัทธาญาติโยมกำลังอกกำลังใจกันยินดีตอนรับกับโยมแม่ชีเนาะโอ้วันนี้เป็นบุญได้มาปะกันแฮม บุญนำพาเป็นวานะสาธุสาธุบุญรักษาเนอะไปยังกวงมาแล้วเนาะนี่แหละเปิ้นห้องว่าสายบุญเนาะไปไหนก็ปะกันเป็นวางอายันตนะของการตีเฮาทำบุญบ่าว่าบุญอย่างก็ตามก่อนสายบุญตัวกันศีลเหมือนกันเต่ากันเนี่ยไปไหนก็จะปะจะปบกันนี่แหละเป็นห้องว่าอยู่ในสายบุญมากับบุญเนาะก็ไปลืมฝากกันไว้ตัวเนื้อสระญาติโยมทั้งหลายกับรายการวาทธรรมกำยองของตุเจ้ายอง2 ตนตุเจ้ายองป่าสร้างตุปีเควัดสปุงน้อยตุปีแดงวัดโมงน้อยก็ทุกๆวันเสาร์ตั้งแต่เวลา8 โมงจนถึง10 โมงโดยประมาณเฮาก็มาอู่มามาตักมาตายเป็นรายการสดเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายโทรไปอู่กันได้เนอะไผมีอย่างโทรไปอู่ไปกันได้แต่ว่ามีข้อแม่ว่าห้ามโทรไปยืมสตังค์ตุเจ้าก็อิดเหมือนกันเนอะตุเจ้าก็อิดประเดี๋ยวนี้กูเตอร์นี่ก็โรงเรียนเปิดนี่เขายังไปสอนหล่ออ่อนไปเป็นภาวิยากรไปอบรมหล่ออ่อนใดบัดเดียวโดนสั่งปิดปุ่นวันที่14บุญเปิดที่ละปูนนะก็เลยอดแต่ก็ไปได้ขาดรายได้ไปก็ตอนนี้ก็อย่างว่านอกศรัทธาญาติโยมทั้งหลายระวังเน้อระวังโตกันต้อยไปไหนมาไหนก็จะไปลืมอาวุธติดเน้อติดโตกันเน้ออาวุธข้างกายของเฮาก็คือแมสแล้วก็กอฮอเนาะก็เอาติดเน้อติดโตไปโกได้แต่ว่าจะไประแวงล่ำจะไประวาดระแวงเกินไปก่อนเฮาระแวงเกินไปก็ไม่ต้องไปไหนอยู่กับบ้านกงกเงี้ยอยู่บ้านก็กายเหมือนกันขนาดตู้เจ้าอยู่กับวัดนี่ก็กายเหมือนกันเนอะจะไปทางใดเขาก็ต้องพยายามเซฟหรือว่ารักษาร่างกายของเขาไว้ตัวเนาะอะไรอะไรอย่างประโลมทำบุญกฐานี้เนาะหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลคือประกาศเนาะสาธุสาธุก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านพระครูโพสิทธิ์ปริยัติยาพรเจ้าคณะตำบลดอยสุเทพเขต1นะ
เปิ้นได้โลมบุญมากับทางสถานีของเฮาก็ขออนุโมทนาบุญกุศลในครั้งนี้โดยเนอวัดป่าหลวงพ่อเปิ้นอยู่วัดป่าแดงมหาวิหารเนาะก็ลมทำบุญมาอนุโมทนาสาธุการโดยเนอเอาไปแจกมาเลยครับอ๋อสาธุ เวลาฝนตกในเปิ้นว่ามันตกบ่โทฟ้านะเปิ้นว่านะ แม่ชีเปิ้นว่าฝนตกบ่โทฟ้านี่มันบ่ดีนะอ๋อโชว์กะอ๋อมาหลอกก็อยาก เอามาโชว์บ่ได้เนี่ยจุตูเจ้าบ่ดีนะเพิ่นว่าเป็นบาปเด้อ อ๋อเปิ้นเอามาหือครูบาเคเปิ้นเจอมือกัน แม่ชีเปิ้นพอแล้วนี่เปิ้นเอาละอ่อนไปโบสถ์ที่วัดสปุงน้อยประเดี๋ยวยังอยู่เนอะยังอยู่เป็นบุญเป็นกุศลเปิ้นนะเปิ้นเอาละอ่อนจากอย่างก็กัลยาเนาะถึง4-5 ตนไปวัดตีไปโบสถ์ตีสปุงน้อยโบสถ์เฮนประเดี๋ยวยังอยู่ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลของเปิ้นที่เปิ้นจักจุงเอาคนธรรมดาสามัญละอ่อนบานๆเนี่ยเอาไปฝึกตนเอาไปโบสถ์เอาไปทำเฮนอยู่ในตีวัดสปุงน้อยก็เป็นเนิ่นนาบุญแล้วก็เป็นบุญกุศลของเปิ้นแต่เฮาแย่หน่อยเดียวมาแล้ววะ อันนี้ถวายแต้วะนะ อนุโมทนาบุญตัวเนอะช่างภาพประจำตัวBM ไปทางใดเห็นนะ BM มาถ่ายรูปเพื่อแม่เปิ้นหน่อยวะเบียร์เนาะ BM เป็น สาธุบุญรักษานะบุญรักษาอนุโมทนาบุญกับแม่ชีจันพานีอู่ทองจินพานีตัวแดงนี่ฮะแต่ไล่เป็นรับวัดบกน้อยปัตตปั๊บโอ้ทกโอ้พิษอยู่ฮะอย่าเปิ้นเมายาน่ะเปิ้งเป็นว่าคุณเท่าได้บ่ยอมเนอะกันอู่คนเท่าเปิ้นว่าอายุเหลือน้อยญาติโยมจะทาวันนี้ตุเจ้าจะขออู่2 เวอร์ชั่นตึง3นี่เด้อเนาะตึงไทยตึงยองตึงอู่กำเมืองอู่มดเด้อเนาะวันนี้รวม3 เวอร์ชั่นไหนๆก็มาเตือนก็เอาครบวงจรเลยแม่นเนาะญาติโยมจะทาตีอยู่ใต้บ้านฟังอยู่ที่บ้านพองกาอยู่ในวัดไฟหินพองกาในไลฟ์สดการในเฟซใน YouTube หมูทุบมาอย่างต่างหลายญาติโยมศรัทธาช่วงนี้ก็ปิ้นโชงของการระมัดระวังเนาะแพร่ระบาดของโรคโควิดเดี๋ยวนี้เพิ่มมาอีก1 สายก็คือโอมิครอนนะครับหรือว่าโอมิครอนปิ้นเวอร์ชั่นตีรุนแรงค่อนข้างที่จะรุนแรงตั้งละปูนก็อย่างดูแดงว่าเปิดมีการสั่งปิดโรงเรียนปิดโรงเรียนเปิดวันที่14เนาะเปิดวันที่14ดังนั้นแล้วพี่น้องศรัทธาจะไปทางใดก็ระวัดระวังเนอะโดยความปิ้นโหงปิ้นใยจากตุเจ้าป่าช้างละปูนพี่น้องศรัทธาหลายท่านหลายคนเปิ้นก็เต็มอกเต็มใจเต็มกายมากินมาตานมาตอดผ้าป่าวันนี้เนอะขอบอกขอบใจขออนุโมทนาในกุศลผลบุญของพี่น้องศรัทธาต่างหลายจะได้ประกาศโมทนารายจือเจ้าภาพใช่รายจือผู้ที่มาลมกินลมตาเนอะขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวของพ่อเมฆแม่มาลีพุงขาวเนาะอยู่อำเภอแม่อ่อนและนายสุภชาตินายสุภชัยรวมทำบุญกับสถานีวัดไฟหินของเฮา200 บาทขออนุโมทนาสาธุตัวเนอโมทนาเนอกับศรัทธาญาติโยมไผจะให้จะหอมจะรวมทำบุญก็เจิญเนอเจิญได้เลยตามจิตเจตนาศรัทธาพี่น้องศรัทธาญาติโยม
ดีมาลมกินลมตานวันนี้เนอะไผ่ที่อยู่ที่บ้านกำลังจะมาไผ่ที่บ่ได้มาก็ร่วมอนุโมทนากันได้ยกมือ10 นิ้วกายกิ้วเกษาญาติโยมศรัทธาก็ได้บุญได้กุศลโมทนาเบิ่นกันทุกผู้ทุกคนเนอะเพราะว่าบุญเกิดจากการอนุโมทนาญาติโยมศรัทธาบุญนี้บาอาจารย์เปิ้นบอกว่าเกิดขึ้น3 ระดับตุงแดงเนาะ3 ระดับแรกคือก่อนจะให้หรือว่าก่อนจะทานก่อนจะทำนี่แหละอย่างที่2ขณะทำขณะให้และก็ขณะทานอย่างที่3หลังจากให้หลังจากทำหรือว่าหลังจากหือทานก่อนขณะและหลัง3 ระดับญาติโยมศรัทธาต่างหลายวันนิงเวียนตอดพระป่าของเฮางานไฟหินรวมน้ำใจธรรมะคลายเครียดญาติโยมศรัทธาต่างหลายเฮาดันต่างหลายเกิดขึ้นแล้วบุญเกิดขึ้นครบ3 ระดับแล้วถามว่าเกิดขึ้นครบจะใดก่อนที่ญาติโยมจะมากันวันนี้ได้ยินเป็นประชาสัมพันธ์เจิญกินเจิญตานโฮมกินโฮมตานตั้งอกตั้งใจตั้งจิตแต่ไก่ตั้งใจแต่บ้านเกมเนอเกมโตเกมซองเกมปัดใจเกมรถเกมราเจิญโจรญาติพี่น้องครอบครัวมากินมาตานด้วยกันสำเร็จขึ้นระดับแรกคือก่อนให้ทานก่อนจะทำบุญนี่คือสำเร็จละก่อนที่เขาจะทานมีจิตมีใจที่จะปิ้นคุณของหมองใจอกุศลกรรมไปดุไปด่าไปโขดไปเกตไปว่ากันแนะกันแหนยุแยงตะแคงรั่วไปผิดศีลผิดธรรมไปลักเล็กขโมยน้อยสิ่งของปัจจัยที่เฮาได้มาด้วยความบริสุทธิ์เนาะโดยหยาดเหงื่อแห่งกายของเฮานี่คือความบริสุทธิ์ก็คือบุญสำเร็จตั้งต้นประการที่1ประการที่2ขณะให้หรือว่าคณะที่เฮาทำบุญอย่างวันนี้ญาติโยมศรัทธาต่างหลายเจ้านี้เฮาได้ไหวพระสมาทานเบญจศีลเป็นที่เรียบร้อยครูบาอาจารย์ได้สูตรโยโกห้องเจริญพระพุทธมนต์ตามฉบับลำพูนลำปางเชียงใหม่นี่3 จังหวัดละเรียบร้อยพี่น้องศรัทธาหับกันไปเรียบร้อยคณะตีธรรมก็มีจิตใจเป็นกุศลคณะตีธรรมทำจิตหือใสทำใจให้ว่างหือสงบฟังตุเจ้าเปิ้นสูตรเป็นบทบางบทญาติโยมสูตรใดก็สูตรไปตยอันนี้ก็คือการด้านระยะที่2ก็ได้บุญละคณะติตานหอมเกิดหงหาอะไรมันเกิดหาคนนั้นคนนี้มันเกิดไปใส่ไปขวาไปหน้าไปหลังหวังที่จะเอาบุญอย่างเดียวนี่ก็คือคณะให้เขาก็ได้บุญละอย่างสุดท้ายระยะสุดท้ายระยะที่3หลังจากทำบุญหรือว่าหลังจากหือตาลหลังจากทำบุญหือตาลแล้วเฮาได้ตั้งปณิธานขอกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าทำในวันนี้ได้ปกปักรักษาเป็นโมตนาใหม่ปกปักรักษาโตแห่งข้าและพ่อแม่ลูกเต่าเหล่าหลานญาติพี่น้องอยู่ที่บ้านหลังจากหือตั้งจิตตั้งใจโดยดีเฮาก็ได้บุญก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแต่เพราะฉะนั้นแล้วญาติโยมศรัทธาต่างหลาย3 ระดับก่อนให้ขณะให้หลังให้นี่ญาติโยมต่างหลายวันนี้ถือว่าเป็นวันบุญใหญ่บุญหลงตุปีเกบุญใหญ่บุญหลงจะได้ก็พอเราตุเจ้ามาทุกสารทิศ ทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศกลางมามดนะมาโลมกันอยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ถือว่าเป็นบุญใหญ่บุญหลงบุญแต่เนอะสราญาติโยมต่างหลายบุญต่ออันตีจะติดสอยห้อยตามเฮาไปเพราะว่าเฮาจะตายลาละโลกไปแล้วบุญกุศลก็ยังบะละบะขวางเป็นเปินโตยเฮาไปตลอดทุกภพทุกชาติเพราะฉะนั้นแล้วบุญเล็กบุญน้อยทำไปเตอะศรัทธาญาติโยมทำไปเตอะเล็กๆน้อยๆถึงเฮาบ่ได้มาหรือว่าศรัทธาญาติโยมที่ฟังอยู่ตั้งบ้านก็ตาม
บ่ได้มาบ่มีโอกาสใจไขมานี่ปดโตโอ้ยเสียดายนะอีแม่ไปบ่ได้มันไก่อะตุบ่เป็นหยังยกมือไหวยกมืออนุโมทนาสาธุการบุญกุศลก็เกิดจากใจแล้วเพราะฉะนั้นแล้วบุญทำได้ทุกตีบุญทำได้ทุกเวลาเพียงแต่ว่าใจเฮาเป็นบุญเป็นกุศลแค่เฮานึกเฮาก็ได้บุญได้กุศลแล้วศรัทธาญาติโยมเพราะฉะนั้นแล้วมีเล็กมีน้อยก็ทำกันไปการทำบุญสั่งสมบุญกันไปเปรียบเสมือนน้ำฝนเนี่ยมันตกลงมาใส่ในโอ่งในตุ่มบั่นเฮานี่ทีละหยด2 หยด 3 หยด 4 หยดวันละเล็กวันละน้อยเมินเข่าน้ำมันก็เต็มตุ่มเต็มโอ่งของที่บ้านเฮาบุญก็เหมือนกันศรัทธาญาติโยมเฮาสะสมสั่งสมไปเตอเล็กเตอน้อยบุญเล็กบุญน้อยทำไปเตอบุญกุศลสักวันหนึ่งมันก็จะแผ่กิ่งก้านสาขามันก็จะมีผลตอบแทนกระโตของเฮาใดเพราะฉะนั้นแล้วบุญเตาอันตีเฮาบดีละบดีลืมสั่งสมกันเอาไว้หนักญาติโยมแห่งประการหนึ่งก็ดีจะไปเกิดหนตังสั่งความดีเนาะไปเกิดบดีไปเกิดไปตักไปตรงไปห้ามเปิ้นจะมากินมาตานนั่นอย่างวันเนี่ยมาตานผ้าป่าไฟหินสำคนนี่โจรญาติพี่น้องโจรจะหมูจะฟงไปมึงไปตานผ้าป่าไปตอดผ้าป่าไฟหินด้วยกันไปพอตูเจ้าไปพอโคซกพอดีเจโดยเฉพาะตูเคสปงน้อยงามใบงามเงาอีน่ะสำคนปันเกิดกุมเบอฮ้อนก็ฮ้อนควายมามันฮ้อนลามามันฮ้อนแจงก็หนาวกุมไปพอลูกพอเตาเราล้านไก่ก็ไก่ขี้ข้านขับรถขี้ข้านนั่งรถจุ่มไส้จุ่มขวามได้บุญญาติโยมศรัทธาทั้งหลายเกิดเปิ้นได้มากินมาตานมึงต่อไปเนอะมันไก่นะมึงหมาอะไรลูกหลานมึงหมาอะไรบ้านมึงไปแล้วพายมาเฝ้าบ้านพายมาผอบ้านมึงญาติโยมศรัทธาคนที่ว่าก็ไม่ได้บุญดังนั้นแล้วหาเฮาจิตเป็นกุศลจิตใครได้บุญโจรเปิ้นมาก็แล้วแต่ก็แล้วฮะเนาะเฮามากินเฮาทานเฮาสบายใจเนี่ยก็เฮาได้ละได้คือได้บุญวันนี้ได้ตึงบุญได้ตึงอิ่มบุญได้ใส่ติ๋มดูแดงบุญก็ได้ใส่ก็เต็มเข้าเปิ้นก็เล่งตาลเปิ้นเพลอะแม่นแล้วเข้าเปิ้นก็เล่งบัดเดี๋ยวนี้นะเปิ้นเล่งเข้าตู้เจ้านี่โปรดโตวันนี้มีไผก็บ่ฮู้เอาใส่ถุงเอาขึ้นรถไปพุ่นว่าแต่ปกไปพุ่นแล้วญาติโยมอนุโมทนาเนอร์กับโยมเน้นครับโมทนาโยมเมจันเนอร์ตะกี้เพิ่นมาถวายโฮปหลวงปู่ดูพรหมปัญโยนโมทนาจะได้ไปไหวไปสาเนอร์ญาติโยมเนอร์สาธุบุญรักษาเนอร์โมทนากับหงตาลญาติโยมอาหารการกินกุสิ่งอย่างเนอร์พี่น้องศรัทธาที่มาแล้วหรือกำลังเดินทางมากำลังจะออกบ้านมาจะมากินมาตานภาวะพิธีเป็นบ่าย2เนาะตอนนี้ยังบ่าย2ตันปะเลอะนี่ยองเป็นห้องวัดเต้นปะเลอะคำว่าเต้นนี่แปลว่าตันปะเลอะเนอะญาติโยมเนอะตมามพามินเกยอู่อยู่เนืองในสถานีวิทยุเวลาจัดวิทยุเนี่ยหมอไม่ชี้ว่าได้แฮมนี่ขอไม่ชี้แฮมเหมือนกันนะเนาะไปย่อมน้อยน่ะกำลังจะถามว่าคือตนเดียวเนี่ยเหมือนกันนะไม่ชี้เพื่อนมาเหมือนกันแม่นละโมทนาเนอะสาธุแม่ชีเป็นบุญหนักบุญหลายแม่นละญาติโยมลงตามมาแม่นละโมทนาเจริญพรตอนรับญาติโยมศรัทธาตั้งหลายที่กำลังเดินตางมาตะกี้อู่ประจบสกรรมว่าตมามพามอู่เนืองเล่าอยู่เนืองในสถานีวิทยุกูวันเสาร์ว่าเวลาเขาไปเกิดหนทางเปิ่นสร้างบุญเนี่ยชมเตยญาติโยมทั้งหลายตายไปแล้วเดี๋ยวปิ้นผีปิ้นเพจนะตายไปแล้วเดี๋ยวปิ้นผีปิ้นเพจจะไปกินไปตานไปซ้ายไปขวาไปหน้าไปหลังจะไปทางใดจะกล้าจะขายมาแล้วซองมาแล้วบัจใจเจ้าอีบะซองแม่นนะตาในมาบัจใจเนาะ
มาเป็นอย่างโมทนาเนอะโอนมาได้นะ โมทนาญาติโยมเนอะเอาใส่นี่เนาะเอาวางนี่เอาโมทนาเนอะบำรุงสถานีเนาะไม่มีแม่ทัศนีสมบูรณ์โยมวาสนาเชื้อจันทึกเนาะโยมอย่างให้คนอ่ะนัทธิดาโพทองบำรุงสถานีฝายหินเนาะ100 บาทแล้วก็มีแม่เพนศรีชัยรักษาเนาะมีนางสาวพิมยาดาสมพดุงนายธีรพัฒน์ขัดอะไรอย่างนะขัดสวรรค์กะขัดสวรรค์จะขัดมิดสักกรรมเนาะขัดสวรรค์ ขัดสวรรค์อันนี้100 บาทเนอะโมทนาเนอะเปาะกันนี้เนอะญาติโยมเนอะมณฑบนการน้ำกับไฟบำรุงการน้ำกับไฟกะกะเครื่องเสียงกะไม้กะทานกะกุสิ่งกุอย่างได้ใจอย่างอาจารย์พระมหาประสิทธิ์เพิ่นบอกไปแต่เจ้าว่าการน้ำกับไฟนี่แต่ละเดือนในเดือน30,000ไป30,000 40,000ญาติโยมศรัทธาทั้งหลายได้กำลังกายกำลังใจใต้ที่สุดก็ได้กำลังทรัพย์กับญาติโยมศรัทธาทุกผู้ทุกคนเนี่ยมาเป็นแห่งขับเคลื่อนสถานีวิทยุจะอยู่ได้ไปไก่ย้อนญาติโยมศรัทธาอุปธรรมอุปทานเนอประแม่ศรัทธาจะไปเลยจะไปลืมจะไปละตุเจ้าพระเนรส่งเสริมสนับสนุนทั้งการศึกษาการเทศน์การสวดโยโกห้องการปฏิบัติธรรมกรรมฐานโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันนี้เนาะ 5G แต่เจ้านี่เขาได้ศึกษาได้สอบถามได้อู้ได้จ๋าพร้อมกับอ่านเพิ่นบอกว่าประเทศจีนมี 8G แล้วตุแดงประเทศจีน 8G แล้วประเทศไทยกำลัง5อยู่เนาะเพราะนั้นแล้วยุคสมัยปัจจุบันมันเปลี่ยนไปแล้วญาติโยมศรัทธาดังหลายความคิดทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็จะต้องเปลี่ยนปรับไปตัวเพิ่นบอกว่าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมเสริมแต่งเป็นห้องว่าของใหม่ก็เอาของเก่าก็บ้าละนาศรัทธาญาติโยมฉะนั้นเปิ้งปาอาศัยซึ่งกันและกันครับนะอันใดมันดีเขาก็อนุรักษ์รักษาทำต่อไปอันใดมันมาใหม่ทำหันว่ามันดีก็เอาผนวกมาบวกมาทำด้วยกันญาติโยมมาก็ไปด้วยกันล่องยุคสมัยเทคโนโลยีตมาภาพเคยอู้ในวิทยุอยู่ตลอดว่า3 ประการบวกผนวกกันแล้วขับเคลื่อนโลกาภิวัตน์ได้ดี 1. พุทโธโลยี 2. ธัมโมโลยี 3. สังโฆโลยี 3 สถาบัน3 ประการนี้บวกแล้วออกได้เป็นเทคโนโลยีเพราะอย่างถึงอู้แบบนี้การเทศธรรมแสดงธรรมตลอดจนถึงการเผยแพร่ธรรมเนี่ยปัจจุบันนี้จะต้องอาศัยสื่อเทคโนโลยีอย่างวันเนี้ยญาติโยมอยู่บ้านก็ได้ยินอยู่หน้ามือถือหน้าคอมก็ได้หันโดยถ้ามีวิทยุถ้ามีโน้ตบุ๊กบ่มีคอมบ่มีมือถือบ่มีไลน์บ่มีกลุ่มบ่มีเฟซอย่างต่างๆเฮาก็ได้มาพบมาปะมาได้ยินน้ำเสียงเรียงปากกันแม่นอเพราะนั้นแล้วนี่คือประโยชน์ของเทคโนโลยีทุเจ้าพระเนรพระนักจัดรายการโฆษกดีเจพิธีกรพระนักเทศในยุคปัจจุบันแต่ละรูปแต่ละท่านอาศัยเทคโนโลยีเท่านั้นญาติโยมเองก็หันว่าดารานักแสดงศิลปินเปิ้นบะมีเวทีห้องเพลงบ่ได้ไปแสดงบ่ได้ไปห้องเพลงบ่มีการโชว์การแสดงอะไรอย่างเปิ้นก็มาไลฟ์สดขายของแม้กระทั่งญาติโยมลูกเต้าเหล่าหลานคนใกล้ตัวของเฮาก็ยังใช้สื่อเทคโนโลยีเป็นประโยชน์ดังนั้นเฮาจะต้องเปิดฮับเปิดใจสิ่งที่มันเข้ามานี่แล้วเฮาจะอู้กับเปิ้นหูเรื่องเฮาอยู่ที่ไหนเวลาเปิ้นท่องเปิ้นถามอย่างเฮาก็จะหูเรื่องอู้โดยกันไปล่องวันนี้ตุเจ้าในเทศออกวิทยุขึ้นในตุเจ้าวัดไหนสถานีไหนช่องไหนยังจะได้ถ้าเปิ้นถามแล้วเฮาโมโหก็ตอบบ่ได้ให้เฮาได้ไปศึกษาได้มาพอดังนั้นญาติโยมศรัทธาทั้งหลายจะไปดีลืมว่าพัฒนาคน
พัฒนาตนพัฒนาความคิดจะมีชัยในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อเนอเทคโนโลยีถึงบัดเดียวนี้มันกำลังคืบคลานเข้ามากระจายไปโทรเนาะสาธุสาธุมาเป็นละลอกเนาะ โยมแม่ชีจิตพานีอู่ทองว่ะเปิ้นว่าจินตู้แดงนี่ก็อ่านชื่อผิดไป3 รอบเดี๋ยวมึงจะได้ถอนยอดสั่งแต่เจ้าละเปิ้นใส่4 ตาเปิ้นว่า มาเป็นละลอกว่ะฮะประกาศหมดแล้วยังหมดละว่าหมดเด้อว่ะค้างกระซองนะกับไม่ชิมได้ใส่ซองเด้อเนี่ยอนุโมทนาเนอไม่มีโยมประสิทธิ์โยมเรนูชัยวงศ์พร้อมครอบครัวร่วมตอดป่า120 บาทนี่บ้านร้องดอนใจป่าบงสารพีสาธุไม่มีแม่ศิลาดีวงมาศอันนี้เปิ้นให้หอมห้อมกินห้อมตาลมา100 บาทแม่กัลยาแซ่เตียพร้อมหลกเจ้าเหล่าหลานญาติพี่น้องบ้านบ่อสร้างกังจ้องสันกำแพง300 บาทไม่มีโยมเรไรรักศิลปกิจพร้อมครอบครัวนี่เปิ้นโอนปัจจัยเนอนี่ก็ทำบุญออนไลน์เหมือนกันนะทำบุญออนไลน์500 บาทญาติโยมอันนี้ก็โอนเหมือนกันเนอทำบุญออนไลน์โยมพัชรินันวิลาวันวจี100 บาทสาธุโมทนาเนอญาติโยมเนอก็ขออนุโมทนาบุญตัวเนอนี่แหละสัทธาญาติโยมทั้งหลายเฮาใจเทคโนโลยีมีประโยชน์เทคโนโลยีมันมีเปิ้นห้องว่าเป็นดาบ2 คมเป็นดาบ2 คมจะได้ใจในต่างตีดีเฮาก็จะได้คุณกับมันก็เฮาใจในต่างตีบดีมันก็หือโทษกับเฮาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างตีตุปีเคเปิ้นได้ได้เกินเอาไว้ว่าสมัยนี้เฮาต้องเปิดใจกว้างมีวิสัยทัศน์ตีกว้างต้องยอมรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาโดยเอามาปรับเอามาใจกับชีวิตประจำวันของเฮาจะไปอยู่ดักดานอยู่ว่าโอ้สมัยตะก่อนเมื่อใจมีสมัยตะก่อนอันนั้นมันสมัยตะก่อนอีปออีแม่ลองกึดพอเตอะสมัยตะก่อนเวลาจะลูกหลานอยู่ตั้งไก่จะโทรไปหาลูกหลานเตอ1ปโทธรรมโมสังโฆสมัยโทรเลขกว่าจะไปถึงนี่2-3 วันบุญเนอะถือว่าเร็วที่สุดแล้วบ่ได้ตัวนะบ่ได้หันหน้าหันตาตัวมาสมัยบัดเดียวอยู่ต่างประเทศก็หันหน้าหันตาอยู่ต่างประเทศก็ยังได้ได้จ๋ากันได้เนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเฮาต้องเปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาโดยแล้วก็โคบคูไปกับสิ่งเดิมๆที่เฮามีอยู่ก็คือควบคู่ไปกับศีลธรรมนะคนเฮามันต้องมีศีลมีธรรมกำกับไปโดยก่อนบ่มีศีลบ่มีธรรมเฮาก็อย่างว่านั่นแหละที่เป็นข่าวอย่างตึงวันนี่สัทธาญาติโยมขาดศีลขาดธรรมก็เลยมีการฆ่าการแกล้งการทำสารพัดอย่างเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสัทธาญาติโยมของใหม่ก็เอาของเก่าก็บ่ละคือเฮาเอาโคบคู่กันไปแล้วก็โคบคู่กันไปเพราะว่าเฮาจะได้ปรับนิวิสัยทัศน์ของเฮาได้โดยนะสัทธาญาติโยมก็มีลูกมีหลานก็พอแล้วก็ฝากเตือนโดยคือใจในต่างตีถูกในต่างตีโกนสมัยบาเดียวเป็นใจเฮนออนไลน์นะบ่ต้องไปโรงเฮนก็เฮนออนไลน์ได้เฮนออนไลน์สมัยบาเดียวสมัยตะก่อนบ่มีโอ้ยต้องไปโรงเฮนวัดปุ่นแต่บาเดียวนี้มันทันสมัยไปหมดจะไปฟังหรือว่าจะไปเอาแต่ใจโตเก่าเป็นตีตั้งว่าโอ้สมัยตะก่อนอีแม่บ่มีบ่เคยปะเคยพบบ่เคยมีเป็นทัศนคติให้ใหม่เนอะสัทธาญาติโยมเป็นเอาให้ใหม่ยอมรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาพองแต่
แต่ของเก่าๆก็โคบคูกันไปก็ขอฝากศรัทธาญาติโยมกันเอาไว้โดย ญาติโยมศรัทธาทั้งหลายช่วงสุดท้ายก่อนที่จะบายบายซียูอาเกนนะตามภาพจะเล่านิทานให้ฟังนะสมัยพุทธกาลเคยเล่าออกวิทยุละถ้าท่านทั้งหลายฟังท่านทั้งหลายก็คงจำได้ เรื่องของเรื่องเปิ้นบอกว่าการจองล้างจองผ่านจองกรรมจองเวรเป็นเจ้ากรรมในเวรกันนี่นั่นดีญาติโยมศรัทธาทั้งหลายสมัยพุทธกาลเปิ้นบอกว่ามีพ่อก้าอยู่2 คนคนหนึ่งอยู่หนวันตกคนหนึ่งอยู่หนวันออกก่อนจะวันตกก่อนจะวันออกจะประกาศบอกก่อนเนอไม่มีป้อภัยโบนแม่จรนปกปิงเมืองบ้านป่า5เจียงใหม่อันนี้ร่วมตอดพระป่า200 บาทเนอญาติโยมเนอโมทนาเนอพ่อค้า2 คนนี้คนหนึ่งอยู่วันตกคนหนึ่งอยู่วันออกคนวันตกนี่เซาะเตียวไปเตียวมาเตียวมาเตียวไปหาของเก่าในเมืองชื่อว่าเมืองปาราณสีเพื่อที่จะเอาของที่มีราคาที่คนเพิ่นปัจจัยไปตีราคาแต่นิสัยความคิดของคนป้อก้าคนวันตกคนแหลกนี่อย่าโยมฟังคือดีเนอะมันเป็นคนขี้โกงเป็นคนปากบดีเป็นคนขี้โขดขี้ไม้ขี้มิ่งมันก็ไปถามซื้อเอาครัวเก่าบ้านหลังหนึ่งมันก็สอดไปสอดมาพอไปพอมาไปปะอยู่บ้านหลังหนึ่งบ้านหลังนั้นมีคนเฒ่าไม่ยิงก็คือยายอยู่คนหนึ่งแล้วก็หลานป้าจ่าย1 ครอบครัวเป็นเศรษฐีเก่าญาติโยมปิ้นเศรษฐีเก่าเป็นเศรษฐีเก่ามีของสำคัญมูลค่าอยู่1 อย่างก็คือถาดทองคำมี1 ใบญาติโยมศรัทธาทั้งหลายพ่อค้าคนที่1นี้ที่มาจากหัววันตกมาก็พ่อไปพ่อมายังไปยังมาก็กึดในใจว่าโอ้คนเท่ากันละอ่อนนี่มันให้จำหูเด้อว่าถาดนี้มันมีราคาเท่าใดปกติแล้วถาดนี้มันมีราคาอยู่ 80,000 บาทญาติโยมศรัทธา 80,000 บาทมาก็จุหลอกมดเท็จว่าโอ้ถาดนี้มันมีราคาน้อยเดียวค่าจะซื้อน้อยเดียวราคา 2-3 ปันเนอะญาติโยมศรัทธามันจุเปิดไปเลยแต่ว่ามีข้อแม้กระเดียวข้าจะปิกมาเนอะข้าจะปิกมาถูจะขายก็กึดใจดีๆเนอะถ้าข้าปิกมาเหมือนกันข้าจะมาเอามาก็เอาถาดตำอยู่ที่หน้าบ้านก็เต้วไปเรื่อยๆเพื่อที่จะลองใจเจ้าของเปิ้นลองใจคนเฒ่าคนนี้กับลูกหลานเปิ้นตกแหมวาระ1แหมเวลา1ป้อก้าคนที่2ที่มาจากหนวันออกเตียวมาอันนี้เป็นคนจิตใจงามจิตใจดีบะพิษศีลบะพิษธรรมบัจจุหลอกมดเท็จไผเตียวมาก็มาปะอ้าวฮัลโหลอีดูยายสวัสดีครับผมมาจากทิศตะวันออกจะมาถามซื้อของเก่าที่ยายมีอยู่เนี่ยเดี๋ยวจะตีราคาให้งามมันก็กึดจะได้ว่าข้ามีถาดทองคำอยู่1 ใบจะฮื้อปากกานี่ตีราคาฮื้อกำล้อพอเอาแยงมาฮื้อพอเรียบร้อยปากการาคาก็ความจริงว่าอ๋อมี6ได้ราคา60,000เนอะ60,000 บาทท่านจะขายข้าก็จะซื้อไปมาตกลงป่องใจว่าขายก็ขายเพราะจะเอาเงินมาเลี้ยงดูหลานได้เลี้ยงไส้เลี้ยงตองยาตัวเก่าญาติโยมศรัทธาทั้งหลายด้วยความป้อก้าคนแรกตะกี้มันจุว่าจะปิกมาเอาแล้วก็จุว่าราคานี่มันถึง 60,000 80,000 มันได้ก็เงินปันปิกมาพอเอ้ายายถาดตะกี้มีไหนที่ข้าจองไว้ตะกี้ข้าขายไปฮือป้อก้าหนวันออกตะกี้ละสูงมาจุค่าเยอะแดมันมีราคาอยู่ 60,000 80,000 ไปเกือบแสนมันก็โคตรมิ่งขนาดมันเป็นคนขี้มิ่งเนาะโคตรมิ่ง
กึดจะได้ล่นไปหาไปเสาะหาปอกก้าที่มาจากหนวันออกปะกองปอกก้าที่มาจากหนวันออกคนที่สองนั่นขี่เรือไปเรียบร้อยมันบัดตันทกรรมญาติโยมมาก็ตะโกนกันมาก็เอิญเวิร์กมาก็ห้องปิกมาก่อนสูมาจุเนี่ยหยังมาตัดหน้าลูกค้ามาตัดหน้าครัวที่ข้าจะซื้อเนี่ยหยังมาก็โคตรก็มิ่งญาติโยมด้วยความที่มันเป็นคนขี้โคตรขี้มิ่งญาติโยมฟังให้ดีเนอะเหตุการณ์ต่อไปนี้มันกำขี้ทรายมาตึงสองมือที่ฝั่งทะเลก่อนจะข้ามเรือไปนี่นะกำขี้ทรายมาสองเบิกข้างสองมือแล้วมาก็แจ้งมาก็ด่าว่าข้าเนี่ยจะขอทราบแจ้งสูที่มาตัดราคาค่าขอฮื้อสูเนี่ยบ่มีความสุขบ่มีความเจริญขอฮื้อสูบ่ได้ดิบบ่ได้ดีบ่ได้พุทธบ่ได้เกิดอยู่ที่ไหนมีแต่ความเดือดร้อนอยู่ที่ไหนคนบ่ฮักบ่หุมแจ้งไปแจ้งมาโคดไปโคดมากรรมมันออกปากว่าข้าจะขอจองกรรมจองเวรสูตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบ่ว่าจะเกิดชาติไหนภพไหนบ่ว่าจะเกิดขุมไหนสวรรค์กามอนหกกาข้าเนี่ยจะตยไปเป็นเจ้ากรรมนายเวรจะทำให้สู่บ่มีความสุขแม้นว่าเกิดทุกภพทุกชาติมีภพมีชาติเท่ากับเม็ดทรายที่อยู่ในกำมือของข้าญาติโยมฟังก็ดีทรายที่มันกำมาสองมือมันมีเป็นหมูกี่เม็ดมันน้อยๆเผาก็นับมาได้เกิดแล้วเกิดแหมตายแล้วแต่แหมก็วนไปเวียนมาวนมาเวียนไปพบปะกันกูพบกูชาติเสร็จแล้วมันก็เอาขี้ทรายอยู่ในมือเนี่ยตบเข้ายงหน้าอกของมันและอกแตกตายที่สุดด้วยความที่โกรธแค้นโกรธเคืองญาติโยมนี่คือเรื่องตั้งต้นของการเป็นเจ้ากรรมนายเวรหลังจากนั้นมาเกิดแล้วเกิดแหมเวียนว่ายแต่เกิดทุกภพทุกชาติก็มาปะกันเนี้ยญาติโยมเชื่อก็ว่าชาติสุดท้ายของสองคนเนี้ยเกิดเป็นอย่างป้อกาคนที่หนึ่งหนวันตกขี้โคดเกิดเป็นเทวทัตเกิดเป็นเทวทัตพระเทวทัตนะญาติโยมปอกาคนที่สองหนวันออกมีจิตใจงามจิตใจบริสุทธิ์เกิดเป็นพุทธเจ้าเกิดมาเป็นพระพุทธเจ้ามีจิตใจเมตตามีจิตใจงดงามบะโคตรบะแค้นไผเมตตาทุกคนนี่ญาติโยมเกิดเป็นเทวทัตจองกรรมจองเวรบอกว่าพระพุทธเจ้าจะเตวยั่งย้ายบาทบิณฑบาตไปที่ไหนเหตุการณ์ที่อัศจรรย์สองประการแรกครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าเตวบิณฑบาตกับเหล่าสาวกมาเจ้าพระเทวทัตมันก็จุว่าโอ้ข้าจะไปแอวหาโยมป้าเนอะที่บ้านบุญนะบัดได้ไปบิณฑบาตกับท่านเนอะพุทธเจ้าเนอะท่านก็ออกบิณฑบาตกับเราสาวกเตอะข้ามไปเตอะพระพุทธเจ้าได้ยินจะอ่านกับป่าเราสาวกเตียวไปเข้าไปในป่าก่อนจะถึงหมู่บ้านพระเทวทัตฉวยโอกาสไปมอบไปแมบอยู่ในป่าในดอยนั้นมีบ่ะหินก้อนใหญ่ก้อนหลวงอยู่ก้อนหนึ่งมันจะเตะก้อนหินนั้นยู่ลงมาเพื่อที่จะฮื้อถลายมาทับพระพุทธเจ้าตายในที่สุดวังจะอั้นมันโคตรหรอเหตุการณ์นี้พระพุทธเจ้าทราบด้วยพุทธวิธีของพระองค์บะกองมันอยู่บะหินก้อนใหญ่ก้อนหลวงตกมากิ้งไปกิ้งมาลุบจะถึงพระพุทธเจ้าละก้อนหินนี้ผลปรากฏว่าตกเป็นฝนหาแก้วจุ่มเนื้อเย็นใจก้อนหินนะญาติโยมศรัทธาทั้งหลายเปิ้นบอกว่าก้อนหินก้อนนี้หนึ่งก้อนมีขนาดเท่ากับวิหารหนึ่งหลังดุกใหญ่ที่สุดญาติโยมมีขนาดใหญ่มากๆในสมัยพุทธกาลจิลงมาแตกเป็น
น้ำฝนจุ่มเย็นตกห่มจุ่มเย็นเหล่าสาวกกับพุทธองค์เป็นก้อนหินกึนคาดชกรรมกดไปแหมแค้นพระพุทธองค์ไปแหมโอ้ยสูมีบุญมีบริวารนักมีปัญญามีอย่างล้ำเหลืออย่างเงี้ยสู่บ่ได้อ่อนแหมอย่างนึ่งญาติโยมให้การที่สองบิณฑบาตเหมือนกันนะพระพุทธองค์กับเราสาวกจะบิณฑบาตเหมือนกันเตียวไปเตียวมาพระเทวทัตก่อมไปโอ้ข้าเมื่อยข้าบ่ม่วนเจ็บแข้งเจ็บเอวเจ็บขาปวดหน้าปวดหลังอ้างบ่ไปขั้นไปเตอะมันลักไปอู้กับนายพรานจ้างนายพรานจ้างตัวนี้มีชื่อว่านาราคิรีจ้างนาราคิรีนี้มีรูปร่างใหญ่โตงวงงาใหญ่สัตว์ตั้งหลายหันกดเป็นตี้สิโรราบมีความดุร้ายมากที่สุดญาติโยมหวังที่จะฮื้อจางนี้เอางวงเอางาฟาดพระพุทธเจ้าและก็เอาเท้าเหยียบย่ำพระพุทธเจ้าฮื้อตายในที่สุดคาสุมาเตอคาตีนคาเท้าคาแข้งคาขาคางวงคางาของจ้างนาราคิรีมันตัดเชือกทางนาราคิรีหวังจะฮื้อจางล่นมาจนเอางาเสียบต้องพระพุทธเจ้าแล้วก็ย่ำจนตายผลปรากฏว่าจ้างก็ล่นมาแต่ล่นมาละล่นมาตึ้งตั้งมอบลงคำหน้าพระพุทธองค์ญาติโยมมอบลงคำหน้าพระพุทธองค์ปลายบาปอจ้างนี้มีเหตุอัศจรรย์เสกดอกบัวกำงวงญาติโยมถ้ามีหูปในฝาผนังวิหารที่จ้างกิบงวงจ้างกิบงวงว่ะจ้างกิบดอกบัวที่ถวายพระพุทธองค์เนี่ยคือเหตุการณ์นี้ที่ญาติโยมพอนะที่ฝาผนังวิหารที่ไหนมีเสกซ่อมยังดอกบัวแล้วมาถวายพระพุทธองค์มอบลงการลงพระพุทธองค์กับรูปหัวปันปอนจนที่สุดจ้างนี้มดความดุร้ายจ้างความพยศมดความพยศมดความพยองญาติโยมศรัทธาทั้งหลายสต็อปไว้ตะอีก่อนจะปันปอนอนุโมทนาสองท่านที่ได้มาหอมกินหอมตานพระป่าเนอแม่ครูธัญญาทองอิ่ม1,000 บาทแม่ครูจุฑามาศวงศิริ200 บาทอนุโมทนาเนออันนี้ตังไห้เปิ้นแกะแล้วเนาะแกะแล้วเรียบร้อยกำได้แกะไปแกะสปุงประสางพุทธ ญาติโยมศรัทธาทั้งหลายโมทนาทุกคนทุกท่านให้หอมกันเนอแล้วแต่จิตเจตนาศรัทธาเหตุการณ์นี้เป็นที่ประจักษ์ต่อเราสาวกอัศจรรย์ใจยิ่งนักต่อเทวบุตรเทวดาอินพรหมยมยักษ์ทั้งหลายยกยอสรรเสริญและตั้งสาบแช่งพระเทวทัตเหตุการณ์สุดท้ายญาติโยมศรัทธาทั้งหลายพระเทวทัตเตียวมาจะประชันหน้าแม่ชีว่าจะได้อันนี้หอมพระป่าก็ว่าหอมทุเจ้าบ่หอมว่าแม่ชีนี่ก็ว่าแล้วประมาณนี้มันหอมตะใดจะอ่านนี่ตะใดเนี่ยว่ามา100เดียวอันนี้ไปอยู่อุบลราชธานีละนี่นะเป็นคนเมืองเขาคนเชียงใหม่เขานะไปอยู่อุบลราชธานีนี่ไปแปลงไปสร้างแม่ชีจันพานีอู่ทองนี่วัดป่านาอย่างก็ป่านามั่งป่านามั่งอุบลราชธานีโมทนาเนอร์แม่ชีเนอร์ญาติโยมศรัทธาทั้งหลายประชันหน้ากับพระเทวทัตกับพระพุทธองค์เหตุการณ์นั้นทุกคนนี่ตกอกตกใจว่ากลัวพระเทวทัตจะทำร้ายพระพุทธองค์ครั้งหนึ่งมาประชันหน้ากันปุ๊บอย่างนักมวยนะกับญาติโยมพระเทวทัตก็ว่าบัดเดี๋ยวนี้สู่มีปัญหากับข้ากะแสดงอิทธิฤทธิปฏิหารอย่างน้ำเหลือทุกสิ่งทุกอย่างบ่สามารถจะทำสู่ได้เลยพระพุทธเจ้าข้าโคตรข้าแค้นสู่มาตั้งใดไหนแต่ไรแล้วบัดเดี๋ยวนี้ข้าจะเอาสู่ตายจนได้พระองค์กำปักบอกว่าอย่างญาติโยมศรัทธาทั้งหลายด้วยพุทธปาฏิหาริย์แม่ธรณีพระแม่คงคาแห่งน้ำพระแม่โพธิ์ศพเทวบุตรเทวดารุกขเทวดาอากาศเทวดาปัปปตาเทวดามีความอยากจะให้กรรมเวรตอบแทนตอบไส้พระเทวทัตเลยรวมกันอธิษฐานเปิดธรณีสู่พระเทวทัตลงเหตุการณ์พระเทวทัตโดนธรณีสูบนี่คือเหตุการณ์นั้นโดนธรณีสูบเข้าไปเหลือก็คอญาติโยมเหลือก็คอจ้อยโตยห้องเวิกโวย
พระพุทธเจ้าบอกว่าฟังฉันเทวทัตเหยตอนเนี้ยฉันยุติกรรมยุติเวรทุกสิ่งทุกอย่างแล้วความเป็นเจ้ากรรมนายเวรซึ่งกันและกันมันมีละนับแต่นี้ไปฉันอโหสิกรรมให้แก่ท่านเนอะพระพุทธองค์เปล่งวาจาแค่คำเดียวว่าอโหสิกรรมญาติโยมอโหสิกรรมกรรมเดียวพระเทวทัตบรรลุธรรมทันทีปิ้งขึ้นมาเลยบรรลุธรรมรู้สึกเศร้าโศกเสียใจน้อยอกต่ำใจตัวเก่าโคตรตัวเก่าฉันทำไมเป็นคนใจเป็นคนบดิบดีว่าไปว่ามาพระองค์ก็เทศนาธรรมการอโหสิกรรมเป็นจะอั้นปลดแล้วซึ่งเวรซึ่งกรรมต่อกันและกันนับแต่นี้ไปฉันกับพระเทวทัตฉันกับเธอเราไม่มีความเกี่ยวข้องเรื่องกรรมเรื่องเวรเพราะฉันอโหสิกรรมให้แก่ท่านแล้วพระเทวทัตบรรลุธรรมเรียบร้อยญาติโยมศรัทธาคณะบรรลุธรรมเสร็จแล้วป๊บตายทันทีญาติโยมพระเทวทัตตายทันทีตายในที่สุดจดจ่องส่องหน้าพระพุทธองค์และเหล่าสาวกฉะนั้นนี่เป็นเรื่องที่มาที่ไปของคำว่าเจ้ากรรมนายเวรเป็นที่มาที่ไปของคำว่าเจ้ากรรมนายเวรเพราะนั้นภัยที่แจ้งคนอื่นภัยที่โคดคนอื่นภัยที่มิ่งใส่คนอื่นแม้กระทั่งว่าหูจักก็ดีหูจักก็ตามกรรมที่เฮาออกปากมาจะวนเวียนตายไปพบหน้าพบในว่าพบใดมันตึมสุนสิ้นญาติโยมให้เหลือแต่คำว่าอโหสิกรรมนี่ปลดเปลื้องซึ่งกรรมซึ่งเวรบอกว่าภัยจะโคตรเฮาเครียดเฮาด่าเฮาแจ้งเฮาคะแนนเฮาใจกันว่าสัพเพสัตตาอโหสิกรรมเนอก็มดซึ่งกรรมซึ่งเวรต่อกันได้กันแล้วอยู่เย็นเป็นสุขบะตุกบะอับบะจนญาติโยมบะเป็นตราบาปต่อไปในที่สุดดังนั้นเอามาอู้กับญาติโยมศรัทธาเดี๋ยวนี้เฮาน้อยใจเจอย่างหนึ่งกรรมน้ำมา2 แก้วเฮาปักแป๊บนี่เมามาฮือเฮาอะแม่ชีก็ได้เมามาฮือสักแก้วเฮาปักแป๊บไปกายหน้าเฮาไปเซลว่ากูกอยากน้ำมันก็เลยเจเฮ้ยจุเจ้าสปุงน้อยก็อยากกินน้ำมันกันละเปิ้นกายว่าได้นะปลายเฮาก็เร็วโตยพอเขาจะได้บอกท่านพระครูเปิ้นหักรายวันละวันละ300หรือ150บาทอันน้ำเปล่าก็ได้เนอะเจเนอะน้ำเปล่าก็ได้เนอะเจเนอะญาติโยมศรัทธาทั้งหลายทุแดงวันนี้ไผตียังมาตั้นมาเตอหรือกำลังจะมายังตั้นอยู่นะครับยังมากันตั้นอยู่เนอะตอนนี้ยังมีเวลาอยู่ก็เป็นจะต้านหรือว่าจะทอดผ้าป่ากันเวลา2 โมงปลายเนาะ2 โมงปลายหน่อยก็ตอนนี้พายอยู่บ้านไก่บ้านหิมหรือว่าอยู่บ้านไก่อย่างได้ก็สามารถมากันได้เนอะสระญาติโยมลงตาลเนี่ยลงตาลก็ยังมีอยู่ก็ขอน้อมเจริญพรกันได้เนอะสระญาติโยมมาหอมกินหอมตาลมาเอาบุญเอากุศลด้วยกันเนาะเจก็ได้เอาน้ำอุ่นจนล้นพยาต้มมาม่าเนี่ยเนาะโอ้ถึงเขาต้มมาม่ากันเนี่ยเอาของแม่ชีนี่น้ำเย็นดิแม่นละเย็นสดชื่นดีดูเปิ้นเป็นแม่ชีเปิ้นต้องคนเย็นแม่นละคนเย็นคนบ่ฮ้อนฮ้อนบ่โกเปิ้นโกเงินวิทย์ละบัดนี้อันนี้มันถึงเดือดร้อนกับไปหมดตู้เจ้าก็เหมือนกันเนอะตู้เจ้าก็วิทย์เหมือนกันเอาละศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็ขอน้อมเจริญพรกันได้เนอะไผตีอยู่ตั้งบ้านหรือว่ากำลังจะเดินตางมาก็ยังตันอยู่เนอะยังมาลมบุญลมกุศลกันได้เนาะมาลมบุญลมกุศลมาเอาบุญเอากุศลอย่างที่บอกไปแล้วว่าคือเฮาสร้างบุญสร้างกุศลสั่งสมบุญไว้เล็กๆน้อยๆก็เป็นบุญเป็นบุญกุศลเพราะว่าบุญต่ออันตีจะติดสอยห้อยตามเฮาไปตลอดก็ขอฝากศรัทธาญาติโยมกันเอาไว้เอาละตอนนี้เฮาก็จะ
เป็นบรรยากาศไปฟังกะสามเณรหลักแหมตนหนึ่งเนาะก็จะได้แลกเป็นกันสุดท้ายนี้ก็จะขอปั่นป้อนหือกษัตริย์ญาติโยมในช่วงปีใหม่และก็ในวันนี้โดยเนาะก็ขอหับปอนเลยพร้อมเพลงกันตั้งแต่นี้ต่อไปก็ขอหือศรัทธาญาติโยมจูผู้จูคนไม่ว่าจะเป็นที่นี่หรือฟังอยู่ตั้งบ้านก็ตามก็ขอหือจูผู้จูคนจงหายตุกหายโศกหายโลภหายภัยหายเจ็บหายไข้ตั้งแต่นี้ต่อไปก็ขอหือมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตตลอดปีตลอดไปโชกาลนานใจโยใจยะวระดิถีขอปันป้อนดีคือกันโทนาพ่อแม่ปิตาอาวอาหน้าป่าฝูงหมู่ศรัทธาญาติมิตรขอได้สุขสันต์เหมือนกันทั่วทิศบวาเผ่าผู้ยิงใจฟังตุเจ้าป่าสร้างสลับปูนไปแล้วสุขใจสุขกายอยู่ดีสบายหายโรคโศกเศร้านำทำคำสอนพระพุทธเจ้าจงยึดถือเอาอย่าละมีคนนับถือฤทธิเตจะเจริญก้าวหน้ายาวนานหือทันป้นจากความตุกหือได้มีความสุขหลากหลายประการอายุยืนนานเหมือนกันโทนาอายุยืนนานเหมือนกันโทนาผาธนาเงินก็ขอเงินไหลมากองผาธนาทองก็ขอหือทองไหลหลังเข้ามาหาคนไล่อย่าหือหนีผีไล่อย่าหือไปอยู่ก้ำจูยังศาสนาแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบำรุงก้ำชูดูแลอย่างพระทรงองค์สามเณรเหล่ากอแห่งพระพุทธศาสนาข้อตอนทั้งหลายพ้นจากโควิด-19 พ้นจากความทุกข์ยากลำบากใจสมปรารถนาทุกสิ่งทุกประการจงมีในที่ทุกสถานในการทุกเมื่ออายุวันโนสุขังพะลังขอเจริญปอนย้ายตีก่อนรักกลับมาเลยอู้มาเลย สาธุชนคนดีเฮาทุกท่านก็ได้ฟังพระคุณเจ้าเปิ้นอู้เปิ้นจาม่วนอกม่วนใจเฮาก็เกิดยากเนอะศรัทธาญาติโยมโอ้ครูบาอาจารย์เปิ้นอู้ม่วนเหรอเฮาเสียงเปิ้นหวานน้ำหวานตะกี้ที่เจมาฮื้อย่อมเต้าเตื้อเสียงเปิ้นหวานเสียงเปิ้นม่วนอันเฮานี่มันอย่างว่านั่นนะบ้านนาวบ่มีน้ำศรัทธาญาติโยมเฮ้ยเกิดยากจะอู้ อู้อันใดมันก็บ่ถูกบ่ใจเนาะแต่บ่ถูกจ่อยนะกะตะกี้เฮาก็ทำพิธีขึ้นห้องส่งใหม่เป็นที่เรียบร้อยกรรมเดียวหลังจากนี้ประมาณบ่ายสองป่ายประมาณโมงสองบ่ายเนาะ ประมาณโมงสองบ่ายเฮาจะได้มีการทอดผ้าป่าทอดผ้าป่าตามเจตนารมณ์ของศรัทธาญาติโยมที่ได้ห่วมกินห่วมทานกันตอนนี้ศรัทธาญาติโยมจะมาทำบุญจะมาทำบุญอยู่ก้อยตานอยู่เนอะมาให้มาหอมกันคนละเล็กคนละน้อยอีนะศรัทธาญาติโยมจะมากินมาตะกินห่วมตานห่วมกันก็ยังได้อยู่เนอะยังมาถึงเวลาเตื้อเนาะศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายรอสักกรรมเนาะตะกี้เขาก็อู้ก็จากันไปม่วนอกม่วนใจจุ่มเนื้อเย็นใจศรัทธาญาติโยมโอ้ ม่วนอกม่วนใจนะศรัทธาญาติโยมนะตะกี้นะศรัทธาญาติโยมที่เปิดเครื่องรับฟังอยู่ทางบ้านก็ดีเนาะ
วิทยุถ่ายทอดไปหลายที่หลายต่างวันนี้สถาญาติโยมได้ฟังในการเสียงที่สถาญาติโยมได้รับฟังอยู่นี้เป็นเสียงจากสถานีวิทยุ 104.50 วัดฝ่ายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ 104.50 เมกะเฮิรตซ์แห่งนี้แล้วก็ตะกี้สถาญาติโยมก็ได้โทรมาเนาะอยู่ที่คลื่น98ก็ดีคลื่น104ก็ดีนี่นะสถาญาติโยมได้ตะกี้ก็ได้โทรมาพ่องกำเดียวอาตมาก็มันก็หมดเฝ้ามันก็หมดกำเหมือนกันกำเดียวก็คงจะได้วางสายสักช่วงหนึ่งนะคงจะได้วางสายสักช่วงหนึ่งเพื่อสถาญาติโยมเขาได้โทรมาอยู่จุดไหนมองใดนี่นะกินข้าวตอนแล้วกานี่นะเนาะ อากาศอาตมาก็อย่างว่านะเนาะอาตมาบะจ้างบ่เหมือนพ่อคุณเจ้าเปิ้นพ่อคุณเจ้าเปิ้นเสียงม่วนเสียงหวานเปิ้นจ้างจ้างจ๋าอาตมานี่มันไปมามันขี้มดเฝ้าก็เดี๋ยวอาตมาจะวางสายสักช่วงหนึ่งว่าสถาญาติโยมไผที่อยากจะโทรมาเนาะไผที่อยากจะโทรมามาจ๋าว่าอย่างใดกันพ้องอีนะเดี๋ยวจะเปิดฮับสายสถาญาติโยมเนอะมาละสถาญาติโยมเดี๋ยวแต่กะพี่หมอยมีน้อยก็เดี๋ยวพี่หมอยจะต่อกันเนอะวันนี้นะก็เดี๋ยวเปิ้นจะได้มาต่อสถาญาติโยมอยู่ทางไหนลองโทรมาเนอะ089-214-0135 089-214-0135เอาลองโทรเข้ามาเนอะวันนี้บอกฟังกันละกาน่ะ เจ้าหลังจากที่ถวายผ้าป่าเรียบร้อยนะเจ้าครับคุณผู้ฟังที่เป็นแฟนธรรมะใครเครียดนะเจ้าเอาไข่ปิ๊กบ้านตัวเนอะเจ้าไข่เจ้าไข่ครับไข่ไข่ไก่ไข่ก้อยนักกว่าเจ้า13 ชุด13 ชุดบอกเจ้า13 ชุดอันนี้ถวายถวายวะอันนี้คือเจ้าบ้านพระเจ้าถวายถวายไหนมันมีแม่ครัวเนี่ยเนาะเจ้าถ้าหมวกนี่ถวายกะเจ้าหมวกนี่ถวายเนาะเจ้าสองเจนี่ได้อันกินมาล่าเนาะถ้าไม่ได้กินนี่เดือดร้อนปีนะจะอย่างเปิดได้กินแล้วอีหรอตะกี้นะครับจ่ายไปขอกับพี่กวางเด้อได้กินแล้วสะใจแล้วสมใจแล้วอีหรอเจว่าตะกี้เปิ้นจะมีการอย่างก็เพื่อจะสถาญาติโยมตานแล้วมีไข่แถมตานแล้วมีไข่แถมปิกบ้านมีไข่เจ้ามีไข่แถมเจ้าสถาญาติโยมเนี่ยบุญก็ได้ไส้ก็เต็มน่ะวันนี้เขาบอกว่าลาบปลาก็ลำฮั่นแล้วก็ยำไก่ก็ลำมีหรอส้มตำก็ลำมีวะเดี๋ยวนี้มาล่านี่ไทยหมดละหมดก่อนเปิ้นนี่วะหมดก่อนเปิ้นพ่อเฮายังตอนได้กิน
เขายังตอนได้กิน5-6 เสียบอยู่ โอ้ก็ดีแล้วเหรอ ดีแล้วเหรอได้หลายเสียบอ่ะนึกว่าฮะ ก็ตื่นมาตีสี่ได้กิน5-6 เสียบบอกกันเนาะ เอาแล้วเจพอ ว่า ละ โทษเจว่าลำดีเหรอ โอ้อินลำก็ถ้าบะลำนี่ถ้ามันได้กินแหมซ้ำอ่ะ มันได้มันซ้ำมาเนาะ เจ้า อ๋อพวกเราถ้าบะลำได้ไปตอดอันคนญาติที่กำลังทำมันเด้อ โอ้ เนี่ยบุญก็ได้สถาญาติโยมมาบัจเจ้ได้บัจเจ้ว่ามาทำบุญบ่ได้นะบุญเขาก็ได้เห็นละสถาญาติโยมไปพอได้เมื่อแรงนี่ก็บ่ต้องได้เนี่ยกินละมาละกะโอ้ป่อครูของอาตมามาแล้วอาตมา มาละกะ พระเอกขี่ม้าขาวมาแล้ว อภิวัฒนวิกรม พระเอก แล้วก็ พระเอกขี่ม้าขาวมาแล้ว จ้ะ อย่าได้ แล้วก็ ขอนิมนต์ตังนี้เนอะขอ ตะลุงชัยวัฒน์นะคาเซโนนะ หล เจ้าว งลุง มา ชัย ถึง วัฒน์ แล้ นะ ว ข้าเสโนพ่อครูเก้าพ่อครูเงาอาตมามาละ ก็มาถึงแล้วก็นิมนต์นะเจ้า นิมนต์ตังนี้ ขอนิมนต์ได้ตากตายเปิ้นถามหาแต่เมื่อเจ้าวะเปิ้นถามหานะแต่เจ้านะ การงานพวกกันนักตา น่ากะเปิ้นถามหาว่าโอ้หลวงลุงมีหน่อยอีหรอกก่อนหน้าว่านะเฮาก็ไม่จะหูเราว่าเปิ้นไปไหนเฮาก็ว่าก่อนหน้าว่านะ เจ้า โอ้มีสายเข้ามีสายเข้าบ่ มีสายข้าวก็สวัสดีเพื่อนก่อนเนาะ ครับอู้กับพี่สมัยหน่อย เอาอู้ไป เจ้า เลยครับ ว่าได้ อู้ปลย เจ้า พ่อนานไกสอนเนอร์ เจ้า สาธุเราจะได้อันหอมไปตางไอ้เลขบัญชีเนอร์ เจ้า เราจะหอมไป วันนี้ไม่ได้ไป เจ้า ขออนุโมทนาบุญตัวเนอร์ เจ้าสาธุเจ้า ครับขอบคุณครับสาธุ เจ้า ตุสาพ่อหนาน เพื่อนนานไกลสอนเพื่อนก็จัดรายการ เปิ้นเจอตู้เจ้าหลอดสาพ่อหนาน เพื่อนถึงว่าเพื่อนเป็นเพื่อนนาน ก่อนแน่นาก็ถูกก็นา ยังว่าเพื่อนเป็นตุ้เจ้าอยู่ บาจ้ายว่าเปิ้นบาจ้ายตู้เจ้าเขาก็เลยว่าให้ว่าสาตุก็บาจ้ายสาพ่อหนานเอกะ ได้ยินเนาะ เจ้าได้ยินเจ้า ได้ยินแล้วเนอะพ่อหนาน ครับพ่อนานไกสอนรายการสปะเรื่องเมืองละนาเนอร์วัน เจ้าพนันก็จัดเดี๋ยวใจกะช่วง8 โมงถึง 9 โมงเจ้า ก็ได้ยินเสียงพนันอยู่เจ้า โอ้ขอบคุณ จ้ะ ขอบคุณพ่อหนานนักเนอะ วันนี้ก็ขึ้น104เฮาก็มาจัดลายเหมือนกันนะเจ้า สุมาเนอะพ่อหนาน จ้ะ วางสายเฮ้อก้อมวางละพ่อหนานบอกวางสายมันสายอื่นเข้าบ่ได้หรอมันบ่เหมือนเมื่อคืนสถาญาติโยมถ้าเมื่อคืนนี่ลู่ก่อน เปิ้นมาได้ไปไหนล่อเมื่อคืนน่ะ เมื่อคืนนี่ลู่ก่อนลุกลาดตาม คื ลาน นี้จะได้ม่วนนะเนาะ ก่อน ไปจะ นะ ยุกนะ ก่อนนาวันนี้แม่สุแก้วศิลพรอยู่ไหนฮะ แม่สุเกี้ยวศรีลาพรศรีเตี้ย เจ้า มาเหี่ยกำเนออันพี่สมัยว่านะพี่หมายว่านะขอโทรมาหาลูกหาหลานสักกำเตออีหรอ เจ้า โทรมาหาลูกหาหลานเหี่ยกำลูกหลานข้าได้ยินเสียงอีหรอ ถ้ามันโทรไว้นะ เจริญปอน เจ้าในรัก ครับ โอ้ถึงบ้านแล้วกะ หลังบอกไว้ เจ้าปิ๊กมาถึงบ้านนั่นนึง โอ้มาถึงบ้านแล้วกะ เจ้า ปิ๊กตอนใดโวยว่องไหนแม่บุญ การจะเป็นข้าวเย็นจำอุ่นเลย ฮะ มันมีหมดทั้งบ้านเจ้า การจำเป็นเข้าเย็นจำอุ่นนะหมอ เจ้า โอ้ เลยปิ๊กมาก่อนเจ้า นะปิ๊กมาตอนใดเนี่ย ปิ๊กตอนบ่ายละ อืม บ่ายอย่างบ่ายโมงเจ้า เลยไม่ได้ลาไว้ศาลเลยเจ้า บ่เป็นหยังถึงบ้านปลอดภัยเนาะ เจ้า
โอ้ ไว้สาธุทุกองค์เด้อ สาธุเมื่อคืนบุญปากกันแถม จ้าเจ้าไว้สาเจ้า ขอบคุณแม่บุญดูโอ้อะไรล้ำเหลือเนี่ยขอบคุณแม่บุญใครทำอ่ะใครทำน้ำมาฮะ โอ้น้ำก่อเลี้ยงหันดูกำลังสูญสารลูกอุนอานสถาญาติโยมสูญสารลูกอุนอานกำเดียวป้นกำลังโจตนาซึ่งก่อนไปมา โอ้เดี๋ยวเนอะมีสายเข้ามาเจริญปอน ลำนะร้อย นมัสการครับปู่แฟนพันธุ์แท้ครับ โอ้ แฟนพันธุ์แท้เนาะ โอ้ อ๋อมีไหนแล้วปิกบ้านละกะ โอ้ถึงบ้านแล้วครับ เดี๋ยวถามหน่อยแฟนพันธุ์แท้ถามหน่อยห่ออย่างปิกไปพ่องน่ะ ได้อย่างปิกไปพ่องวะ โอ้ได้อย่างสิอ่ะได้กินก็ยันกินไก่อย่างเดียว ประเดี๋ยวเนี่ยเปิ้นแจกไข่เนอะแจกไข่ปิกไปก่อนเลยมันได้น่ะ รายงานตัวมาได้ครับน้า อ้าวขอบคุณเนอะ ครับต้องมากำลังใจนะ อ้าวขอบคุณอนุโมทนาโอ้อันนี้แฟนพันธุ์แท้เปิ้นว่ามาแต่มอแต่เจ้าละมาแต่มอแต่เจ้าปิกไปพวกก็ยังโทรมาให้มันว่าถึงบ้านแล้วเนอะขอบคุณอนุโมทนา อนุโมทนาเนอะเปิ้นได้โทรมาหาอาตมาเนาะโทรมาอาตมาก็ออนแอร์ออกหน้าไมค์อ่ะนี่อาตมาออนแอร์หน้าไมค์089214 ครับ 0135เอาโทรมาเลยสถานญาติโยมอยู่จุดไหนตั้งดอย มีเวลาหำน้อยหนึ่ง เวลาถามหน่อยเดี๋ยวครับผมแล้วก็นะ เดี๋ยวจะปิดเครื่องก่อน ต้องปิดพ่อเปิ้ลจะโทรมาอยู่ เอาปิดเลยป้นบอกฮึบเอาเนี่ย เดี๋ยวลุงจะมาเปลี่ยนแล้ว นั่นน่ะกะโทษพระเอกขี่ม้าขาวมาจ่วยละครับผมนิมนต์ครับ อ่านพระเอกอูไปละพระรองเอาละมะ ถวายความเคารพครูบาอาจารย์เด้อท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม เจ้า ตลอดถึงทีมงานคลื่นสีขาวครูบาอาจารย์ ทุกรูปทุกองค์ตุลุงยองจุเฮาแต่ว่าจะนอนด้วยกัน วันนี้มาแล้วศรัทธาเมี่ยงตะกี้ไม่ไหนล่ะน่าบะมีแล้วกะสงสัยหมดแล้วอีเนาะก่อนแล้วไปเถอะไผบอกให้มาจ้าเนาะเจ้าไปเหลือเนาะไปไอจุน้องบ่าวว่าไปนอนด้วยกันว่ะไปสัมมนากันพูดอีว่ะแล้วก็หายแซบบัดเดียวมาแล้วนะบัดเดียวมาแล้วเนอะศรัทธาท่านตุลุงยองเนอะเป็นจะตัวน้อยๆผอมๆนะ ท่านมาละอุกปุกละวันนั้นไปโตวาทีกันที่ดอยนางแก้ว2 คนพี่น้องตี 3ตุลุงยองตี 4เฮาตี 5ตุลุงยอง6 โมงเฮาวะก็มาสั่งโคลุยกัน 3-4 วันเฮาก้านนะเสียงเฮาบ่มีสุดท้ายตุลุงยองยังตียก5ได้จบอยู่นะถวายความเคารพครูบาอาจารย์นะทุกครับอาจารย์ใช่ไหมท่านพระครูมาแล้วครับอาจารย์มาละอาจารย์นั่งให้เรียบร้อยก่อนดูอาสนะอย่างให้ครูบาอาจารย์จิมดูอาสนะให้ครูบาอาจารย์จิมด้วยดูอาสนะให้จิมท่านดูอาสนะให้ครูบาอาจารย์จิมเปิ่นจะนั่งพุ่นก่อนสะดวกดีก็พอนั่งพุ่นพอนั่งบนพุ่นอันนี้มันสบายล่ำไป เก้าอี้มันสบายล่ำไปศรัทธาญาติโยมเด้อก็เดี๋ยวจะเอาบุญด้วยกัน
เครือข่ายคลื่นสีขาวครูบาอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมตุลุงยองได้เดินทางมาถึงแล้วเป็นตัวแทนตวาตุปู่หลวงปู่ดอยเนอะท่านพระครูปฏิพันธ์ธรรมทินก็ฝากมาถวายแล้ว 1,700 บาทจกกระเป๋าจกไส้จกขวาเหลือแต่เอี้ยวะก็ถวายมาหมดเสร็จโอ้แม่ครูนงลักษ์บ้านโรงงัวทำบุญสถานี104.50 500 บาทเนอะแล้วก็แม่ครูธัญญาแม่ครูธัญญาครับอันตะกี้โยมปีพิสมัยประกาศแล้วเนาะยังก็เจ้าแม่ครูธัญญาแม่ครูธัญญาเปิ้นหอมมาปั่นจ้ะแล้วก็แม่ครูอย่างแหมก็แม่ครูอย่างฮะเปิ้นมาตะกันตะกี้แบบมานะเปิ้นโอนตังมาติเฮาแล้วเฮาเอาตังสดฮือนะเหรอจ้ะ1,200กับแม่ครูอย่างบ่ฮู้บ่ฮู้ล่ะบ่ฮู้เดี๋ยวเฮาจะอ่านทั้งเพลงเด้อมันอยู่ในอันเครื่องก็แม่ครูเนาะแม่ครูธัญญากับแม่ครูเดี๋ยวขอกำเนอเปิ้นโอนเข้ามานะสถาบันเดี๋ยวนี้ไผฟังอยู่ตั้งบ้านตันอยู่เนอะโอนมาตันพอแม่ครูธัญญาก็โอนมาแต่กี้นี่นะโอนมาเขาก็เอาเงินสดของตัวเก่าใส่ไปนะเพราะสตังค์เปิ้นอยู่ในธนาคารของเขาแล้วลูกเนาะก็จำเป็นต้องโอนเงินสดไปให้เปิ้นเนอะอาจารย์เอารองเท้าหายแล้วระวังเนอะมาแล้วเกิบหายเนี่ยบ่ฮู้กลับใจจังไปเปลี่ยนคนอื่นนะไผ่เอาไปนะนั่นน่ะสีนั่นนะอาจารย์เอาแล้วไปเดี๋ยวเนอะแม่ครูยาเดี๋ยวกันเนอะแม่ครูธัญญาทองอิ่มร่วมบุญพระป่าสถานี104.50 เมกะเฮิรตซ์ 1,000 บาทแม่ครูจุธามาศวงศิริ200 บาทเจ้านมัสการเจ้าเรียบร้อยโอนเข้ามาในบัญชีเรียบร้อยเนอะตังตันอยู่เนอะ2 โมงประเดี๋ยวนี้กี่โมงนี่ 13.50 ยังแหม10 นาทีเวลาดี10 นาทีไผจะโอนมา10 นาทีนี่เอา10,000 เดียวเนอะเกินนั่นบ่เอานะไผโอนมาจ้าเนี่ยบ่เอาละประเดี๋ยวนี้10 นาทีจะเอา10,000 เดียวตีนั่งนี่บัดต้องโอนกันเลยนะเอามาฮื้อนี่มันครบเหตุกับบอสแล้วนะก็ไปกะโอ้อีแม่นี่เหนียวแน่นมันคงแต่รอกันตั้งแต่เจ้ามาเนาะทำบุญไผ่บ่อยู่เฮาอยู่กับปอเนาะอยู่แตนเขาถ้าบ่อยู่นี่จุเจ้าก็งอมนะอาราธนาศีลกับตุเจ้าอาราธนาธรรมกับตุเจ้านะปั่นป้อนก็เฮาแหมแล้วอียุ่งนะอีแม่ปีนี้เอาออยมาเป็นประธานแตนนั่นกะดีละเด้อสุมาตรขออนุญาตนั่งนี่เนอะอาจารย์เนอะสุมาตรสถากระเดียวบัดเดียวนี่แหม10 นาทีนะอาจารย์เป็นว่าต้องตรงเวลาสถานีวิทยุฝ่ายหินเฮาเนี้ยต้องตรงเวลาก้อนมาอันเวลามันจะเลื่อนไปจะเลทไปพี่น้องเด้อที่มีหน้าที่พอก้อยกันที่จะตานพระป่าถวายพระป่าผู้อาจารย์อยู่ไหนผู้อาจารย์มาเตรียมตัวเร็วมาซ่อมกันเหตุกรรมแล้วผู้อาจารย์ไหนบัจจัยซ่อมเฮานะซ่อมเสียงสำหรับประธานซ่อมเสียงประธานตัวแทนน้องใหม่วันนี้ก็คือน้องสาวนะเจ้าเอาล่ะน้องสาวไหนรายงานตัวสสิสุริยดรคุณสสิตะกี้หันละตะกี้เป็นจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยอยู่จ้ะมาเนอะไผ่มาตอลองต้องแต่งโยมจะหอมน่ะนี่อันนี้ถ้าจะมื่นได้นี่เดี๋ยวก่อนนะโยมกำลังฮับชั่วไปเห็นแล้วกะมาฟัดฝ่ายหินนี่นะโยมโทรหาแล้วมาหอมจัดหลายเนอะสถานเนอะดีใจมาอยู่กับครูบาอาจารย์แล้วก็ทำงานให้ตั้งครูบาอาจารย์แล้วก็ศรัทธาญาติโยมในเครือข่ายคลื่นสีขาวเพื่อนก็ร่วมบุญมาตัวเนอะดีใจเนาะเฮามันเครือข่ายเดียวกันศรัทธาพี่น้องเจ้าขาทั้งหลาย
ถ้าบ่มีคลื่นของวัดฝ่ายหินเขาก็บ่ได้อูได้จ่าบ่ได้ปบได้ปะกัน มันต้องปึ่งปลาอาศัยกันนักมวยบ่มีเวทีตีมันจะเก่งต่อใดมันก็บ่มีความหมายอะไรอย่างนะแม่นก็บ่แม่นปีสามเณรลักษณ์นั่นกะนักมวยนี่โอ้บ่นี้ตีเตะกันคอบ่นั้นรับไปแต่ว่าบ่ได้ขึ้นเวทีก็บ่ได้ตังค์นะโยมถ้าหอมกับอูเนอะเอาเจ้าวันนี้สายสุดท้ายมหาสมชาติในเปิ่นฮับงานนักหน่อยตั้งแต่เจ้าแล้วเจ้าแจ้งกับเจ้าละอันโทรมาตะกี้จะหอมตังก็มั่นใจ ถ้าหอมตังก็ฮับสายเร็วๆฮะห้ามใจกับบ่ต้องฮับเนอะถ้าบ่ใจแต่เขาวางสายไปแล้วพอจะเข้าพิธีตั้งเพลเนอะครูบาอาจารย์เนอะตอนนี้ตั้งท่านพระครูเนาะพิวัตรพร้อมกับศรัทธาญาติโยมที่อุปถัมภ์วัดฝ่ายหินของเฮาสถานีวิทยุของเฮาก็ได้เดินทางมาก็กลับไปแล้วพ่องนะหมู่เฮามีคติกันอยู่ว่ารวมกันเฮาอยู่แยกหมู่เฮารอดได้กันรวมกันเราตาย รวมกันเฮาอยู่ด้วยกันนะแต่แยกหมู่เฮารอดนะกลับไปบ้านของเฮารอดปลอดภัยกันกูคนเนอะเขาอยู่ด้วยกันนี่เป็นหมู่เป็นจุ้มเขาบอกใจซื้อกันหรอเขาหนังคนละตีนะพอดีสถานที่กว้างยังแควนหน่อยใช่รับปัจจัยห้องแอร์ตัวนั่นน่ะเนาะมันก็สบายนะเป็นยังเจ้าสลับซับเปลี่ยนกันแต่เจ้าคนมาจัดนักเนอะตุลุงยองไปไหนเป็นเราเจ้าแต่เจ้านี่คนหลายคนบึดคนมาอยู่นี่บึดเนอะพ่องก็เอาเมี่ยงมาเสาะหาตุลุงยองเปิ้นเอาไปแล้วเจ้าเปิ้นเอาไปแล้วกะเปิ้นเนี่ยอย่างเอาไปเปิ้นพอใจอย่างว่าตุลุงยองบอกมาเปิ้นเอาปีกละเจริญพรนี่แม่ว่าจังใดสาเจ้าท่านมหาสมชาติเจ้าแม่จะหอมตังก็มาใจตัวคนเดียวมันบอกจะไปอย่างไรเลยไปได้จะได้มาใจเขาคือโอกาสแปะจะแปะก็แปะให้กันปิดทั้งสีถ้าเป็นสีนะเจ้านั่นกะแม่ถ้าแม่หอมเขาจะออกให้ก่อนนะแล้วเขาจะไปเก็บคุณนะนาทีสุดท้ายเอาเบาไข่หัวอย่างนี้นี่บ่เอาถ้าไข่หัวอย่างนี้ขอบคุณเนอะโทรมาเป็นกำลังใจกันบอกให้น้องที่สมัยเจ้าขนาดมันมีไฟอัพมามีไฟฟ้าไปเจ้าแม่เปิ่นเจ้าอยู่นั่นนะน้องที่สมัยเปิ่นเจ้าฮั่นเหรอเจ้าได้ยินแล้วเจ้าเดี๋ยวเขาจะบอกเปิ่นแหมกำเนอะเจ้ายอมพิสมัยแม่บอกคือว่าไอ้อย่างก็แม่ว่ากำละเจ้าแม่ว่าเจ้าเนอะแล้วกันเอาละเนาะแม่บอกแล้วนะสายสุดท้ายความจริงสายสุดท้ายแต่กีอูไผ่โทรเป็นสายสุดท้ายคือหอม10,000นะแล้วมาบ่ได้กับบ่ต้องหอมถ้าหอมแตนเขาก็บ่มีลูกขอบคุณเนอะครูบาอาจารย์เปิ้นนั่งกันอยู่นี่ยิ้มถึงแม่เนอะเปิ้นเข้าใจเนาะแม่เนาะเฮามาบ่ได้ก็อนุโมทนาอยู่กับบันได้บุญหมดบัดเดียวนี้นะฟังตั้งแต่เจ้าแล้วเจ้าไปไหนก่อนนะเจ้าพระป่าบัดเดียวนี้มีตัวแทนพี่น้องเขานั่งอยู่นี่ประมาณ10 ป่าย20 ป่ายเนี่ยแต่ว่าคนฟังที่บ้านอีบ่แม่คนฟังที่บ้านนี่เป็นหมื่นเนอะมันไปครับคิดครับค่อยหรอเนาะเพราะฉะนั้นบัดเดียวนี้ตัวแทนที่อยู่นี่ก็10 ป่าย20 ป่ายถือว่าเป็นตัวแทนของคลื่นสีขาวเป็นตัวแทนของนักศีลนักบุญทั้งหลายที่ร่วมพระป่าสามัคคีด้วยกันพระป่าสามัคคีกล่องนี้นะ10 บาท20 บาทของท่านมีคุณค่าเหมือนกับการได้เผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเอามาใช้ในการพัฒนาห้องส่งของสถานีวิทยุของเราเนาะซึ่งถือว่ามีประโยชน์เนอะแม่ดวงดีนารัตะเป็นคนญี่ปุ่นเนอะแม่อันนี้โมโตะอาริคาโตะนี่ไม่ดวง
ดีน้ำรัดเด้อจอมตองเด้อ เจ้าอีแม่จะโทรมาหอมก็ว่าโทรมาแอวหา ขึ้นให้ต้องซักเด้อ เจ้าแม่ได้ยินชัดเนาะ ไอ้แม่น่ะมันเจ็บปวดข้าว เจ้านักกะเขาถามอีแม่ว่าจะโทรมาหอมก็ว่าโทรมาแอวหา ถ้าตู้หอมมือกับหวดน้ำมาเอาสิแม่เด้อ นักกะโอ้หอมแน่แม่หอมจะได้ จะหอมสัก100นึงกะ โอ้ปอกะเขาก็เหลือ100พอดีนะเขาคูไปไหนอีแม่ดวงดี นารัตะ100 บาทบ้านน้ำลัดเอ้าจดเลย เจ้าเจ๊ป่น เอาสิแม่เด้อ เจ๊ป่นกระเป๋าตุลุงเอามา100 บาทเอามาออกมาอยู่ไหนกระเป๋าวิไหนล่ะย่ามมาพูดในหลังงั้นพ่อครูน่ะเก้าอี้พ่อครูนั่งงั้นน่ะอยู่หลังหันสตังอยู่หันเป็นกล่องนั่นนะเอามาเอาหลังนั่นนะน่ะเจ้าแม่เป็นหยังอีแม่เขาจะคิดดอกเนอะ ดอกไม้กับเจ้า200ดอกมัน100เองเจ้า ดอกเอาดอกติดตุลุงย้องก่อนบอกแม่อีแม่เอาดอก200เอาติดตุลุงย้องก่อนเอามาเอามายกมากระเป๋าโอ้มือเป็นอย่างนะโอ้ลูกกว่าเงินหายว่านึกว่าเขามีตังค์นักก็เหลือนี่100เดียวจะกว่ามันอย่างเอาออกไป100นึงเอาไปปักเลยป่ะเอาไปปักต้นหันเลยเอาถ่ายรูปไว้ขอบคุณเลยเจ้าขอบคุณนะอีแม่นะเอามาหอมเลยเจ้าแม่ไม่ดวงดีแค่หันหน้าท่านมาหาจะดูไม่ได้อยู่ได้มานะฮะ อยู่ไหนฮั่นบ้านอยู่ไหนจอมตองน้ำรัดกะเจ้าวันเดือนมีนาเนอะปลายมีนาก็ต้นเมษาเขาจะไปหาเนอะเจ้าขอลบกันด้วยนะเจ้าขอบคุณเจ้าสาธุแม่สาธุบุญรักษาเนอะเอาละพร้อมแล้วนะมันเลยมา2 นาทีแล้วนี่จะได้เริ่มประกอบพิธีทางศาสนาเนอะเปิ้นมาใครโทรมาละเพราะว่าท่านมหาสมชาติบอกเขาเปิ้นหอมติ๊กโอ้เขาใครให้เปิ้นได้บุญหรอกมันบุญใหญ่นะโอ้ถ้าไผ่บอกหอมนี่เปิ้นกันบ่งอมนะคุณพิสมัยหอมหรือยังฮะหอมไปแล้วเจ้าปัน5เจ้ามันต้องลงได้ท้ายด้วย9นะ9 บาทก็ได้29ก็ได้39ก็ได้99ก็ได้เอาใส่แหมเอามาโอ้ข้าครอบครัวของข้าเจ้านี่ตะใดล่ะเดี๋ยวนี้บาทใจให้ลงใต้บ่ได้9 บาทก็ได้อีน่ะ9 บาทมันมีแลนบาทฮะเอาใบสาวก็ได้เขาจะทอนคือ11 บาทมาเดี๋ยวก็เนาะมีก็มีน่ะฮะว่าบ่มีเอามา9 บาทเอามาใส่ขันตั้งนี่มีก็มีเขาว่าแล้วจะไปตักมันเอาละแม่เนาะพร้อมแล้วเนาะอาจารย์ท่านพระครูท่านพระครูเพราะว่าบ่มีสตางค์เรียนเลยว่าเล่นแบบไรอีปิดจะไปได้เนี่ยมันหยังนะฮะบึดจะไปนอนบัดรับน่ะนะโอ้อินดูนะเอาเป็น100ก็ได้ฮะ99ได้แต่นะพี่น่ะน้องสาวเอามาฮือเนี่ยบัดเจเล่นนะนั่นโอ้น้องสาวก็หอมน้องสาวก็หอมปันน่ะน้องสาวคนกลางก็หอมปันได้ต่อได้ก็จังแต่เนื้อรวมเป็นชุดท้ายก็ลงท้ายด้วย9นะสถานบ่าวก็หอม500โอกาสครอบครัวนี่โอ้ดี3,500เจ้าโอ้ดีละ9 บาทเขาจะเอาใส่ไว้นี่นะก็เดี๋ยวมาเก็บกันเอาแล้วเนอะครบแล้วนะครบแล้วตั้งป่ายมันครบแล้วยมพี่อู้ไปก่อนก็เดี๋ยวเราปรึกษาพิธีกับอาจารย์ครับยมพิสมัยขอบคุณไปก่อนเนอะเจ้าขอบคุณเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่เปิ่นหายเปิ่นหอมมาทุกบาททุกสตังค์สุดท้ายได้ติ
ใครได้แหม9 บาทก็ได้ติประธาน9ประธานรักเปิ้นเนอคุณโยมพิสมัยธรรมะอารมณ์ดีขอบคุณเจ้าภาพเก่าเนอะที่ได้คิดได้สร้างพระป่าสามัคคีในครั้งนี้ครอบครัวของคุณโยมพิสมัยยังก็สุริโยดอนสุริโยดอนนึกว่าโอไมคอนมาใจเนาะ อันนี้นามสกุลพระราชทานสามนะสาธุสาธุของสูงบดีเล่นตุลุงยองขยายลงมาเด็ดฮะนักการตุลุงยองเนอนิมนต์เปิ่นจะตานพระป่าแล้วมากับมาขวายมากับล้อพออย่างของเปิ่นกับบ่ฮู้นะมาลงมามาได้เอาเผาเฮาก่อนนะว่าจะมานอนโดยอีวะนะหันกับจะได้ใจก็เปิ้นตัวก็อยู่ห้องทรงเก่าอยู่ที่เก่านั้นน่ะเนาะหลวงพ่อไปใจเฮ้ยไปไหนชะตาเอ้ยละนิมนต์พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเนอะครูบาอาจารย์มาเฮามานั่งช่วยกันครับพระป่าสามัคคีนิมนต์ที่อาจส่งเลยนะครับเนอะครูบาอาจารย์นิมนต์ครับนิมนต์วันนี้ผมจะเป็นผู้จารย์ให้เหวันขออนุญาตเป็นผู้จารย์เนอะนิมนต์ปุ่นละพอมันจะเป็นเอานี่เลยกะไม้ตัวนี้ไปทำตัวเจ้าไม้ตัวนี้ไปเอามาให้เจ๊เอามาเจ๊สองเจ๊มาพร้อมกันแล้วเนอะถวายความเคารพครูบาอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์เนาะเป็นผู้อำนวยการสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาและพัฒนาสังคมวัดฝ่ายหินสถานีวิทยุที่สร้างคุณูปการให้กับการเผยแผ่ให้กับคณะสงฆ์ตลอดถึงส่วนราชการมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเฮาตลอดมาเป็นเวลาหลาย10 ปีก็ไหว้สาปารมีด้วยความเคารพไหว้สาพระครูอภิวัฒนวิกรมในฐานะของผู้อำนวยการสถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาประธานเครือข่ายครอบครัวคลื่นสีขาวของเฮาตลอดถึงครูบาอาจารย์ที่รวมจัดรายการกันนักจัดรายการพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าทุกรูปทุกองค์ที่อยู่ในที่นี้ก็ดีที่ฟังอยู่ตามวัดตามวาต่างๆขอได้รับทราบว่าเก่ากับผมขอนอบน้อมไว้สาตั้นด้วยความเคารพเจริญสุขเจริญธรรมถึงศรัทธาสาธุชนทั้งหลายอีปออีแม่เท่าแก่ทุกผู้ทุกท่านทุกผู้ทุกคนตลอดถึงลูกๆหลานๆญาติธรรมทุกท่านติดตามรายการสารธรรมต่างๆในเครือข่ายของคลื่นสีขาวของวิทยุวัดฝ่ายหินของเฮาตลอดมาคงจะติดตามอยู่ตามบ้านตามจองและที่สำคัญศรัทธาสาธุชนอีปออีแม่เท่าแก่ที่ร่วมกันจัดงานนี้ขึ้นมามีครอบครัวของคุณโยมพิสมัยสุริโยดอนพร้อมกับอีปออีแม่ศรัทธาวัดฝ่ายหินของเฮาอีปออีแม่ศรัทธาสาธุชนบ้านไกลเรือนเคียงที่มาร่วมบุญพระป่าสามัคคีเพื่อสถานีวิทยุของเฮาในครั้งนี้ทุกท่านทุกคนขอความสุขความเจริญความมั่งมีสีสุขจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายเนอลำดับต่อไปเราจะเข้าสู่ส่วนของพิธีการในการตานพระป่าสามัคคีในวันนี้ในนามของคณะจัดงานในนามของครูบาอาจารย์ก็ขอได้รับเกียรติเนอะเจริญปอนครอบครัวสุริโยดอนเอาไผมาก็ได้เนอะมาด้วยกันเป็นปุกเป็นขั้วก็ได้จะมาคนเดียวก็ได้เจริญปอนเจไปตุ๊ดจุดเทียนเช่นวันให้เพื่อนกันเกี่ยมไว้กันเนอะถูกปักเลยอย่างเจบ่หันนะยังบ่ปักจะช่วยกันปักบ่ไอ้เสื้อไม่ช่วยปักใช่ไหมตุก็ลืมพอไว้นะบ่เป็นยังกะใจเย็นๆเปิ้นบ่ใจฟังไว้ไหนเปิ้นมานี่ที่เจ้าละ
ประธานไม่ได้เปิดงานไปไหนเนาะโอ้เปิ่นดีใจนะครอบครัวเปิ่นสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันมาตลอดปกตินี่เปิ่นจะเอาสพ่องสจพ่องนี่นะสวพ่องอันนี้เราเอาคนใจบุญใจดีนี่ละคนหมู่เฮานี่ละจุดโอเตียนก็บัดตันแล้วได้ล่ะฮะเจเตียนไม่ไหนโอ้แล้วไปแล้วเนาะเตียนติ๊บจุดไปแต่แล้วรอบหนึ่งแล้วบอกเป็นยังนิมนต์ตุลุงยองฮือศิลป์ครับท่านฮะท่านพระครูครับนิมนต์ครับนิมนต์ขึ้นไปฮือศิลป์เป็นครับก็เดี๋ยวผมจะอาราธนาก็ว่าตุลุงจะอาราธนา นิมนต์ตุลุงนิมนต์ขึ้นเหี่ยดีๆไปฮือได้บังคับปะน่ะตุลุงยองนี่ก็ลึกได้นะว่าเป็นอย่างตุลุงเขาไปใจพ่อหุ่นละนะเอาตัดใดก็ได้เอาสะดวกว่ะกล่าวคำปุจจาพระรัตนตรัยไหวพระพร้อมกันเนอะอิมินาสการเนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสการนะธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสการนะสังฆังอภิปูชยามิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิกราบสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบมีขโยมที่อาราธนาศีลได้ก็อยู่นี่มีก็มีก็มีถ้ามีจะปลดขันตั้งทุกเจ้านี่เนาะเขาจะนำมาได้นะเขาบอกขอเนอะสาธุมะยังพันเตติสาระเนนาสาหปัญจศีลานิยาจามาตุติยัมปิติสาระเนนาสาหปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมะยังพันเตติสาระเนนาสาหปัญจนิยาจามาเจกับไหมโอตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิต
ติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาลาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาตฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สาธุ สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย สาธุอาชีพปูจานเปิดกว้างอยู่เนอะวัดไฟหินนะ ยังมาซึกมาเป็นปูจาน สุมาโคตานน้อยสุมาโคตานน้อย แหมราคาหนึ่งนะครับ อ้าวตัวเดิม5 บาท ถ้าสุมาโคตานแหมราคาหนึ่งเนื้อเอาอันนั้นมาเอาอย่างก่อนน้ำส้มปล่อยมาเฮียกันมาเอามา ถ้าเวนตานก็เพิ่มแหมราคาเนอะ เอาไหนอันเอาน้ำส้มปล่อยมากับไอ้แม่ไม่ไหนเอาวัดได้นะไม่ใช่ว่าเล่นนะเนี่ยเหี่ยปะเพราะว่าเฮาวันเตรียมห้างได้อย่างแบบเอาน้ำใส่ฮันเอาน้ำใส่ฮันแก้วหนึ่งเดี๋ยวมันจะสละสลงเลยเนี่ยอย่างเปิ่นนี่กะเนี่ยเปิ่นเอานี่ของแต้แล้วนี่เนาะก่อศรัทธาญาติโยมเนอะที่ฟังอยู่ตั้งบ้านนะปู่จานครับตัวเจ้ามาด้วยกันนะก็ขับรถให้ตัวเจ้าด้วยก็หลวดกันเนี้ยเนอะวันนี้ครูบาอาจารย์ในเครือข่ายคลื่นสีขาวท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ที่ในเครือข่ายที่จัดรายการร่วมกันที่เผยแพร่พระธรรมคำสั่งสอนผ่านเทคโนโลยีผ่านตั้งเครื่องกระจายเสียงโดยเฉพาะวิทยุเนาะและบัดเดี๋ยวนี้มีสื่อใหม่เนาะเทคโนโลยีใหม่เนาะก็มีเกี่ยวกับอย่างก็เป็นว่าโปรแกรมซูมอีกอะตั้งนดตั้งเฟซบุ๊กตั้งอย่างต่างๆมันก็สามารถออกอากาศได้ ว่าไปเลยดีกว่าเนาะเอาก็ได้มันเวลามันน้อยเอาเลยมันแบบไม่ใครก็จะไปทางหน้ากันอยู่ก็มีนะกะว่าไปเลยว่าเอาเนาะว่ากับสุมาเนาะสาธุสาธุสาธุอาหังวันตามิสัพพวัตถุทานังสัพพังโตสังฆมาตาเมปันเตสาธุโอกาสักแต่สัพพยังเครื่องกว่าตานเจ้าทั้งหลายนานาหลายหลากพร้อมจุภาคนานาอันศรัทธาผู้ขาตั้งหลายหมายมีพรันพอผู้อำนวยการสถานีวิทยุเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวัดฝ่ายหินของเฮาพร้อมกับญาติกาวงวานของครอบครัวสุริโยดรพร้อมกับศรัทธาวัดฝ่ายหินของเฮาจุผู้จุคนและคณะศรัทธาคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาด้วยการนำของท่านพระครูอภิวัตนวิกรมผู้เป็นผอ.ผู้เป็นผู้อำนวยการสถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาได้น้อมนำมายังจตุปัจจัยไทยธรรมเป็นพระภาษามัคคีกองหนึ่งเพื่อจักได้ถวายยกเงินยอดทานเพื่อกับสถานีวิทยุเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนา 104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดฝ่ายหินของเฮาที่นี้
บัดนี้ศรัทธาผู้ข้าทั้งหลายก็มาพร้อมกันที่นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จักได้ยืนยงสัพพะเนื่องขวางขอตานทั้งหมดทั้งมวลนี้ต่อองค์พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าก็มีวาสนันแต่ดีบางครั้งบางทีผู้ข้าทั้งหลายได้หางได้ดาเครื่องกินขวาตานได้ต้องแก้เตียวกายดังอันกะดีผู้ข้าก็กลัวว่าเครื่องกินขวาตานเป็นของต่ำของหยอบบอบประกอบไปด้วยมหานิสังสาคือทาสตานสหายทานจริงได้อุบายของควายตกแต่งสัพพะแห่งปุพานามสุกันโตตะกามาก่อนเขาตอกอ่อนมารอเพื่อจักมาขอลดโทษขอเครื่องวิเศษณตานเจ้าโพดฮือหายกลายเป็นอโหสิกรรมอย่าได้เป็นนิวรณธรรมกรรมอันแก่นกล้าอันจักห้ามเสียซึ่งสกะมกะคือหนทางอันจักไปสู่เมืองฟ้าและนิรบานอันจักมีในอนาคตการเมืองนานานจุงจักมีเตียงแต่ดีหลีด้วยดังผู้ข้าจะขอสุมาการะว่าเป็นภาษาบาลีเป็นคำดีๆว่าอิเมสเปเตยะธรรมาปริสุทธาสุจินโนวิวัตกะวินโยนิปานะปัจจโยโหนตุโนเอาโนพอดีเอาไปยืนโยงต่อพระพุทธก่อนแล้วมาหาตุลุงยองเนอะตนอื่นก็บ่ได้ต้องตุลุงยองอย่างเดียวคาถานักศรัทธาสุมาขอตานลวดเว้นไปด้วยกันเท่านั้นเนอะขันตังเอาเต่าเก่าเนี่ยกันไปเนาะเพื่อมันเป็นฮีตสตาเหยถ้าเขาบ่เนี่ยเขาคนเหนือเขาเปิ่นมีฮีตเปิ่นมีฮีตมีประเพณีอันดีงามเขาก็ต้องรักษาไว้วันหลังก็ช่วยกันพ่อเวลามีการกินกันตานนังอีกก็ได้เปิ่นจิมเนอะเขาเมนสมปล่อยปูจานเปิ่นจะได้กดเกณฑ์เว้นตานปูจานเปิ่นมาตะกี้ลงเครื่องบินมาบัดตันเนาะก็คือคนที่อยู่ที่นี่ทำการแตนไปก่อนเนอะเอาละตอนนี้พร้อมแล้วสุมาเครื่องกินขวาตันทั้งหมดทั้งมวลเป็นของสะอาดบริสุทธิ์ดุจล่องรอยมาจากนภาอากาศเกิดขึ้นจากหยาดน้ำพักน้ำแรงของศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลายที่มีจิตใจตั้งมั่นต่อพระพุทธศาสนาต่อพระธรรมคำสั่งสอนมีความตั้งใจหมายมุ่งเพื่อจะเจริญพระพุทธศาสนาเจริญรอยตามครูบาอาจารย์แต่การก่อนในการเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนจะได้มอบพระป่าสามัคคีกองนี้ไว้กับครูบาอาจารย์ที่วัดฝ่ายหินสถานีวิทยุเพื่อจักได้บริหารตามแต่จะเห็นกวนบัดนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วศรัทธาทั้งหลายตั้งจิตตั้งใจของท่านคืออยู่ในความสงบแล้วเราจะได้กล่าวกรรมถวายพระป่าพร้อมกันเน้อศรัทธาตั้งนะโมด้วยกัน3จบถ้าไผ่บัดตั้งด้วยกันขอให้พญาปึกเน้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมายังพันเตปังสุกุระจิวรานิสัปปาริวารานิภิกขุสังฆาสาโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิปังสุกุระจิวรานิส
สัพปริวารานิ สัพปริวารานิ ปฏิคันหาตุ ปฏิการหาตุ อัมหากัง อัมหากัง ทีคารตั ที ง กาลตัง หิตายะ หิตายะ สุขายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ขอน้อมถวาย ซึ่งผ้าป่าสามัคคี ซึ่งผ้าป่าสามัคคี กองนี้ กองนี้ เพื่อถวายแก่สถานีวิทยุ ถวายแก่สถานีวิทยุ เพื่อพระพุทธศาสนา เพื่อพระพุทธศาสนา วัดฝายหิน วัดฝายหิน ถวาย ถวาย เพื่อบำรุง เพื่อบำรุง เสนาสนะ เสนาสนะ สถานีวิทยุ สถานีวิทยุ สุดแท้ สุดแท้ แต่ท่านผู้อำนวยการ แต่ท่านผู้อำนวยการ จะดำเนินการ จะดำเนินการ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ขอน้อมถวาย เพื่อประโยชน์ เพื่อประโยชน์ และความสุข และความสุข แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลละนานเธอ ตลอดกาลนานเทินสาธุก่อนอื่นนั้นก็เจริญพรต้อนรับ คุณแม่บัวผินแล้วก็แม่จันเพ็ญนะพร้อมคณะ มาจับเวลาพอดีเนาะยอดบารมีเด้อใส่พานใส่ขันมาเรียบร้อยณบัดนี้เมตตาบารมีธรรมมาจากท่านพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจท่านได้มานั่งณตรงนี้แล้วนะเดี๋ยวจะได้ฮือศีลฮือปอนปั่นปอนให้กับศรัทธาญาติโยมตึงต่างบ้านตัวตึงที่อยู่บริเวณวัดฝ่ายหินที่นี่ตัวเนาะครูบาอาจารย์ก็มากันหลายเนอะขอบคุณทางสามเณรเอาลักเปิดมาตั้งแต่ตอนเจ้าแล้วก็ท่านอาจารย์ท่านมหาเนาะสมชาติชาตปัญโยโอ้มาขาดบันได้ พร้อมกับโยมพิสมัยเปิ้นเป็นประธานในการกุศสร้างห้างแปลงงานสถานีในวันนี้ตัวยนะครูบาอาจารย์ที่มากำรุนตะกี้ก็มีงานเขาดำเนาะที่คือกลมดีที่ติ่นดอยตุลุงก็เลยมาจ้าไปหน่อยก็เมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูกัลยาณปราโมทอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเพิ่นไปฮับก็มาด้วยกันเนี่ยนะแล้วก็อาจารย์นิพนธ์โดยเนาะที่มาร่วมกันน้องเจเจเขามาเป็นสีสันในวันนี้โดยเนาะก็เดี๋ยวถ้าเลิกงานแล้วก็จะอพยพโยงโยไปพุ่นนะเมาะ ฝ่ายหินนะเมาะตัวพี่หนุ่มเขา จะไปถ่ายทอดเสียงทางพุ่นแถมเอกกันเนาะเกิดพี่น้องศรัทธาตรงบ้านทางจองอาจจะไม่ได้ยินกามเนี่ยกายก็จะได้ฟังกันต่อเนื่องกันไปเลยเนาะขอบคุณคุณพ่อไพบูลย์โดยเนอะแม่จรูน มาตั้งแต่ตอนเช้าแล้วเนาะทุกท่านโดยเนอะแล้วก็ตระกูลสุริโยดรโดยเนอะโยมพี่เขาเนาะตอนนี้ก็มากันจะไหลครูบาในวังสุมาตร เดี๋ยวอ้อยน้อยเดี๋ยวเมตตาบารมีขยับก็อีกเพื่อนกันครูบาในวังเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อพระครูวิสิทธิ์ศรีลาภรณ์เนอะพอเรื่องธนวัฒน์โดยสุมาเด้อทุลุงกับหมูจักวันก็เดี๋ยวเอาใส่พานพุ่งได้เนาะโอ้พอเลี้ยงใหญ่มาเนอะวันนี้นะพอเลี้ยงธนวัฒน์เป็นบำรุงสถานีแล้วก็เป็นโยมอุปถัมภ์วัดวังสิงคำตัวหลายวัดถวายส่วนตัวอาจารย์พระครูบนตัวผมขอโปรดนายกเคนเลยนะลายฮาร์ตี้เนี่ยไม่เลี้ยงบัวพินก่อนเนี่ยมันฮ้อนที่ไหนก็ย้าย เดี๋ยวพ่อธนวัฒน์ไปนั่งที่รับรองเดิมเนาะเดี๋ยวกู้บารมีเพิ่นต่อไปเราก็จะได้รับพรจากเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจเป็นลำดับต่อไปเนาะตอนแรกว่าจะบอกอย่างเลยตุลุงยองตั้งแต่เจ้าแล้วก็ข
ก็ขอขอบคุณหลวงพ่อพระครูวัดป่าแดงหลวงพ่อพระครูวิสิตศรีลาภรณ์หลวงพ่อสมหวังนะตุลุงยองอาจารย์อภิวัตรแล้วก็ท่านมหาสมชาติก่อนอื่นลืมมาได้นะคือเจ้าภาพใหญ่เนาะคือโยมพิสมัยพร้อมโดยครอบครัวสุริโยดรแล้วก็เรื่องธนาวัฒน์ในเรื่องพัทธิชาแม่บัวพินแม่จันเพ็ญหลายๆคนที่จำมาได้เนาะก็เป็นบุญเป็นวาสนาของสถานีวิทยุของวัดฝ่ายหินอาตมาก็หูกันอยู่เนาะหูมาค่อยเก่งตั้งสถานีวิทยุมา10 กว่าปีบ่เคยจัดรายการคือคนอื่นจัดแต่ทำด้วยใจทำด้วยใจอย่างท่านอภิวัตรได้ข่าวแต่โดนปิดสถานีดอยน้อยตะกอนบนดังเนาะโดนปิดแล้วปิดอีกเอาเสาลงแล้วสอยเป็นยังเอามีใจได้ไหมเอาสถานีอื่นก็ได้เอามีใจสถานีอื่นก็ได้จนถึงปัจจุบันนี้เขาทำงานด้วยใจถึงวันนี้อย่างพระครูป่าแดงพระครูวังสิงห์คำต้องตื่นแต่เจ้าอาตมาก็อย่างที่อาจารย์พระครูวังสิงห์คำว่าต้องตื่นก่อนเนี่ยถึงวันนี้ตั้งแต่มีวิทยุนี่นอนตี 1ตื่นตี 3รับตี 5ตื่น6 โมงหน่อยเข้ารายการของพระครูก่อนนะถึง7 โมงก็คอยบางทีบูบไปหน้าจอพระครูว่าอย่างรายการอย่างตักปิ้งโทรศัพท์ถึงได้ยินเป็นอย่างครับมันลืมไปบางทีอันนี้นะการทำงานเนาะที่แต่ส่วนมากนอนดึกเนี่ยลูกว่าอายุบ่ค่อยยืนนี่นะเราทำด้วยใจเนาะเป็นอย่างตุลุงทองพี่ตายตุลุงทองครั้งสุดท้ายบันทึกเนี่ยผมยังบอกเลยว่าผมมาไหวแล้วนะคือบางคนว่าตายคาใหม่ตุลุงทองยังมีเทปวันสุดท้ายที่มันออกอยู่คือจำได้น่าจะเป็นเดือนธันวาวันที่16ครั้งสุดท้ายที่มันออกตุลุงทองเพราะนั้นในวันนี้ก็ขออนุโมทนากับครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนาะบุญกุศลที่หมู่เฮาทั้งหลายด้วยทำกันมาเนี่ยก็จงเป็นเดชะเป็นละพะปัจจัยอุดหนุนนำส่งกับหมู่ครูบาอาจารย์ให้มีความสุขความเจริญพร้อมกับคณะศรัทธาทุกคนในวันนี้คิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดประกอบด้วยคุณงามความดีก็ขอให้สิ่งนั้นจงพันสำเร็จจงพันสำเร็จทุกท่านเถิดเนาะเดี๋ยวเอา ต่อไปก็วิทยุจะดับเนาะ อาจารย์ท่านมหาเพิ่นได้เอาได้มาล้วงตีต้นขวดตาลแล้วก็จะได้เอามาใส่พานแล้วก็จะได้ประเคนเนาะขอตระกูลสุริโยดรโยมพี่มามกรรม
งานนี้เกิดขึ้นได้เพราะว่าโยมพิสมัยสุริโยดรนะเปิ้นตั้งเป้าไว้เมินละแล้วก็ยั้งกับไปกรรมกันเนาะเราดีโอกาสดีวันนี้ก็เลยได้จัดทำวันนี้ตัวนะสาธุนั่งที่รับรองเดิมเนาะแต่จะได้รับพรจากอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจเป็นลำดับต่อไปยะทาวาลิวาหาปุลาปาลิปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจจันตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถาสพปิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโควินัสจันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวันตนาสีลิสนิจจังพุทธาปจายโนจัตตาโลธรรมาทันติอายุวันโนสุขังปะลาอันปอนเป็นสั้นเนอะสถา แต่เนี่ยความกินความหมายไปหมดละโวหารที่ได้กล่าวไปตะกี้เป็นสิ่งที่หมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายคงจะเข้าใจว่าพระครูเปิ้นแบบปากนะแต่ทำงานเฮาหันทำงานแล้วต้องประทับใจแล้วก็ที่ประทับใจนักกว่านั้นก็คือเป็นปีอ้ายเฮานะ2 เดือน3 เดือนนะพอสอบเกิดเดียวกันก็เป็นคนที่มีจิตใจเสียสละสูงได้ทราบปฏิปทาของครูบาอาจารย์วัดไฟหินมาเมินแล้วก็อยากจะมากราบเปิ้นก็มีโอกาสได้มากราบในนามของเครือข่ายคลื่นสีขาวท่านพระครูอภิวัตรวะท่านมหาเดินทางไปหาเปิ้นก่อนเนอะผมขอจะต้วยก้นไปบรรลุนะเนาะก็ได้เดินทางมารับใช้ในนามของเครือข่ายคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาครูบาอาจารย์หลายรูปหลายองค์ตุลุงยองกะดีท่านครูบาต่างเวียงป่าเป้าตั้งแม่ขจารเจียงไฮ้ในเครือข่ายทุกคนอยากจะมาร่วมงานแต่ก็ติเปิ่นมีกิจนิมนต์ติดอะไรอย่างถ้าเปิ่นอยู่ในเชียงใหม่เปิ่นก็มาอย่างท่านพระครูนี่ละแต่ว่าเปิ่นอยู่ไกลมาบ่ได้ก็ฝากความระลึกถึงมายังครูบาอาจารย์และศรัทธาญาติโยมที่วัดฝ่ายเห็นทุกผู้ทุกท่านขอบคุณอนุโมทนาบุญกับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระอาจารย์ได้ทำเพื่อพระพุทธศาสนาก้าวกระผมเขาจัดรายการถ้าบ่มีสถานีวิทยุออกอากาศฮื้อทำรายการฮื้อก็คงบ่มีความหมายอะไรยังทุกวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อาจารย์ได้ทำไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์แต่การก่อนเปิ้นมองหันเนาะก็ขอให้เปิ้นได้มาปั่นปอนอนุโมทนาบุญให้ครูบาอาจารย์ท่านพระครูวิสุวัฒน์วรกิจโจได้มีอายุมั่นขวัญยืน100 ขอบเข้าวษาบัดต้องขาดต้องเกินเนอะเอาพอดีแล้วก็ไปเขาก็จะไปหมดอันไปด้วยกันเนาะก็100 นะถ้า100มาอันก็คงจะได้สร้างประโยชน์กับพระพุทธศาสนาแห่มนักอยู่เนอะก็ขอบุญญาบารมีปกป้องคุ้มครองครูบาอาจารย์ต่อไปก็จะได้ไหว้สาระพระเจ้าด้วยกันเนอะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราสาขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิกราสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบเอาเมียงมาสู่กันได้ละคำนี้นะครูบาอาจารย์ท่านพระครูเอาสักหน่อยบ่ว่าเอาสักหน่อยละกันนะศรัทธาญาติโยมฟังสถานีวิทยุอยู่เนาะถวายให้อาจารย์ท่านผู้อำนวยการได้จัดการเลยสาธุเนื้อศรัทธาเปิ่นท่าฟังอยู่ทางบ้านปอ
นิมนต์เถอะครับ ก็ขอยกมือ10 นิ้วกราบในบารมีธรรมหลวงพ่อธรรมครูโคสิทธิ์ปริยติยพรหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลสุเทพท่านเจ้าอาวาสวัดป่าแดงมหาวิหารอันเป็นผู้มีอาวุโสสูงสุดณที่นี้ตลอดจนครูบาอาจารย์พระนักจัดรายการคลื่นวิทยุสีขาวเพื่อเจ้าประชาตลอดจนคลื่นธรรมะเพื่อการศึกษาและวัฒนธรรมของวัดฝ่ายหินเฮาในที่นี้มีท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมท่านผู้อำนวยการคลื่นสีขาวหลวงพ่อตุลุงยองแล้วก็ท่านเจ้ามหาก็สมชาติ นี่ฟังสำเนียงของหูไม่ต้องบอกว่าอยู่ที่ไหนเพราะสำเนียงบนลำปางหนาอันลำเมืองแป้แห่ระเบิด อันนี้แต่หลายรูปเนื่อที่จำได้ภายพ่องพระครูกัลยาณประโมทพายแฮมจะนิพนธ์ก็ส่วนมากจะได้ยินกระเสียงมหันโต วันนี้มหันโตหันตีนกับวันนี้ก็ต้องขอสุมาภายเนอะไม่ได้ตักได้ต่อกันดีก็มี แล้วก็ญาติโยมญาติธรรมวันนี้ก็มากันหลายท่านหลายคนแต่เจ้านี่ ติดศาสนกิจงานบ้านใหม่ของท่านนายกเทศมนตรีตำบลสันผักหวานก็เลยได้บอกว่าทางวิทยุบอกท่านอาจารย์พระครูสมุวิสุว่าจะมาตอนบ่ายเนอะก็นึกว่าพ้นแล้วแต่เจ้าล่ะเป็นนาบุญได้มาห่วมพิธี วันนี้ก็นำญาติธรรม ลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมมันมีโยมปเลียงธนวัฒน์แม่เลี้ยงทัดพิชาสุสิงคำที่ญาติโยมได้ยินโทกูเจ้าฮือกำลังใจวันนี้ก็ได้มาบางท่านก็มาปะกันที่นี่ตะกี้เหลียวมันนี่มีแม่เลี้ยงบัวผีนมีแม่จันเพนคำโปธาไผ่แฮมตอนมันอยู่ตะง่อนเขาบอกนะหลายคนเนี่ยมาได้ตักได้ต่อปุ้นไผ่ยกมือใช้ไฟอย่างซื้อยากะ ไม่ชีกะไม่ชีอย่างก็จิตพันีอู่ทองหลายคนเนอะตัวมาตุลุงก็จะจำได้พ่องจำไม่ได้พ่องก็ขอสุมาอภัยจำได้หมดอะแต่มันลืมชื่อ ก็จำหน้าจำตาได้อยู่วันนี้เป็นโอกาสดีเนอะสถานีวิทยุเฮาได้ยืนหยัดมาตมาอยู่กับท่านพระครูสมุวิศวัตนี่ได้ประมาณ20 กว่าปีแล้วกัน10 ปี20 ปีแล้วกันตั้งแต่เมื่อสถานีตั้งใหม่ๆมาละยังไม่ได้ไปจากกันเตื้อลากับมือลาไปนะกับมือไปก็ยังได้พระครูว่านะแจ้งไปแจ้งประเด็นนี้ก็เลยได้เป็นกู้ถ้าอาตมาตื่นประมาณตี 4ไปตี 5ท่านพระครูก็ต้องตื่นประมาณนั้นเพราะจะต้องมาคอนโทรลทาง Facebook ไลฟ์เพราะเขาก็เปิดก็ power ไปได้เหมือนเขาไปจ้างก็เดี๋ยวมันดักมากระโทรห้องเพราะนั้นท่านพระครูก็ไม่ได้รับถ้าเขาบันไดเขารับลูกขวายท่านพระครูจะได้ลูกขวายเพราะว่าพระครูจะต้องมาดูแลในด้านเสียงภาพมูนี้ซึ่งก็มีพ่อเลี้ยงธนวัฒน์แม่เลี้ยงทัดพิจาปนซื้อโน้ตบุ๊กก็ถวายก็เลยต้องวันใดก็เป็นห่วงว่าถ้าเขาบาไลเนอะกับพ่อเลี้ยงกับญาติโยมท่าพอตัวฮะได้ยินก็เสียงก็ไปยอมฮะแล้วประเดี๋ยวศรัทธาจะประจำนะจ๊ะพระครูอันถ้าเขาบ่อู้มันจะจมเขาบ่อู้นะตุลุงเอาแห้งออกถ้าวันใดอู้ย่อยนี่เปียกว่ะเป็นห้องมีห้องแห้งเปียกตัวน้ำเดียวนะเพราะนั้นก็ถ้าบัติศาสนกิจใดๆก็จำเป็นจะต้องออกแต่ว่าต้องขอประทานอภัยกับท่านอาจารย์พระครูโดยหลวงพ่อพระครูพิวัตรนวิกรมไลน์มาวันนี้ฝากรายการตุลุงกำเนิดเฮาสับติศาสนกิจแต่ว่านี้เจ้าสายบ่ายค่ำมาเจ้าไปยกเสาเอกคือโยมนะเป็นตู้เจ้าอมดนะ ยกเสาเอกเสร็จเมื่อไงไปแต่ว่าเมื่อไงไปงานอย่างก็ลืมไปแล้วแล้วก็มาตอนไปสวดมนต์ตันเมื่อคืนประเทศวัดโลกโมลีเลยบอกหลวงพ่อพระครูว่าเทพเนอะเอาเทพก็เทพแต่ว่าเลยเป็นเทพไปวันนี้ก็กราบขอบพระคุณในเมตตาบารมีครูบาอาจารย์เขาจุดตนจุองค์นะครับเนอะที่ได้นำปาญาติธรรมญาติโยมและขอขอบคุณญาติธรรมทุกท่านเนอะที่อยู่นี่ก็ดีอยู่บ้านก็ตามก็จะไปละไปลืมสถานีเขายืนยัดอยู่ได้โดยปัจจัย
ปัจจัยนี่ก็คือเงินนั่นแหละสำคัญถ้าขาดเงินก็สถานีจะดับถ้าอาจารย์พระครูท่านพระครูสมุวิศวัตดังที่ได้บอกปนบะเกยรบกวนมหาบดีกับบอกอันนี้หมู่เฮานักจัดรายการโดยมีท่านพระครูพิวัฒนวิกรมได้หันความสำคัญว่าเฮาจะจะใดที่จะช่วยดังนั้นก็จะไปฟังอม่วนบดายอย่างที่ท่านพระครูพิวัฒน์วันม้วนฟังตุเจ้าศรัทธาฟังม้วนแต่พอนี่ฮ้อนโกนโวเนอะก็เดียวกับแปลงนั่นก็เดียวกับแปลงถ้ามันสถานีอย่างเสาบนพวกนั้นวะมันสูงจะโลนะถ้าลมปัดมากำก็พอให้ด้วยอันเนี้ยมันเจ็บว่าน้อยๆนะถ้ามันโดงกำดักปิ้งกำนี่เตรียมมาเถอะอย่างน้อยประมาณ30,000ต่ำสุดสูงสุดก็เป็นแสนศรัทธาฟังม่วนกันเดี๋ยวเขาบอกใส่กันทำละอันค่อยใส่กันใส่เตื้อนี่ฝากไว้เนอะช่วยกันคนละไม้คนละมือเขาได้ช่วยกันมาละก็ขอให้ได้ร่วมแรงร่วมใจกันวันนี้ขอให้ย่างบาสายเกินไปแล้วเนาะอวยพรปีใหม่กำลังได้มานี่เมื่อกี้วันเตื้อยังมาถึงเกินเดือนเตื้อก็ขอความสุขสวัสดีบังเกิดมีกับครูบาอาจารย์ท่านเจ้าจุตนจุองค์ญาติโยมญาติธรรมพอออกไม่ออกศรัทธากูคู่กูควรเนอะขอได้อยู่ดีมีสุขหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเปียทิโลกาอุบัติเหตุเพศภัยจุงได้มาลายหายสิ้นไปขอให้มีสุขภาพกายสุขภาพจิตสมบูรณ์แข็งแรงมุ่งมาปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดขอสมดังความมุ่งมาปรารถนาเหมือนกันจุตนจุองค์จุผู้จุคนเนอะอายุวันโนสุขังปะลัง สาธุเอาเจ้าภาพเก้าคนเสียงหวานที่สุดขอบคุณจุผู้จุคนเนอะไม่อยู่พุ่นอันก็บอยู่โยมพิสมัยโยมพิสมัยเนอะโยมพิสมัยปีหน้าว่าไม่นะปีหน้าตุจะเดินจากลำปางมานัดกันก่อนสัก10 วันถ้าต่ำ10,000นี่ตุประมาถึง100ขุนตาลกับปิกเหี้ยว่าใจซองใส่ฮื้อนะถ้าได้ตังน้อยนี่อายเปิ้นนะปีนี้ได้5,000ว่ะลูกงานแจโฮมมาถึงดอยนางแก้วนะก็ยังแขวนเนาะก็ต้องขอขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกท่านทุกตนทุกองค์นะเจ้าที่มาในวันนี้ข้าเจ้าก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งดีใจเป็นอย่างนักเลยนะเจ้าตั้งแต่เจ้ามาเลยนะเจ้าที่มาจนถึงเวลานี้เขาก็ได้ตานไปแล้วนะเจ้าแต่ว่าจะได้ปัจจัยนักน้อยนั้นก็คงบ่เป็นอย่างนะเจ้าเหมือนกับท่านพระครูว่านะเนาะปีนี้มันเป็นโรคโควิดโดยเงินโควิดเนาะเขาได้เงินแค่นั้นก็คงจะแค่นั้นนะเจ้าเนาะเจ้าก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนเจ้าสวัสดีเจ้าเงินบ่สำคัญแต่น้ำใจสำคัญเนาะเจ้าแต่ว่าได้2 เข็มย่ำแก้วมาดีกว่าวันผูกย่ำได้อยู่นะก็ได้ปัจจัยเนอะจากญาติธรรมที่เปิ่นหอมมาจากตังขึ้นสีขาวนั่นนะตั้งแต่อาตมาออกจากวัดดงหนังคีรีชัยเจียห่มผ่านวังเหนือแม่ขจารแล้วก็มาถึงดอยนางแก้วจกพอกระเป๋าแล้วเหลือ20,000ประเดี๋ยวนี้นะได้มาทั้งหมดเปิ่นหอมเพื่อการศึกษาแต่ตุก็บอกว่าอีแม่ประเดี๋ยวเขาจะไปวัดฝ่ายหินเขาขอหอมเปิ่นก่อนเนอะอีเนาะกะเดี๋ยวมันตึงมาแหมอีกันเนาะกันลังมาแต่ก็ได้มา4,500ตะวานะได้ทั้งหมด4,500ก็เลยอันพอติดสตังค์อีแม่เปิ่นเอาซ่อนในกระเป๋าแหม500เป็น5,000แล้วก็ท่องทุลุงดอยแหม1,700ก็เป็น6,700เนอะเฉพาะที่ลุกจากตังเวียงเป่ามาก็ถือว่าในน้ำคลื่นสีขาวที่เปิ่นติดตามลำโดยอาตมาและครูบาอาจารย์เปิ่นหอมมาจากเวียงเป่าตังวังเหนือโดยก็ขอให้คณะทำงานคนโยมพิสมัยมีกำลังจิตกำลังใจในการทำงานต่อไปโควิดโความก็เดี๋ยวมันก็วามหายไปปีหน้าปีต่อไปอาตมาคิดว่าถ้าทำโครงการอย่างนี่สนับสนุนเพราะเงินทุกบาททุกสตางค์ครูบาอาจารย์บ่ได้เอามาใช้ส่วนตัวถึงวันนี้บ่ใช่ปอสถา
อันอย่างที่จะซ่อมแซมนี่ใจเงินส่วนตัวไปนักเนาะก็อาศัยว่าอย่างเอี้ยเฮาช่วยกันอาตมาจะเดินทางไปที่เมืองฝางเนอะไผ่จะหอมด้วยก้นไปก็ได้จะหอมวันนี้กับเจวาหยังเนาะจะเอาไปหอมหลวงพ่อวัดน้ำบ่อสาวาก็ไปปุ้นนี่ระยะเวลาที่เดินทางมันหลายวันก็ครูบาอาจารย์เปิ้นจะอู้ตั้งสถานีนี่โดยตะกี้ก็ติดมาจำตุลุงยองไว้ว่าถ้าบอกอู้ถึงวันนี่จะถอนขันตั้งนี่เนาะเปิ้นก็ห้าปากว่าจะอู้ถึงวัน ถ้าเดินทางไปถึงน้ำบ่อสาวาแล้วได้ปัจจัยต่อใดก็จะหอมเปิ้นทั้งหมดในนามเครือข่ายคลื่นสีขาวศรัทธาก็หอมฝันครูบาอาจารย์ไปเอาเข้าบัญชีบัดต้องฮือเฮาถ้าฮือเฮานี่เขากว่าขี้ยามันมาเอาตอนที่เฮานอนประจะนอกก็หอมไปทั้งปุ่นเนอะก็ฝากกันว่าสิ่งที่ได้ที่ช่วยเหลือครูบาอาจารย์ได้เขาช่วยกันครูบาอาจารย์ของหมู่เฮาทั้งหลายเปิ้นบอกขอไผซะละสุมาเถอะท่านพระครูอภิวัตนี่บอกเคยอ้างขอไผสักเดือญาติโยมเปิ้นนักกฐินปีที่ผ่านมานี่นะวันสุดท้ายแล้วจะออกพรรษาแล้วศีลสุดท้ายบอกญาติโยมว่าปีนี้บ่มีไฟจองเนอะกฐินญาติโยมหูมาบรรลุก่อนช่วยกันเนี่ยเปิ้นบ่ได้ขอไผตั้งนี้ก็เหมือนกันท่านอาจารย์เฮาเปิ้นเอาตังมาตานเป็ดเอามาบริจาคเป็นแสนเปิ้นยังบ่เอาก็มีนะอันนี้ฮับของคืนสีขาวก็ฮับกระเสามานะตีเนี่ยนี่ญาติโยมมาหลู่เนี่ยถึงนั้นแสดงว่าหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายได้ทำบุญกับครูบาอาจารย์ที่มีบารมีธรรมครูบาอาจารย์ที่บักขออย่างจากญาติโยมเลยมีก็อาตมาเนี่ยจะขอ ขอให้ช่วยกันดูแลครูบาอาจารย์เนอะสิ่งใดที่เป็นกึศเนี่ยคือทำเนี่ยเถอะญาติโยมได้บุญแน่นอนการเผยแพร่พระพุทธศาสนาที่เพิ่นทำกันนี่นะเขานั่งอยู่ในซาวคนแต่คนฟังอยู่ที่บ้านเป็น2,000คุ้มลงทุนคุ้มฉะนั้นเขาเนี่ยยังก็ตามเขาต้องการกำไรถ้าเนี่ยอย่างขาดทุนก็บ่ต้องเนี่ยอย่างมันทุกวันนี้อยู่ไปวันๆขอให้เขาได้กำไรชีวิตทุกวันหนึ่งตื่นเจ้ามาได้ฟังธรรมะจากครูบาอาจารย์มีกำลังจิตกำลังใจดำรงชีวิตอย่างถูกต้องต่อไปก่อนจะรับจะนอนเปิ่นมาอำลาแห่งครูบาอาจารย์ก็มาอู้คือฟังเรื่องที่ดีที่งามทั้งนั้นอันนี้คือได้กำไรตั้งแต่บัดเจ้าถึงบัดแรงเนาะก็จากคลื่นธรรมะที่เขาทำกันฉะนั้นอาตมาขออนุญาตเป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์ทุกผู้ทุกรูปทุกองค์ในเครือข่ายคลื่นสีขาวก็ดีตีนอกเครือข่ายที่เผยแผ่ธรรมะด้วยกันก็ดีอวยพรให้กับญาติโยมทั้งหลายปี 2555 นี้ก็ขอให้เป็นปีที่ดีที่สุดในการทำบุญสุนทรทานในการกินกันตานของศรัทธาญาติโยมคนอื่นบ่มาคนอื่นบ่เนี่ยขอให้หมู่เฮาเนี่ยกันเพราะโอกาสในการทำบุญนั้นหาได้ยากถ้าเฮามาอ้างนั้นอ้างนี้เขาคงบ่ได้ทำตั้งแต่นี้ไปหน้าขอให้ศรัทธาญาติโยมทุกผู้ทุกท่านการกรุงรุ่งเรืองเจริญโดยอายุเจริญโดยวรรณะสุขภาละปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกท่านทุกพงเทินชัยสิทธิทนางลาพังโสถิงพระขยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพขังวุติจะยัสวาสตะวสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตอายุวโนสุขังพลังถ้าได้ขันตั้งจะอูยาวกว่านี้หน่อยเปิ่นบอกเอาขันตั้งมาเพราะ ไอ้ที่เปิ่นจุเป็นผู้จานกับเป็นให้เปิ่นมาได้ขันตั้งใช่ไหมสาธุเนอะศรัทธาญาติโยมเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพปลอดภัยกันทุกคนเนาะเข้ามานี่บ่มีโควิดนะถ้าออกไปก็แล้วแต่ตัวไผ่ตัวมันเนอะมันจะไปอยู่ทั้งนอกพุ่นนะเขาจะไปแอวอันร้านอาหารก็ผับบาร์ไปเข้าช่างเม็ดในวัดบ่มีเนอะสาธุศรัทธาญาติโยมทั้งหลายคุณโยมพิสมัยเอาต่อเลยเนอะตุจะเก็บขวาขึ้นรถแล้วนะเที่ยวสุดท้ายจะออกแล้วเอาเจริญพรคุณโยม